สันมะเข็ดท่านพระครูอดิศัยธรรมโมภาสเจ้าคณะตำบลแม่เจดีวัดหนองบัวอำเภอเวียงป่าเป้าท่านพระครูบวรธรรมพิรามเจ้าคณะตำบลแม่เจดีใหม่วัดโป่งน้ำร้อนอำเภอเวียงป่าเป้าท่านพระครูปริยัติรัตนโชติรองเจ้าคณะตำบลป่างิ้ววัดห้องกูท่านพระครูโคสิทธิ์สมณคุณรองเจ้าคณะตำบลเวียงกัดหลงวัดแม่ห่างท่านพระครูปริยัติชัยวัฒน์รองเจ้าคณะตำบลแม่เจดีวัดสันมณะท่านพระมหาจำปีชุติปัญโยรองเจ้าคณะตำบลแม่เจดีใหม่วัดสันต้นเปาทั้งหมดเป็นรายนามพระสงฆ์จำนวน20 รูปนะครับที่จะได้เป็นตนเมตตาเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันในค่ำคืนนี้ในพิธีอบรมสมโภชพระเจ้า42 เมืองและสมโภชเจดี42 เมืองณม่อนพระเจ้า42 เมืองดอยนางแก้วซึ่งการสร้างเจดีย์ม่อนพระ42 เมืองนี้โดยเจ้าภาพคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานในนามคณะศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลได้ตั้งกุศลเจตนาสร้างเจดีย์ประดิษฐานณม่อนพระเจ้า42 เมืองนี้ใช้ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มสร้างกันมาเกือบ2 ปีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโดยความร่วมใจของพี่น้องศรัทธาประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยฝ่ายตั้งนอกมีท่านในอำเภอวุฒิกรคำมาซึ่งเดิมนั้นท่านเป็นในอำเภอเวียงป่าเป้าเมื่อสร้างเจดีย์สำเร็จแล้วท่านก็ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอพานจังหวัดเชียงรายซึ่งคืนนี้ท่านนายอำเภอวุฒิกรคำมาท่านก็ตั้งเจตนาจะมาร่วมพิธีกับหมู่เฮาตั้งหลายตัวพิธีนั้นก็จะเริ่มในเวลา 19 นาฬิกาตอนนี้เวลา 18 นาฬิกา 45 นาทีเหลือเวลาแถม15 นาทีก็เชิญญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านได้หาที่นั่งประจำทุกท่านที่จะทำภาระธุระส่วนตัวก็ขอไปทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยและขอความเมตตาต่อศรัทธาญาติโยมช่องคณะที่ประกอบพิธีนั้นญาติโยมที่อยู่บริเวณสถานที่ก็ให้มีความเคารพต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ความร่วมมืออยู่กันในความสงบเรียบร้อยกรุณาได้ปิดโทรศัพท์หรือว่าตั้งเป็นระบบสั่นในขณะที่ทำพิธีขอความร่วมมือกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมตัวเองสำหรับลำดับขั้นตอนนั้นก็จะได้กราบนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไคอำเภอดอยสะเก็ดเป็นผู้ลำดับพิธีการขั้นตอนและเจริญพรเชิญญาติโยมคณะต่างๆได้จุดธูปเทียนและจุดเทียนต่างๆตามลำดับพิธีการซึ่งการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนั้นก็จะได้เจริญพรเชิญคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วในนามคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วที่ได้ตั้งเจตนาสร้างเจดีย์ทั้ง3 องค์และปิดทององค์พระเจ้า42 เมืองอย่างงดงามในค่ำคืนนี้คุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วก็จะได้เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนที่องค์พระประธานหลังจากนั้นท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก็จะได้ลำดับกำหนดการจุดเทียนต่างๆซึ่งประธานสงฆ์ที่จะได้เป็นตนเมตตาอธิษฐานจิตเจิมเตียนใจและจุดเตียนใจนั้นก็จะเป็นหลวงพ่อพระครูนิมิต
ศิลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดห่างต่ำคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วก็จะได้ถือเทียนชนวนถวายหลวงพ่อประกอบกับถือพานแผ่นทองและแป้งเจิมถวายประธานสงฆ์ตามลำดับหลังจากนั้นมัคคทายกปุจจารก็จะได้นำไหว้พระอาราธนาศีลหับศีลเรียบร้อยพระสงฆ์ทั้งนั้นก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันตามลำดับไปญาติโยมถ้าหากว่ามีภารกิจพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์จบก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าญาติโยมมีภารกิจก็สามารถกลับบ้านได้พิธีจะมีต่อในวันพุธเจ้าซึ่งการสวดนั้นก็ใช้เวลาพอสมควรญาติโยมที่มีภาระธุระถ้าหากว่าพระสงฆ์ได้เจริญพุทธมนต์ไปสักชั่วโมงมีภาระก็สามารถขยับขยายกลับบ้านได้คืนนี้ก็จะมีสวดเบิกแถมเวลาประมาณเที่ยงคืนหลังจากนั้นก็จะมีการกวนเข้าติดหรือว่าเข้ามัทุปยาตจนถึงเวลาตีสี่พระสงฆ์แถมจำนวนหนึ่งก็จะได้มาเจริญพุทธมนต์ไข่ตาพระเจ้าเบิกเนตรในวันพุธเวลาตีสี่ฉะนั้นแล้วญาติโยมที่จะนอนก็เจริญพรได้หาสถานที่เองสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่รวมใจของหมู่เฮาตั้งหลายทั้งสองจักรวรรดิถือว่าเป็นสถานที่ประดิษฐานองค์เจดีย์แห่งแรกของประเทศไทยที่ตั้งไว้ณเขตอุทยานแห่งชาติตั้งต่างงานไว้ระหว่างสองจังหวัดในวันพรุ่งนี้ก็จะมีพระมหาเถระที่เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายและหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่บัดเต่าแต่นั้นก็จะมีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนท่านก็จะได้มาดูงานท่านติดตามข่าวสารการสร้างเจดีย์ของคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วมาตลอดและหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกท่านก็จะได้มาร่วมงานในวันพุธนี้ตัวขอเชิญศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายวันพุธนี้ตอนบ่ายเวลา 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย2 โมงก็จะมีพิธียกยอดชัดเจดีย์42 เมืองในวันพุธนี้ญาติโยมบัดติดภารกิจก็ขอเจริญพรได้ร่วมกันส่วนในวันที่20วันฮือก็จะเป็นงานปล่อยหลวงหัววัดจำนวน250 วัดก็จะได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในกุศลเจตนาของคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าและคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดที่ได้ร่วมกันสร้างเจดีย์และได้สร้างศาลาประดิษฐานองค์พระเจ้า42 เมืองที่หมู่เฮาทั้งหลายได้หันนี้วันที่20นั้นหัววัดก็จะมาศรัทธาญาติโยมในงานก็จะมีซอตลอดวันค่ำซอนั่นก็จะห้ำตั้งแต่20 ปีที่แล้ว40 ปีที่แล้วในดำริเจตนาของพระเดชพระคุณทั้งสองอันมีพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าวาดวัดป่างิ้วซึ่งพระเดชพระคุณทั้งสองนั้นได้ดำริเพื่อมีการสร้างศาลาประดิษฐานพระเจ้า42 เมืองเมื่อ40 ปีก่อนแล้วญาติโยมแล้ววันที่20นั้น
ก็จะมีการห้ำประวัติแม่นางแก้วแล้วก็ม่อนพระศรีสองเมืองตลอดจนถึงชีวประวัติของพระเดชพระคุณทั้งสองและลำดับการสร้างเจดีย์ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่บางศิลาฤกษ์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจนฮอดเรียบร้อยปล่อยหลวงในวันที่20ตอนนี้เวลาครั้งแถม5 นาทีก็ญาติโยมทั้งหลายก็ขยับขยายพักผ่อนกันตามอัธยาศัยญาติโยมทั้งที่อยู่ที่นี่และญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านจะได้อนุโมทนาบุญร่วมกันแต่ละท่านมีความตั้งใจอันดีถึงแม้ว่าสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บบ่เอื้ออำนวยต่อหมู่เฮาทั้งหลายแต่ความตั้งใจของครูบาอาจารย์และเจ้าภาพยิ่งใหญ่ก็สามารถช่วยกันประคับประคองให้งานนี้ได้สำเร็จลุล่วงเหลือเวลาแถม3 วันญาติโยมวันนี้18 19แล้วก็20หลังจากผ่านวันที่20ไปแล้วจากนั้นปีไหนเฮาก็จะได้มาปะกันครั้งหนึ่งซึ่งแต่ละปีนั้นครูบาอาจารย์เปิ้นกำหนดให้มีการจัดงานไหว้สาพระเจ้าสีสองเมืองคณะสงฆ์อำเภอเวียงปะเป้าและคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดบางส่วนก็จะได้มาเจริญพุทธมนต์ณม่อนพระเจ้าสีสองเมืองนี้ในวันแฮม1 ค่ำเดือน10คือหลังจากเข้าพรรษา1 วันญาติโยมท่านทั้งหลายปัจจัยทั้งหลายทั้งหมดที่ญาติโยมได้ร่วมกันหิหอมมาตั้งแต่เริ่มต้นคณะสงฆ์ก็จะได้รวบรวมและจะได้หล่อรูปเหมือนเสมือนองค์จริงของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้งสองซึ่งรูปเหมือนนั้นตอนแรกก็ปรึกษากันว่าเราวางหุ่นขี้ผึ้งกับเลซินอันใดจะดีครูบาอาจารย์ก็ปรึกษากันว่าวัสดุทั้ง2อย่างนั้นอายุประเมินถ้าเป็นเลซินบางกี่ปีมันก็ลุก็พังบางครั้งบางทีแมงไปคบแมงใบไปไข่เข้าใส่ทำความสะอาดก็ยากถ้าเป็นหุ่นขี้ผึ้งก็ลำบากครูบาอาจารย์ก็หันพ้องต้องกันว่าในจะทำเอาก็รอเป็นตองไปเลยซึ่งญาติโยมเราจะได้ร่วมกันปัจจัยที่ญาติโยมปูจาเรียนก็ดีทำบุญตั้งแต่แรกมาจนถึงวันที่20จะได้นำไปหล่อรูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้งสองอันนี้ก็เป็นโครงการต่อไปแต่ก็ทำแน่นอนญาติโยมนะในวันที่เราจะจัดงานวันเข้าพรรษาวันแห่มค่ำนั้นรูปเหมือนนั้นก็จะได้นำมาเข้าพรรษาเอามาไว้ที่บนศาลาพระศรีสองเมืองตำแหน่งที่จะได้ตั้งนั้นก็ญาติโยมหันรูปถ่ายตั้งซ้ายองค์พระประธานตั้งขวาของศรัทธาอันนั้นเป็นรูปถ่ายของพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมหรือว่าอาจารย์ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าด้านขวาพระประธานซ้ายมือของพี่น้องศรัทธาญาติโยมเป็นรูปถ่ายพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถ้าได้หล่อรูปเหมือนเป็นตองแล้วคณะสงฆ์ก็จะได้นำมาตั้งไว้ในศาลาแห่งนี้ต่อไปบัดนี้เวลา19 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ที่ประจำกองก็เกียมไว้กราบนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์
จ้าอาวาสวัดแม่ฮองไคได้ลำดับกำหนดการต่อไปนำเข้าสู่พิธีการตามลำดับนั้นขอกราบนิมนต์เลยครับนิมนต์ครับขอแตบไต้ไหวสาพระเจ้าพระสงฆ์จุตนจุองค์เจริญพรท่านพี่น้องศรัทธาตายกตาญิกาจุผู้นายคนซึ่งเวลานี้ได้สมัยการอันตีจักได้กระทำมังกละกรรมเสกซ้อมย่อมยศยังพุทธปิมปาสารูปเจ้าที่เฮาขนานนามว่าพระเจ้าสี่สองเมืองซึ่งประดิษฐานอยู่ที่บนม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองนอกจากนั้นก็จะได้กระทำพิธีอบรมสมโภชยังเหรียญพระเจ้าสี่สองเมืองเหรียญแม่นางแก้วซึ่งคณะทำงานได้ดำเนินการจัดสร้างเอามาไว้บนพระเจ้าสี่สองเมืองนี่ส่วนหนึ่งแห่งส่วนหนึ่งก็จะได้ให้ท่านทั้งหลายได้เอาไปไว้สาไว้สักการะบูชาตอนนี้พระเจ้าประสงค์ที่ได้รับอาราธนานิมนต์มาอธิษฐานจิตพระเจ้าประสงค์ที่ได้รับอาราธนานิมนต์มาเจริญพระพุทธมนต์12 ตำนานมาถึงแล้วนิมนต์บนศาลาเลยนะครับเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งอันมีท่านพระมหาสังวรสังวรยาโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดแม่ฮองไคท่านพระครูสังฆรักษ์สุเมธสิทธิวรยาโนผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดจะเป็นผู้ที่จะพเดียงสงฆ์เกี่ยวกับที่นั่งของครูบาอาจารย์บัดนี้ได้สมัยการที่จักได้ประกอบพิธีเสกซ้อมย่อมยศยังพุทธปิมปาสารูปเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยและสมโพธิเหรียญพระสี่สองเมืองเหรียญแม่นางแก้วทุกอย่างพร้อมแล้วขอได้รับเกียรติจากคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้ให้เกียรติขึ้นจุดเตียนจุดธูปปูชาพระแก้วเจ้าทั้งสามพระการบนศาลาขอเจริญพรเมื่อจุดเตียนเรียบร้อยแล้วก็ขอได้รับเกียรติประเคนพานขอสมาทานเบญจศีลประเคนขันตั้งหลวงต่อประธานสงฆ์อธิษฐานจิตในวันนี้ได้รับความเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิทย์ศรีลาสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าขอศรัทธาท่านทั้งหลายที่อยู่บนม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองอยู่ยังบ้านยังจองปนมมือแตบไต้ไหวสาขึ้นพร้อมกันเน้อเชิญทุกท่านเน้ออยู่ทั้งบ้านทั้งจองเพราะว่าจะต้องใจเสียงนี้โดยตลอดถ่ายทอดตั้งสถานีวิทยุ8 จังหวัดภาคเหนือหลังจากคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วคหบดีที่ช่วยพกสร้างห้างแผงบนนี้จุดเตียนจุดธูปแล้วขอได้รับเกียรติให้ประเคนขันตั้งประเคนขันศีลต่อประธานสงฆ์ในวันนี้หลังจากประเคนแล้วก็ขอได้รับเกียรติจากคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้จุดเตียนวิปัสสีตั้งนอกเพนอหน้าเพเตียนวิปัสสี ต่อไปเราจะจุดเตียนมงคลซ้ายขอได้รับเกียรติจากคุณพันนิตาพรหมมินได้จุดเทียนมงคลซ้ายแล้วก็
ขอได้รับเกียรติจากแม่ฟองจันทร์ที่มาช่วยแปลงดอกแปลงดวงเนี่ยได้จุดเตียนมงคลขวาเจิญขึ้นบนได้เนอขึ้นทางบนได้เนอขึ้นหน้านี่ก็ได้เนอเพราะแปลงห้อมไว้ละจะขึ้นขั้นใดตั้งข้างก็ได้เนอเพราะมีสองข้างต่อไปจะได้จุดเตียนนวโลกุตละมหามงคลแถมเก้าเล่มตีตั้งลุ่มบุญหน้าเจดีป้อกำนันองค์อาจขันใจคุณพัศพลคุณเกษมและคุณน้อยที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครขอได้รับเกียรติจุดเตียนนวมหามงคลที่หน้าพระธาตุขอครูบาสี่หมื่นพ่อกำนอเตียนนวมหามงคลคนละเล่มไปเลยเนอะคนละเล่มเจอนอคนละเล่ม3 ท่านละปนานสิงโตสุตาปหลวงบ้านอย่างก็บ้านร้อง ลืมชื่อบ้านร้องแม่ครูธนวันด้วยเนาะได้ช่วยงานโอ้ตั้งแต่ต้นมาละแม่ครูธนวันชัยวงศ์เจอเนอร์จุดเตียนนวมหามงคลนิมนต์ท่านอาจารย์พระไมตรีขเวสโกสำนักวัดพระบาทตักผ้าทำรูปหนึ่งนะครับนิมนต์นะครับจุดเตียนนะครับพระคุณเจ้าทำรูปหนึ่งนะครับนิมนต์นะครับหลวงพ่อสำนักสงฆ์ไตรลักษณ์ทำรูปหนึ่งนะครับนิมนต์จุดเตียนท่านนายอำเภอท่านกำนันอยู่ระหว่างการเดินทางยังมาบ่ถึงเตื้อคนละเล่มเนาะปออุ้ยบุญส่งบ้านขุนลาวเจิญมาตั้งหน้าพี่เนาะตั้งหน้าถาดก็จอดจุดเตียนกันโอ้ปออุ้ยบุญส่งนี่ก็มาตึงบ้านช่วยกวาดหั่นกำนี่แปลงหั่นแปลงนี่เจอเนอร์ปออุ้ยบุญส่งบ้านขุนลาวมาตามเตียนพี่เนาะโอ้ตั้งแต่ต้นมาละปอบุญส่งนี่ช่วยกันขอบคุณแม่อุไรเนอะเอาน้ำผึ้งมาถวายกันนิมนต์ตู้เจ้าหลวงวัดปังอันนะครับขึ้นทั้งบนเปาะเจนตามเตียนนวมหามงคลนิมนต์พระสงฆ์คณะทำงานนะครับแห่ม7 รูปนะครับตามเตียนบนสัตพันธ์นะครับนิมนต์คณะสงฆ์ทำงานนะครับวัดขุนลาววัดอย่างใกล้ๆเนี่ยนิมนต์นะครับตนละเล่ม7 ตนนะครับนิมนต์นะครับท่านมหาสมชาติตุลุงยองอยู่ทางใดนิมนต์นะครับนิมนต์คณะสงฆ์คณะทำงานเอาบนสุดก่อนนะครับครูบาสี่หมื่นเอาเล่ม1ก่อนคณะสงฆ์ทำงานนี่มาวันเว้นวันโดยเฉพาะตุลุงยองกับท่านพระมหาสมชาตินี่มาทีไรไม่เสียทุกที อูอยู่วันค่
นิมนต์นะครับท่านจันทร์พระมหาสมชาติพระเจ้าพระสงฆ์ที่กำลังเดินทางมานิมนต์นะครับบนศาลาเลยนะครับนิมนต์บนศาลาเลยนะครับจะมีคณะสงฆ์แห่งส่วนหนึ่งพระเดียงสงฆ์นะครับนิมนต์นะครับจุดเทียนนวมหามงคลจุดเทียนสัตตมหามงคลปูจาธาตุตั้งสี่ปูจาธาตุตั้งสี่ขอนิมนต์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับนิมนต์ปูจาธาตุตั้งสี่ถึงสี่เล่มเลยนะครับซึ่งตอนนี้เป็นพิธีตามเตียนมหามงคลต่างๆอันมีเตียนปุจจานาภะเตียนวิปัสสีเตียนมงคลซ้ายเตียนมงคลขวาเตียนนวโลกุตละเตียนสัตตพันธ์สัตตะแปลว่าเจ็ดเล่มบุญเชิงเตียนแล้วก็จุดเตียนธาตุสี่ต่อไปก็จะได้จุดเตียนขันห้าโกธากนิมนต์ท่านพระประหลัดจำนันสุธีโลจุดตัวโยงตัวนะครับนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูปริยัติชัยวัฒน์หลวงพ่อพระครูโอภาสอดิไสยธรรมโมภาสนิมนต์นะครับขอโอกาสพระเจ้าพระสงฆ์จุตนจุองค์นะครับจะได้ยื่นโยงองค์การปูจาพระแก้วเจ้าตั้งห้าจำพวกตามลำดับสืบไปนะครับโยสันนิสิโนวาลาโพธิมูเลมาลังสะเสนังมหันติงวิจัยโยสัมโพธิมาการจริงว่าอานันตัญญาโนโยโลกุตตโมตังปานามามิพุทธังอาทังคิงโกอาลิยะปาโทจนานังโมคัมปะเวสายะอุจุกามโกอะยังสันติกาโลปานิยานิโกตังปานามามิธัมมังสังโฆวิสุทโธวะลาตาคิไนโยสันตินทริโยสัพพะมาลาปะหิโนคุเนหิเนเกหิสามิทิปัตโตอะนาสโวตังปานามามิสังฆังสุกันโตอันว่าพระพุทธเจ้าตนมีตำเนาเหล่างามโมกันเตได้เสด็จลงมาปฏิสนในกับพระอุทธรแห่งพระมารดาคุรุวารัสมิงในวันพาสนิคาเมตัวเสด็จออกจากกับพระอุทธรแห่งพระมารดาสุขาวารัสมิงในวันสุขนาโทตนเป็นที่เพิ่งแก่คนและเทวดาทั้งหลายนิคันโตเสด็จออกบวชจันทวารัสมิงในวันจันทร์สัมพุทโธได้ตรัสรู้ปัญญาสัพพัญโยตัญญาณพุทธวาระเกในวันพุทธโสภกวาอ
นว่าพระพุทธเจ้าเทเสสิได้เตศนาธรรมจักกังทายังธรรมจักโสติวาเลในวันเสาร์มาลาจิโนพระพุทธเจ้าโตนผ่าแป้แล้วปัญจมาเลยังมานตังอาปการปรินิพพุเตก็เสด็จดับขันธปรินิพพานอังคารวาเรในวันอังคารอากิเตโจอันว่าธาตุเตโจไมลาวิวาเลในวันอาทิตย์อิเมสตะวาเลอันว่าวันตั้งหลาย7 วันฝูงนี้สัมพุทธัสสะแห่งพระพุทธเจ้าอะหังอันว่าคาวันตามิขอไว้สัพปตาในกาละทุกเมื่อจะเลนาสาธุโอกาสะคาแด่พระปัญจรัตนเกียวเจ้าตั้ง5 ประการอันตะลงอนันตาที่คุณญาณอันวิเศษอันเป็นที่เปิ้งแก่เทเวทและสัพพะหมู่สัตตาอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีทิฏฐิอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันศุกร์ที่18 มีนาคมพุทธศักราชจะได้2565 เดือน 6เหนือแหม1 ค่ำพ่ำว่าเป็นวันที่จักใดกะตำมังการละกรรมเสกซอมย่อมยดยังพุทธพิมปาสารูปเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยอันทะปันนาตั้งไว้ยังมอนพระเจ้า42 เมืองที่นี้และพระธาตุเจ้าสลี2 เมืองเหรียญพระ42 เมืองเหรียญนางแก้วบัดนี้หมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีพระเดชพระคุณหลวงปอพระครูนิวิตศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป่าเป็นต้นเป็นประธานพร้อมกับโดยเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสภิกษุสงฆ์องค์เนนในอำเภอเวียงป่าเป่าจุตนโหนแห่งห้องภายนอกหมายมีคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วเป็นตนเป็นประธานพร้อมกับโดยนายอำเภอหัวหน้าอุทยานกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลในอำเภอเวียงป่าเป่าตลอดถึงผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในวัลพุทธศาสนาก็ได้ปากันสนงคงควายตกแต่งห่างตำดายังมีทุปะบุภาลาจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนเก็บเอามาวางเวียนไว้เหนือคานปั่นไว้เป็น5 โกถากปฐมวิภาคปูนเบื้องตนหัวตีจักขอถวายแก่องค์พระมุนีนายพระโบสถ์พระบาทพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุพระอรหันตาธาตุเจ้าจุตนขอถวายปูจายังพระมุนีนายตนสักสวาดกับตังพระบทพระบาทพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุพระอรหันตทานตลอดถึงไม้สลีมหาโพธิ์มีหลายโกฏมากนานาตุติญาภาคาปุณอันทวน2 งามบทเศร้าจะขอถวายปูจายังพระราชธรรมเจ้า9 ประการ10กับตังภาปาริญาติธรรมอนุลานเลิศแล้วอันเป็นปฏิบแก้ว2 มกายานตติญวานปุณอันทน3 งามบทเศร้าจะขอถวายปูจายังพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลาย
หมายมีพระมหาอัญญาโกณทัญญะเถนเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานจะตุท่าขันดันทวนสี่จะขอถวายปูจายังสมถกรรมฐานและวิปัสสนาญาณอันวิเศษอันเป็นเหตุสมณศรัทธาและมูลศรัทธาภูคาทั้งหลายได้วายคามโอกวัฏสงสารปัญจมวานผู้นันทวนาจะขอถวายปูจายังกุลปิตามันดาครูบาอุปชาอาจาริยะผู้สั่งสอนยังสาตลสิทธิ์แก่ผู้คาทั้งหลายหันมาสันนี่เลี้ยวขอพระเกียวเจ้าตังอาโกถากจุ่งมีธรรมเมตตาไหวนาปฏิกะหะหับเอาญาผู้คาทั้งหลายจักได้กระทำมังกรกรรมอันพาเสดจักได้ปาการเสกสอมย่อมยุดอย่างพุทธปิมปาสารูปเจ้าและพิธีพุทธาพิเศษพระเจ้าสีสองเมืองพระธาตุเจ้าดอยตุงจำลองพระธาตุดอยสุเทพเจ้าจำลองเหรียญพระเจ้าสีสองเมืองเหรียญแม่นางแก้วสมโพธิสิ่งก่อสร้างทาวรวัตถุตั้งมวลนี้นาขออาราธนากุลพระพุทธเจ้า56กุลพระธรรม38กุลพระสังฆเจ้า14กุลอาจาริยะ10กุลกรรมฐานตั้ง8กุลไฟ6กุลลม7กุลป้อ21กุลแม่12ขอโอกาสอาราธนาเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมลาโตนมีอิทธิฤทธิเตจะจุตนจุองค์รักขันตุขอจุงมาอภิบาลปกปักรักษาผู้คาทั้งหลายอยู่กับศาสนาต่อเต้ารอดหาปันพระวสาผู้ใดได้คืนมาไหว้สาสักการะปูจายังพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าและเจติยะเจ้าทั้งสององค์นี้นามากราบไหว้ปูจาขอเฮมีอิทธิฤทธิคุ้มคางปกปักรักษาปิญะกาญะและมีใจใฝ่ต่างศีลต่างธรรมแม่นพาธนาเอาอย่างสุข3ประการคือสุขในเมืองคนและเมืองฟ้าสุขอันมีในแหล่งลานี้ละปานเจ้าก็ขอฮือสมดังกรรมพาธนาจุเยื่องจุภาการนั่นจุงจักมีเตียงเต้ดีลีกุศลบุญเวสันตละลอยสีอันนี้นามีมากจักถวายฝากไปหายังดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธาวิสุทธิคุณกุศลคันทวโรอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมทรัพย์นรินทร์อดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป่าและดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณพระครูพิสารนครกิจอินสมอนันโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป่าและดวงวิญญาณของหลวงปอพระครูปัจจักพัฒนาคุณถนอมทิตายุโกอดีตเจ้าคณะตำบลจ้างม้อยผู้แปลงยังพระเจ้าโตองค์นี้อันใส่ชื่อว่าพระเจ้าสีสองเมืองและดวงวิญญาณของแม่เลี้ยงไพบูลย์ผู้ประเสริฐตลอดถึงดวงวิญญาณของแม่นางแก้วอันพอเฝ้ารักษายังขุนน้าแม่ลาวขุนน้าแม่กวงขอดวงวิญญาณได้ยกย่างย้ายขดค่ายลีลาออกจากวิมานมาหับเอายังบุญกินบุญตานอันมวลหมู่สมณะศรัทธา
และมูลลาศรัทธากระตำแล้วถวายฝากไปหาฮับแล้วขอจุ่งโมตนากับศรัทธาผู้คาตั้งหลายจิ้มแดเตออิตังโนอากิมัทุบุภาลาจาปุจาสัจจะกาลวะโชติทานังสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมัสสะสังคัสสะมหาจินะธาตุปาทะเจติยังมหาโพธิลูกขังนะมามิพุทธังคุณาสาคลันตังนะมามิธรรมังมุนิลาจะเตสิตังนะมามิสังขังมุนิลาจะสาวกังนะมามิกรรมฐานังนิปานาทิขมุปายังนะมามิกรรมฐานาตายากาจริยาสังฆาเตสุปัญจสุรัตนตเยสุอติเตวาปัจจุปเนวาอวิวายทิวาระโหวากาเยนวาวาจายวามนัสสวาปะมาทังวากาสิมหาทิสวายธาธรรมังปฏิกโรมาเตสโนพันเตพุทธาติรัตนางอะหังวันตามิถาตุโยอะหังวันตามิทุระโสอะหังวันตามิสัพพตานิปานะปัจจัยโยโหนตุโนนิจจังลำดับต่อไปจะได้ประกอบพิธีเจิมปิดทองและจุดเทียนชัยขอได้รับเกียรติจากคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วคหบดีผู้บริจาคปัจจัยสร้างพระธาตุเจ้าตั้ง3 องค์และปิดทองพระเจ้าได้เฮือเกียรติขึ้นมาถือเทียนชนวนถือทองคำเป๋วถือแป้งเจิมแล้วก็ถือแผ่นทองขอแตบใต้ไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิตศรีละสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าได้เมตตาเจิมปิดทองและจุดเตียนใจขออาราธนาครับผมส่วนเจ้าหน้าที่กองเกี่ยมกองเนอเกี่ยมกองตุปีเลินตุปีเลินขอนิมนต์ประจำกองกำนอตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิตศรีละสังวรได้เมตตาเจิมและจะได้ปิดทองพร้อมกับด้วยจะได้จุดเทียนชัยตามลำดับสืบไปหลังจากที่จุดเทียนชัยเรียบร้อยแล้วก็จะได้จุดเทียนบาตรน้ำมนต์และปจานก็จะได้นำเฮาท่านทั้งหลายไหว้พระสมาทานเบญจศีลหับศีลแล้วก็จะได้อาราธนาพระปริตอาราธนาพระปริตแล้วก็พระเจ้าประสงค์ทั้งปวงวันนี้ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อพระครูพิษสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเจ้าอาวาสวัดบ้านร้องได้เมตตาจะนำสวดวันนี้ได้ขอเมตตาตั้งเจียงไฮ้นำสวดวันพุธจะได้ขอเมตตาตั้งเจียงใหม่นำสวดวันนี้ได้นิมนต์ตุเจ้าฝั่งเจียงไฮ้10 รูปฝั่งดอยสะเก็ด10 รูปมาสวดมนต์ตันพระเถราจารย์ก็ตั้งดอยสะเก็ด5 รูปตั้งเวียงป่าเป้าเจียงไฮ้แถม5 รูปมาร่วมอธิษฐานจิตในคืนนี้ส่วนพระคุณเจ้ารูปใดที่จะตานหัววัดลวดคืนนี้เลยก็เดี๋ยวขอได้แจ้งท่านพระมหาสังวรนะครับฝั่งดอยสะเก็ดก็มีงานหลายที่หลายตางวันที่19วันที่20นี้หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าทุกเจ้าตัวนี้เปิ้นตามเตียนเปิ้นเจิมเตียนแล้วอย่างบัญญังปากเพราะมันยั้งบ่ได้ออกสถานีวิทยุออกสถานีวิทยุจำเป็นได้อู้ตัวตอนหลวงพ่อก็กำลังจะได้เจิมแล้วก็จะได้จุดเตียนชัยพระเจ้าประสงค์ทั้งพวงก็จะได้สวดคาถาจุดเตียนชัย
เป็นลำดับต่อไปนะครับ พุทโธสัพพัญญูตายาโนธัมโมโลกุตาโรวาโรสังโฆมาคาภาราโต จาอิเจ เจตังรัตนาตายังเอตัสสะอนุภาเวนะสัพพะทุกขาอุปัฏฐวะอันตรายา จานา สันตุสัพพะโสธิภาวันตุเต ขอเชิญคุณเชิดพงษ์ได้ปิดตู้เตียนใจเชิญจุดเตียนบัตรน้ำมนต์ด้วยเนาะแล้วก็ประเคนประจานได้นำใบพระสมาทานเบญจศีลเลยเนาะลำดับตอนนี้ไปเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ได้ไหว้พระพร้อมสมาทานศีลพร้อมกันกูคนเนอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัมภะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินากาเลนะพุทธังบิปุญจยามานาสกาเลนะธัมมังบิปุญจยามาเมนาสังกาเลนะสังฆังบิปุญจยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขานาทายาติสละเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขานาทายาติสละเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมเปมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขานาทายาติสละเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังตะละนังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ ธัมมังตะละนังคัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังตะละนังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังตะละนังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ อุนติยัมปิธัมมังตะละนังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังตะละนังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังตะละนังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังตะละนังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังตะละนังคัจฉามิ สนะขมนังนิทิตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปานตาเวลัมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาตานาเวลัมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ เมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาระเวลัมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาตาเวลัมณีสิกขาปะทังสมาติยา สุ มิ ราเมรยะมัชฌะปมาทฐานนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุลาไมลายะมันจัมปมาตฐานาเวลัมณีสิกขาปะทังสมาติยา อิ มิ มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคะสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาวิปติปฏิภาหยะสปะสัมปติสิทธิยาสปะทุกขวินาสายะปริตังปรูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสปะสัมปติสิทธิยาสปะพยะวินาสายะปริตังปรูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสปะสัมปติสิทธิยาสปะโรคะวินาสายะปริตังโพธมังคะลัง ปริตวานะเม
ตังสเมตาปะทันตาอวิคิตาจิตาปริตังปะนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิลิสิขลาตาเตจันตริเควิมาเนทิเปรเตจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมีเขเตภุมมาภูมิทานทโยจตุโลกปาลราชาสัมยมะราชาอินโทเวสสุวรรณราชาอริยเมตไตโยโพธิสัตตาวกาทโยอริยสาวกาจะปุตุชนะกัลยาณาจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปะสันนาธัมเมปะสันนาสังเคปะสันนาพุทเทสัคาลวาธัมเมสัคาลวาสังเคสัคาลวาอิโตทานโตยาวะปรัมปราอิมัสสมิงสุจักกวาเลสุเทวตายังมุนิวลวัจนังสาทโวโนสุนันตุธรรมัสสวนากาโลอะยัมปะทันตาธรรมัสสวนากาโลอะยัมปะทันตาธรรมัสสวนากาโลอะยัมปะทันตาสามันตาจักกวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัพพะสัทธัมมังมุนีราชาสาสุนันตุ สักขโมคาทังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะระนังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังจามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอะนะโมเมสัมภะพุทธานังทวติงสาวารารักขโนตันนังกโรหาวิโรเมทังกาโลมหายาโสสาลานังกาโลกาหิโตติปังกาโลชุตินทาโลกุณทัญโยชนะโมโคมังคาโลปุลิสาสาโปสุมาโนสุมาโนติวะโตระติวัฏานโนโสเพโตคุณาสัมปันโนอโนมัตสิชานุตตโมปัทุโมโลกาปัจโชโตนาราโทวาราสารติปัตุมุตตโรสันตาสาโลสุโทอาคาปุคาโลสุชาโตสัพพะโรกะโคปิยทัสสีนาลาสัพโพอันตัสสิการุณิโกธรรมทัสสิตัมโมนุโทสิทัตโตอาสัมโมโลเกติโสจาวาทาตังวาโรปุโสจาวาราโทพุทโธวิปัสสิจานุปโมสิกิสัมภาหิโตสัทธาเวสะภูสุขาทายาโกกากุสันโทสัทธาวาโหโกนาคามโนรานันสาโหกาชับเส
สิริสัม ปั ปั น น โน โน โคตัมโมสักกายาปุงคาวอันทวิสติ สังฆา ตา ตา เอเมพุทธามาหิติกาการุณาคุณาสัมปันนา สัพพะโล โลกาภิปูชิตาเอเตทัสสะภาราพุทธา อุตตมาอัคคปุคาลาเตปิขคุณา อาสุงปิติเยอามาตังปะทังเยเตพุทธาติตา จะมังค คาลาโหนติสัพพทาทาวิสติเมพุเทอาหังวันทา มีสัพ ปะทาเตสัญญาเนนาสิเรนาคันติเมตตาภาเลนะ จะเตปิโน โนวานุรักขันตุวาโรคายเยนะสุเขนะจะ อันทวิสติเมพุเต โยนา โรสารานังคาโตคาปานิสัตตาสาสานิตุกติงโสนาคาชาติอันตวิสติพุทธ ปริตังสัทเทเตเทวานิกายาสพเพนานาตาวันนิโนนามันวาเย วะ นะ อากาชุงเยจัน เยสัทธิสาสาหาปาวุธาชาติมัคคีลังโอคาตินะมะนาสาวังทักเขโมคาตารัง นาคัง จันทังวาอาสิตาติตังสุพรหมาปารามัตโตจาปุตตาอิทัมาโตส ส หั หั ง สัตนังกุมารโรติโสจาโสภาคาสามิติงวานัง หัสสะพระมาโลกานังมหาพระมาพิติทาติอุปปันโนชุติมันโตภิสัมมากายโย ยาสัส สีโสตา เสตา อิสาราอาคูปัจเจกาวัสส ส วั วั ต ตติโนเตสัญจา จามัชชาโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตสัพเพปะพิกันเตสินเทเทเวสัพพรหมเก มาราเส เสนาอาภิกามีปัสสะกันหัสสะมัตถิยังเอทาคันหาทาพันธาทา นาพันธะมาตุโวสามันตาปาลิวา เร เร ธามาโวมุจินทาโกจินังอิติตัสสะมหาเสโนกันหาเสนังอาเปสายิ ปานินา นาตาระมหัจจาสารังกัตตัวนาเพระวังยะถาปาวุสาโกเมโค อานายันโต โตอาวิ วิชุโก โกตาโท โสปัญจุทาวติสังกุโทอาสายังวาเสตั ตั ญ ญ จา จาสัพพังอาภิญญายาว าวาคิตั ตัว วนาจักขุมาส ตาโต โตอามันตายิสัทธาสาวาเกสาสันเนระเต เตวิชานาตาภิกขาวเตจาอาตาปะมะการุงสุต ตัว ว พุทธัสสะสาสานังวิตาราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปีอัญชายุงเปวิชิตาสังฆามาพยากิตายาสัสสิโนโมทันติสหา ภูเตหิสา สาว วกาเตชะเนสุตาติยมหา ส ชัย มยะมหาสมยสุตังนิติตัง มหาสัมจะอาโทมังคาลาสุตาเกสมาจิเตราหุโลวาเทธรรมจะเกปาราภเวตาสามิติตาตาอาปะมยาอายัมปะกาธรรมาพิสัมมาโยเจตา คณะโตอาสังขยโย ติยาสัมพุเทอันทวิสัญจาทวาทสัญจาสหัส สาเกปั ปั ญ ญ จ จสตาสหัสสานินามามิสิราสาอาหังเตสัง ธรรมันจะ จะสังขันจะอาทาเรนะนามามิหังนามการา
ภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตยาปิวินาสันโตอาเสสะโตสัมพุเทปัญจปัญญาจตุวิสติสหัสสะเกทัสสะสัตตาสหัสสานินามามิสิราสาหังเตสังมัญจสังขัญจาทะเรนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตัวเสสะโตสัมพุทเทนาวุตตาลาสเตอัตถจัตตาริสาสหัสสะเกวิสติสัตตาสหัสนินามามิสิราสาหังเตสังธรรมันจะสังขัญจาทะเรนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาตารายาปิวินสันโตอาเสสะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิธานะโมมหาสังฆัสสะปิสุตตสิราทิฏฐิโนนะโมโอมัตตยารัตถสารตนาตยาสัสสะตุกังนะโมโอมะคาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมการะปะภาเวนะวิกาชันโตปัตตวานะโมการะภาเวนะสุวันทิโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะทิเมโหมิเตชวาเยสันตาจิตาติสาลานาสารนาเอตโลกันตาเรวาภุมาจะเทวาคุณาคานาคาหานาพยาวตาสัพพะกาลังเอเตอายันตุเทวาวรากานาคามาเยเมลุราเชวะสันโตสันโตสาเหตุงมูนิวาราวาจานังโสตุมาคังสัพเพสุจักขวาเลสุยักขาเทวาจะพระมุโนยังอัมเหหิกาตังปุญญังสัพพสัมปติสาทาคังสัพเพตังอนุโมทิตัวสามาคาสาสเนรตาปมาทาราหิตาหุนตัวรักขาสุเสสะโตสาสนัสสะจาโลกัสสะวุติภวะตุสัพพทาสาสนัมปิจาโลกันจเทวารักขันตุสัพพทาสัทธิโหนตุสุขิสัพเพริเวอิอัตตโนอานิคาสุมานาโหนตุสาสัพเพหิยาติภิราชโตวาโจระโตวามนุสสโตวามนุสสโตวาอาคิโตวาอุตกะโตวาปิสัจโตวาขานุกะโตวาคันดากะโตวานักขัตตาโตวาชนะปัทโรคะโตวาอาสัทธรรมะโตวาอาสันติติโตวาอาสัพปุริสะโตวาจันทหัตถิอัสสมิขะโคนากุกุราหิวิชิกามานิสัพพทิปิอาชาตาลาชาสุการามหิสายัคคะลักขสาตินานาพยาโตวานานาโรคะโตวานานาอุปัตตวะโตวาอารักขังคันนันตุอนิธานาโตปัฏฐายาตถาคาตัสสะทัสสะปารามิโย
สะอุป ปะปารามิโยทัสสะปารามัทธปารามิโยปัญจมหาปริจจเขติ ติโส จริยาปัจฉิมภเวคัพภาวะกันติงชาติงอภินิก ขามานั นั ง งปาทานาจาริยังโพธิปัลลังเขมาลาวิชัยยังสัพพัญยุตายา นาป ติ ฏิ เวทังนาวโรกุตตาราธัมเมติสัพเพปิเมพุทธคุเน อาวาสิ ชิตัวเวสาริยาติ ติโสภาคาลันตาเลสุติยามารติงปะตัง กรณโตอายัสสมาอานันทเทโรวิยาการุญญา จิตัง อุปัฏฐาเปตัวโกติสัตตาสหัสเสสุจักกวาเลสุเทวตายัสสะติคันหันติยัญจาเวสาลิยัมปุเรโรคามนุสาทุภิกขา สามพุท ตันติวิธรรมพยังขีปะมันตาราธาเปสิ ปาริตันตามพานัมมาเอ เอวัมเมสุตังเอกังสามายังภาควาสาวัติยัง วิหาร รติเชตวันเนอนาถาปินติกัสสาราเมอัตถโค อัญญา ต ตา ระเทวตาอภิกันตายารติยาอภิกันตาวันนา เกวะ ละกะปังเชตวันนังโอภาเสตัวเยนะภะคะวะเตนุปสังกามิ โอปะสัง กามิตัวภะคะวันตังอภิวาเทตัวเอกามันตังอัฏฐสี เอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภะเขาตังคาทายาอาส ชะภาสีพาหูเทวามนุสสาจะมังคลานิอาจินตายุงอา กังขา มานาโสทานังทุหิมังคลามุตตะมังอาเสวนาลานังพันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมัง คาลามุ มุตตะมังปาติรูปะเทสาวาโสจะปุเพจะกาตาปุญญาตา ตาสัมมาปานิทิจาเอตัมมังคาลามุตตะมังพาหุสัจ จันจะสิปัญจวินัย โยจะสุสิกิโตสุภาสิตายาวาจาเอตั ตั ม มมังคารามุตตะมังมาตาปิตูปัฏฐานังพุทธาธารัสสะสังฆโหอานาคุรากัมมันตาเอตั ตัมมังคาลามุต ตามังทานันจะธรรมจาริยาจายาตากานันจะ สังฆา โหอานาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคารามุตตะมังอารติ วิรติ ปะปามาชาปานาจะสัญญามุอาปะมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมัง คาลามุ มุตตะมังคาราโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกาตัญยุตากาเลน ธรรม ส สว วานังเอตัมมังคารามุตตะมังคันติ จะโสวาจะสตาสามานานันจะทัสสานัง กาเลนะธรรมาสากัจฉาเอตัมมังคารามุตตะมังตาโพจาพระ มาจาริ ริยัญจาริยสัจจานาทัสสานังนิพพานา สัจฉิกิริยาจาตัมมังคาลามุตตะมังพุทธสสะโลก กา ธร ธ ร ร ม มเมหิจิตังยัสสานาคัมปติอาโสขังวิราชังเขมาเอตัมมัง คาลามุตตะ ตา มั มั ง งเอตาทิสานิกัตตัวนาสัพพะธรรมปาราชิตาสัมพันธาโสทิง ฉันติตันเตสังมังคาลามุตตะมันติมหามังคาลาสุ สุตังยานิทัพพุตานิสัมมาคาตานิภุมมานิวายานิ อันต ตา ริ ลิเกสัพเพวะพุตาสุมานาภวันตุอาโทปิสักกจจะ
นันตุ ภาสีตังตัสสะมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังคารโรธา มานุสี สิยาปัจชายาทิวาจารโตจา รันจิเยภาลิงตัสสะมาหิเนรัก ทาอัปปมัตตายังกินชีวิตังอิทาวาหุรังวาสักเกสุวายา รัตานัง ปานิตังนาโนสัมมังอธิตาทาคาเตนะอิธัมปิพุทเท รัตานั นั ง งปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังมิราคัง มาตัง ปานิตังยาทัชชะคาสังกายามุนิสมัยโตนาเตนะธัมเม นา นะ สามาธิ กินจีธัมปิธัมเมรัตานังปานิตังเอเตนะ นาสัจ เจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโตปาลิวัน นาเยซูจริงวาทิมานันตาริกัญญามาหุส สมาธินาเตนะสัมโมนาวิชชาติธัมปิธัมเมรัตานังตังเอเตนะสัจเจ นาสุ วัตถิโหตุเยปุคัลลาอัตตาสัตตังปัสสัทธาจตาเรตานิ โยคา นิ นิ โหติเตทังขีนายาสุขตัสสะสาวกาเอ เตสุดินานิมหาปาลานิอิปิสังเครัตานังปานิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุ สุปายุตามานาสาทันหินานิกามิโนโค ต ตา มั มา สสาสนามิเตปฏิปตามาตังวิไคหา รัต ธามุทานิภูติงพุนชามานายธรรมปิเกรัตานังปานิตังเตนะสัจเจนะสุ สุ วั วั ต ติโหตุยาทินทา คีโล ปะทาวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอาสัมปะกัมปิโยตาตุปะมังสะปุริสังวาทามิโยอาริยสัจจานิอาเวจจาปัสสติอิธัมปิสังเครัตานังตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยอาริยสัจจานิวิภาวายันติ คัมภีร์ ละปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติผู้ สัพพมาตา ตานาเตภวังอัตถมามาทิยันติอิธัมปิสังเค รัตานังปานิตังเอเตนะสัจนาสุวัติโห โหตุสาหาวัสสะทัสสนาสัมปทายาตายาสุธรรมชัยตา วันติ ติ สั สั ก กกายาทิฏฐิวิจิกินชิตัญจศีรพะตังวาปิยทัตถิกินจิ จตุหาปาเยหิจาวิปาโมตโตทานามิ อภัพโภกาตุงอิธัมปิสังเครตานังปานิตังเอเต นาสัจ เจนะสุวัตถิโหตุกิจจาปิโสกัมมังคารโรติปาปะกังกายเยนะ วาจาย ายุทาเจตัสสาวะอาภัพโพโสตัสสะปฏิชาทายาอาภัพ ปตาติตา ตาปัทธัสสาวุตาอิธัมปิสังเคราตานังปานิตังเอเต นาสุ วั วั ต ติ ถิโหตุวานาภาคุมเพยะ ชา ถา พุสิตาเคคิมหานามาเสปะธรรม มัสสามิงคิมเหตาทูปามั มั ง ง ธ ธ ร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  ม ม วาว า รั รั ง งทิสา สายิ ยิ นิพานะคามิงปารามั มั ง ง หิ หิ ตาตายาย าอิธรรมบิพุทเทระตานังปานิตา ตาย นาสั สั จ จ เจ เจ นา นาสุวัตถิโหตุวาโรวะ รัญญูวาราโทวารา หา โร โรวะ ต
ตารโรธรรมวรังอเทสายอิธรรมปีพุทธเทระตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนักวังนัตติสัมภาวังวิรัตตาจิตายาติเกภวัสสามิงเตขีนะพิชาอาวิรุณีฉันทานิพันติติลายะทายัมปาทิโพอิธรรมปิสังเคระตานังปานิตายเตนะสัจเจนะสุวัตเตโหนตุยานิตาภูตานิสัมมาตานิภุมมานิวายานิวาตาลิเขตาทาคาตังเทวามานุสาปูชิตังพุทธังนามัสสามาติโหตุยานิทัพภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตาลิเขตาทาคาตังเทวามานุสาปูชิตังธรรมังนามัสสามาสุวัตถิโหตุยานิทัพภูตานิภุมมานิวายานิวาอันตาลิเขตาทาคาตังเทวามานุสาปูชิตังสังฆังนามัสสามาสุวัตถิโหตุรัตนาสุตังญาตสานุภาวะโตยัคขาเนวาทัสเสนติพิงสานังยัมมีจิวานุยุนชันโตรติทิวะมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุโตจะปาปังกินจีนาปัสสติเอวะมาทิคูโนเปตังปาริตันตามพนามะเหการณิยมัทธากุสเลนะยันตังสันทังปัฏฐังอภิสาเมจะสะโกอุสุจะสุหุสุจะสุวะโจจะสามุโทอนาติมานิสันตุสะโกจะสุภาโลจะปะกิโจจะสันลาหูกามุติสันตินทาริโยจานิปะโกจาปังคัมโพกุเลสุวานานุขิโตนาจักขุตังสัมมาจาเรกินจิเยนาวินโยปะเลโอปะวันทายุงกิโนวะเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภาวันตุสุขิตาตาอิติปานา วะลาวะอันดาวะเสสาธิขาวาเยมะอันตาวะมัชชิมารัสสกานุกาทุราทิทาวาเยจาทิทาเยจาทุเรวะสันติอาวิทุเรภูตาวะสัมภเวสีวะสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตานะปะโรปารังนิกุมเพทานาติมันเยทากัตถาจีนังกินจิพยาโรสนาปฏิฆาสนานายามัญญาอุคามิชัยยามาตายาธานิยังปุตังนามานุรักเขวัมปิสัพพะภูเตสุมานาสัมภวะเยอปาริมานังเมตัญจสัพพะโลกัสสมิงมานาสัมภวะเยอปาริมานังทังอาโทจาติริยัญชาสัมปะทังอาเวรังอาสัพพะตังติทัญจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวัตสาวิคาตามิโตเอตังสติงาติไทยะเมตังวิหารังอิธรรมาอุทิตินจานุภาคัมมาศิลวาทัสสเนนะปันโนคาเมสุวินัยเขทังนาหิชาทุขปะสยังปุณเรติติการณิยเมตสุตาสัพพสิวิชาชาตินังทิปามันตาระตังวิยายันนาเสติวิสังโฆรังเสสัญจาปิปาริสยังอนาเขตามิสัพพตาสัพพตาสัพพปานินังสัพพโสปิวาเรติปาริตันตามพานามะเฮวิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมปายาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตัมมะเกหิจาปะทะเก
เกหิเมเมตังเมตังทักเขหิเมจาตุปะเทหิเมเมตังเมตังพาหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิติปาทะโกมามังจาตุปะโทหิงสิมามังหิงสิพาหุปะโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพปุตตาจักเกวลาสัพเพพัทธารานิปัตโตมากินจีปาปะมาคะมาอัปปะมาโนพุทโธอัปปะมาโนธัมโมอัปปะมาโนสังโฆปะมานาวันตานิสิริงสปานิยายิวิชิกาสัตตปะทิอุณานาภิสารภูมุสิกากาตาเมราคากาตาเมปาริตาปฏิกามันทุภูตานิสุหังนาโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมทานังปุเรนาตังโพธิสัมภาเลนิพัตังโมระโยนิยังเยนะสังวิหิตาระกังมหาสัตตังวาเนจราจิรสังวายมันตาปิเนวาสังคิงสุขันนิตุงพระมะมันติอักลักขากังปาริตันตามพระนามมะเอวะเทตายัญจักขุมาเอกราชาริสวรรณโนปัทวิปภาโสตังตังนามัสสามิอาริสวรรณังปัทวิปภาสังตยัชาคุตาวิหาเรมุทิวาสังเยพระมานาเวทากุสัพธรรมเมเตเมนะโมเตจามังปารยันตุนามัตตุพุทธานังนามัตตุโพธิญาณโมวิมุตตานังนาโมวิมุตติยาอิมังโสปะกาตัวโมโรจารติเอสนาเปตายัญจักขุมาเอกราชาริสวรรณโนปัทวิปภาโสตังตังนามัสสามิอาริสวรรณังปัทวิปภาสังตยัชาคุตาวิหาเลมุรติงเยพระมานาตากุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจามังปารายันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาลิตังกาตัวโมโลวาสมากัปปะยิติมุระปาริตังนิทิตังยาสานุสารเนนาปิอันตาริเกปิปานิโนปฏิตามาติขันจันติภูมิยังวิยาสัพพะทาสัพพุปัทวาชาลัมหายาคาจุราติสัมภวาขนานาจามุตานังปาริตันตามพระนามาเฮวัมเมสุตังเอกังสมายังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติเชตวันเนอนาถาปิติกัสสารเมตระโรภะคะวาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภะทันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุขาวาเอตทาโวจาภูตาบุพังพิขเวเทวาสุรสังฆาโมสามุปัปพยุลาโหอาโหสีอาตาโคพิขเวสโกเทวานามินโทเทเวตาวาติงเสอามันเตสิสเจมาริสาเทวานังสังฆามาคาตานังอุปัชฌยพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสวามะเมวะตัสสามิงสมาเยทัชะกังอุลโลกายาธามามังหิโวทัชะกังอุลโลกายาตังยัมภาวิสติพยังวาชัมปิตตังวาโลมหังโสวาสปาหิยิสติโนเจเมทัชะกังอุลโลกายาตาอัตถปัชชาปฏิสา
ราชาสาธาชาคังอุโลกายาทาปชาปติสาหิโวเทวราชาสาธาชาคังอุโลกายาตังยัมภาวิสติพยังวาชัมพีตตังวาโรมะหังโสวาโสปาหิยิสติโนเจปชาปติสาเทวราชาสาธาชาคังอุโลกายาทาอาทาวารุณาสาเทวราชาสาธาชาคังอุโลกายาทาวารุณาสาหิโวเทวราชาสาธาชาคังอุโลกายาตังยัมภาวิสติพยังวาชัมพีตตังวาโลมะหังโสวาปะหิยิสติโนเจวารุณาสาเทวราชาสาธาชาคังอุโลกายาทาอาทาอิสานัสสาเทวราชาสาธาชาคังอุโลกายาทาสานัสสาหิโวเทวราชาสาธาชาคังอุโลกายาตังยัมภาวิสติพยังวาชัมพีตตังวาโลมะโสวาโสปาหิยิสติติตังโคปานาปิกาเวกัสสาวาเทวานามินทาสาธาชาคังอุโลกายาตังชาปาติสาวาเทวราชาสาธาชาคังอุโลกายาตังวารุณาสาวาเทวราชาสาชาคังอุโลกายาตังอิสานาสาวาเทวราชาสาธาชาคังอุโลกายาตังยัมภาวิสติพยังวาชัมพีตตังวาโลมะหังโสวาปาหิเยธาปิโนปิปาหิยะทะตังกิสาเหตุสะโกยิเวเทวานามินโทอาวิตาราโคอาวิตาโทโสอาวิตาโมโหพิลุชัมพีอุตตาลาสีปาลายีอาหันจาโวภิกขเวเอวังมิสาเจตุมหากังภิกขเวอารัญญคาตานังวารุขามุระคาตังมังปัจฉยาปยังวาสัมพิตตังยาพยังวาสัมพิตตังวาโลมะหังโสมาเมวะตัสสามิงมาเยอนุสารยาทาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธัมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติมังคีโวภิกขเวสาราตังยัมภาวิสติพยังวาชัมพีตตังวาโลมะหังโสวาโสหิยิสติโนเจมังอนุสารยาทาอาทะธรรมังนุสารยาทาสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติธัมมังหิโวภิกขเวอนุสาราตังยัมภาวิสติพยังบาชัมพีตตังวาโลมะหังโสวาโสปะหิยิสติโนเจธัมมังนุสารยาทาอาทาสังฆังอนุสารยาทาสุปฏิปันโนวาโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆตาลิปุริสอัตตปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาลิการณิโยอนุตตรังยักเขตังโลกาสติสังฆังหิโวภิกขเวอนุสาราตังยัมภาวิสติพยังวาชัมพีตตังวาโลมะหังโสวาโสปะหิยิสติมังกิสาเหตุตถาคาโตหิภิกขเว
ระหังสัมมาสัมพุทโธวิตราโควิตะโทโสวิตะโมโหอภิรุอัจฉัมพีอนุตตรสีปะปารายิติธัมมาโวจะภะคะวาอิทังวัตถุนาสุขโตอัฏฐปารังเอตทาโวจะสัตตาอารัญเยรุขมูเรวาสุญญาคาเลวะภิกขโวอนุสาเรทาสัมพุทธังพยังตุมหากาโนสิยาโนเจพุทังสารยาทะโลกาเชตังนาราสะพังอาทะธรรมังสารยาทานิญญาณิกังสุเตสิตังโนเจธัมมังสารยาทานิญญาณิกังสุเทสิตังอาทะสังฆังรายาตาปุญญาเกตังอนุตตรังเอวัมพุทธังสรันตานังธรรมังสังขัญจาภิกขโวพยังวาชัมพีตัตตังวาโลกหังโสนาเหสติอาวะปะสันเนหินาทัสสะสะสะเนสาธุสัมมาเตอนุเสหิจันเดหิสัทธากิภิสกาลิภิปาริสานัญจตัสสนะยะทิยานยันเทเสสีมหาวิโรปริตันตามพระนามเหปิยปัสสิสานามัตถุจังโคมันตัสสะสิริมาโตสิกิสปินามาตุสัพพะพุตานุกัมปิโนเวสะพุสานามาตุนาหาตกัสสะดัมสีโนนามาตุกากุสันทัสสะมาราเสนาปะมาทิโนโกนาคามานัสสานามาตุพระมานัสสาวุสิมาโตกัสสะปัสสานามาตุวิปมุสัสสะปะทิอังคิรัสสะนามาตุสกายปุตตัสสะมาโตโยอิมังธรรมะเทเสสิสัพพตุขาปานุทานังเยจาปินิพุตาโลเกยธาภูตังวิปัสสิสุงเตชันนาอภิสุนามหันตาวิตาสารตาอิตังวามานุสานังยังนามัสสันติโคตามังวิชาลานาสัมปานังมหันตังวิตาสารตังวิชาจารณะสัมปันนังพุทธังวันมะโคตามันติเตจันเยจะสัมพุทธาอเนกาสัตตะโคตโยสัพเพพุทธาอาสัมมาสัมมาเพพุทธามาหิติกาสัพเพทัสสะภารูเปตาเวสารเชอุปาคาตาสัพเพเตปฏิชานันติอาสาพันนานามุตตะมังสิหนาตังนาทันเตเตปาริสาสุวิสารธาพระมจักกังปวัตเตติโลเกอปติวัติยังอุเปตาพุทธธรรมเมหิอัฏฐารสหินายกาทวัตติสัลคนุเปตาสิตยานุพยัญชนะทรายพยาปัตเพเตมุนีกุญชาลาพุทธาสัพพัญยุโนเอเตสัพเพขีนาสวาชินามหัปปะพามหาเตชะหาปัญญามหาพลามหาการุณิกาธิราสัพเพสานังสุขาวะหาติปานาถาปฏิทาจตานาเรนาจะปานีนังคติพันธุมหัสสะสะสารนาจะอิเตสิโนสัทเทวกัสสะโลกัสสะสัพเพเอเตปารายนาเอตหังศีลาสาปาเทวันธามิปาลิสุตตาเมวาจาสามนาสาเจวะวันธาเมเตตถาคาเตอาสเนอาสเนทานเนขมาเนจาปิสัพพทาสัทธาสุเขนารักขันตุพุทธาสันติการาตุวังเตหิตาวังลักขิโตสันโตมุโตสัสสะพเยนะจะสัพพะโลกาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวันโตสัพพะเวรมาติกันโตนิพุโตจตุวังภาวะเตสังสังเชนะสีเลนะขันติเมตตาภาเลนะเตปิตุมเหอนุรัก
ขันตุอโรคาเยนะสุเขนะจา ปุรติมาส สามิงทิสาภาเคสันติภูตามาหิติกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคาเยนะสุเขนะจาตัส ขีนัสสามิงสาภาเกสันติเตวาม มาหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคาเยนะสุเขนะจา ปัจฉิมัสสามิ มิ ง งทิสาภาเคสันตินาคามาหิติกาเตปิตุมเห อนุรั รั ก กขันตุอโรคาเยนะสุเขนะจาอุตรัสสามิงทิสาภาเค สันติยาคามา มาหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอ โรคาเยนะสุเขนะจาสังทาตาระโทเน จา นะ วิ วิ รุ รุ ณ ณ หา หา โก โก ปั ปั จ จ ฉิ ฉิ เม เม นะ นะวิรูปะโคกุเว เว โล โล อุ อุ ต ตา รั รั ง ง ทิ ทิ สั สั ง ง จั จั ต ต ตา ตาร โร โร เต เต ม ม หา หา รา รา ชา ชา โล โล ก กปา ปา ลา ลาย ะ สั สั ส ส สิ สิ โน โน ตุมเหอนุรักขันตุอโรคาเยนะสุเขนะจา อากา สั สั ท ท ธา ธา จาภูมิธาเทวามา นา ตา ธา มา มา หิ หิ ติ ติ กาก า เต เต ปิ ปิ ตุ ตุ ม ม เห เห อ อ นุ นุ รั รั ก ก ขันตุอโรเยนะสุเขนะจาสัพพิติโยวิ วิ วั วั ช ช ชั ชั น น ตุ ตุ สั สั พ พ พะ พะ โล โล โก โกวินัสส สั ตุ ตุมา มา เต เต ภ ภ วั วั ต ต วั วัน น ตรายโยสุ สุ ขี ขี ติ ติ กาก า ยุ ยุ โก โก ภ ภ วะ วะอภิ วาว า ท ท นาสิลิสานิจังบุตตาปจายิโนจัตตารโรธรรมาติอายุวันโนสุขัง พ พ ลา ลัง ปาริตังอายัมพานัน อัต ตัส สา สา นิ นิ สิ สิ น นา นาธานาโทว วา นั นั ง ง อุ อุ ตา ตา กั กั ม ม ปี ปี วิ วิ นา นา เส เส ติ ติ สั สั พ พ พะ พะ เม เม วาว า ปา ปา ริ ริ ส ส ยั ยัง ง โส โส ติ ติ นา นา คา คา ปา ปา วุ วุ ธา ธา นั นั ง งสาเท เตติตังคาเนเทระสังคูมิมาลัส สา สะ โลกานาเทนาภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตชังปาริตันตัม พานาม มะเฮยะโตหังภาคินีอาริยายะชาติยาชาโต ชานามิสันจินจานางชีวิตาวุโรเปตา เตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุ โสติกา ปั ปั ส ส สะ สะ โพชังโคสติสังฆาโตธรรมานังวิจัยโย วิริยมปิติปัสสันติโพชังคาจตถาปาเลสมาตุเปกาโพชังคาเตสัมมาทัสสินามุนีนาสัมมาทัคขาตาภาวิตา ปะ ภา อุ วุ ลิ ลิ กาตาสัง วั วั ตั ตั น น ติ ติ อา อา ภิ ภิ ญ ญ ญา ญาย า า นิ นิ พา พานาน าย ยะ จาโพธิยาเอเตนะวะเชนะโสติเตหุนตุสัพพะทาเอกส สามิงสมาเยนาโทมุคันลานันจักขัสสะปังคิราเนทุกิเต ติสวะโพชั ชั ง ง เค เคสัตตาเทสยิเตจาตังอภินันทิตัวโรคามุจจิงสุตังคาเน สัจจวะเชนะโสติเตโหตุสัพพะทาเอกาธาธรรมราชาภิเขลันเย เย นา นาพิปิริโตจุนทัตเทเลนาตัญเยวะพันนาเปตัวนาสาธารัง ทิตัวจะอาภาธาตัมหาวุธาสิธานาโสเอเตนะ นาสัจ จ จ วะ วะ เช เช นะ นะ โสเตโหตุสัพพะทาปะหิ หิ นา นา เต เต จา จา อาภา ภา ธา ธา ติ ติ น นั นั น น นั นั ม ม ปิ ปิ มะเห สีนางมาคาตากิเลสาวะปตานุปติธรรมตังเอเตนะวะเชนะโสติเตหุนตุสัพพะทา ตายันตุนิมิตังอวามังคารัญ จ จ โย โย จา จา มา มา นา นา โพ โพ ส สา กุ กุ ณา นา สา สา สะโต ปะ ปะ ปั ปัง งข้า โอ โอ ทุ ทุ สุ สุ ปี ปี นาน าง ง อา อา กันตังพุทธา ธา นุ นุ ภา ภาเวนาวินาส สเมนตุยันทุนิมิตังอาวะมังคาลัญจโยจามานาโปนัสสะสะโตปะปะคาโหตุสุปี ปี นั นาง ง อา อา กั กัน น ตั ตั ง ง ธ ธ ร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  มา มา นุ นุ ภา ภา เว เว นา นา วิ วิ นา นา สเมนตุ ตุ ยั ยั น น ทุ ทุ นิ นิ มิ มิ ตั ตั ง ง อา อาว ะ วา มั มั ง ง คา คา รั รั ญ ญ จ จ โย โยจามานาโปสาคุณาสาสะโต โหตุสุปีนังอาคันตังสังฆาเวนาวินาสเมนโต ตัวมหาการุณิโกนาโตอิตายาสัพพะปานีนังปุเรตัวปารามี
สัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชะยามังคาลังชัยยันโต โพธิยามุ มู เล เล ส สั ก ก กาก าย า า นั นั ง ง นั นั น น ทิ ทิ วั วั ฒ ฒ โน โน เอ เอ วั วั ง ง ตา ตา วั วั ง งวิชัยโย หิ หิ ชัยยันทุชัยยามังคาเลอปะชิตาปันลังเกสี สิ เส เส ป ปทาวิโปคาเลอาภิเสเกสัพพะพุทธานาคาปโต ปะโมตติสุ สุ นั นั ก ก ข ข ตั ตั ง งสุมังค คา า ลั ลั ง ง สุ สุ ป ป ปา ภา ตั ตั ง ง โส โส ติ ติ ตั ตั ง ง สุ สุ ขา ขาน โน โน หุโตจะสุยิทังพระมจารีสุปทักขีนังกายกัมมังวาว า จา จาก กั กั ม ม มั มั ง งปะทักขีนังปะทักขีนังมโนกัมมังปานิทิเตปะทักขี ขี นา นาปะทักขีนานิกัตตัวลาพันตาเตปะทักขีเน เนยโสอัทรตโตสุขิโตวิรุณโห โอพุทธศาสเนอโรโค กิโตหิสาสพเพยาติปิสาธรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรกากิตาโหหิสาสพเพหิยาติปิเตอัตรัตถาสุขิตา วิรุณาสาสาเนอโรคาสุขิตาโหทาสังสัพเพหิยาติปิ ปิยานาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวารายเต เตนะสัจจวัช เชนะโห โห ตุ ตุ เต เตชัยยมังคาลังนาทิเมสารนังอัญญัง ธรรมโมเมสารนังวารายเต นาสัจจวัชเชนะโหตุเตมังคาลังนาทิ ทิ เม เม สา สาร ร นั นั ง ง อั อั ญ ญ ญั ญั ง ง สั สั ง ง โฆ โฆ เม เม สา สาร นั นั ง ง วาว าร าย าย เต เต นะ นะ สั สั จ จ จวัชเชนะโห โห ตุ ตุเต ชัยยมัง คาลังยังกินจิรตานังโลเกวิชาติวิวิตังปุตุรตานัง พุทธสามัง นาทิตัสสัมมาโสติภวันตุเตยังกินจิรตานังโลเกวิชาติ วิวิทังปุตุ ตุ ร ร ตา ตา นั นั ง ง ธ ธ ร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  ม ม สั สั ม ม มั มั ง ง นา นาทิตัสสัมมาโสติภวันตุเต เต ยั ยัง ง กิ กิ น น จิ จิ ร รตานังโลเกวิชาติวิวิตังพระตานังสังฆสั สั ม ม มั มั ง ง นา นา ทิ ทิ ตั ตั ส ส สั สั ม ม มา มา โส โส ติ ติ ภาวันตุ ตุ เต เตยาริโอตปะสัมปันนาสุขธรรมสัมมาอิตาสันโตสัพ ป ปุริ ริ สา สาโลเกเทวตัมมาจิจาเร สั สั น น ติ ติ ปั ปั ก ก ขา ขา ปั ปั ต ต ตา ตา นา นา สั สั น น ติ ติ ปั ปั ฏ ฏ ฐา ฐา วั วั ญ ญ ช ช นา นา มา มา ตา ตา ปิ ปิ ตา ตา ชา ชา นิ นิ คั คั น น ตา ตาชาตา เว เว ทา ทา ปา ปา ติ ติ กาก า มา มา ชายาสนากาตาพุทธาเชตัวมาลังส ส วาว า นา นังจตุตา จั สั ง พ มา พัง ตาราสังเยปิวิงสุนาราสะพาตันหังการาทายโยพุทธา ทาวิส ติ ติ นายากาสั สั พ พเพปฏิติตาไมหังมัทธาเกเต มุนิสาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมจาเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพาคุณาการโรอาทาเยเม อนุรุตโทสารีปุตโตจาทักขีเนโกนดันโย โยปิธิภาคัสสามิโมคัลลาโนจาวามาเกทักขีเนสวรเน อาสุ สุ ง ง อา อา นั นั น น ท ท รา รา หู หู ลา ลา กั กั ส ส สะ สะ โพ โพ จะ จะ ม ม หา หา นา นา โม โม อุ อุ ปา ปา สุ สุ วาว า มา มา โส โส ตา ตา เก เก เกสันเตปิ ปิ ติ ติ ภา ภา คั คั ส ส สา สา มิ มิ ง ง สุ สุ ริ ริ โย โยว วะ วะ ปะ ปะ พั พั ง ง กาก า โล โล นิ นิ สิ สิ น น โน โน สิ สิ ริ ริ สั สั ม ม ปั ปั น น โน โน โสภิโตโมนีปุงคาโวกุมาลากัสสัพเทโร ม มา เห เห สี สี จิ จิ ต ต ตาว า า ท ท โก โก โส โส ไม ไม หั หั ง ง วา วา ทา ทา เน เน นิ นิ จั จั ง งทาสีคุณาปุณโนอังคุริมาโลจาอุปาลีนันทาสีวันลีอิเมปัญจ จะมหาเท เท รา รา นา นา รา รา เต เต ติ ติ ลา ลาก าก า มา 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 เส เส สา สา สิ สิ ติ ติ ม ม หา หา เท เท รา รา ชิตาวันโต ตาชิโนลาสาชาลันตาศิระเตเชนะอังคามังเคสุสันทิตา ตา รั รั ต ต า นั นั ง ง ปุระโต โต อา อา สิ สิ ทั ทั ก ก ขี ขี เน เน เม เม ต ต ตา ตา สุตากังทาชักโตอาศิวาเมอังคุลิมาลากังขันธาโม โม ร ระ ปา ปา ริ ริ ตั ตั ญ ญ จา จา ตา ตา นา นา ติ ติ ยาย า สุ สุ ตา ตา กั กั ง ง อา อาก า า เส เส ชา ชา ตา ตา นั นั ง ง เส สั สา พ ปา ป กา การ า า สั สั น น ติ ทิตาชินานังภาราสังยุเตธรรมปากาละลังกาเตวาสโตเม สัก
นะสัมมาสัมพุทธปัญชเลวะตาปิตาทิสัญชาตา ไป ภัย ลัชชันตุปัทถวาอาเสสังนายังยันอนันต นาเตชะสาชินาปัญชารามัชฌัมมีวิหารันตังมาหิ หิ ตา ตา เล เลสะเพปาเรนตุมัง เตมหาปุริสาสะภัยเจวะเมกะโตระโค โค สุ สุกละโคพุ พุ ท ท ธา ธา นุ นุ ภา ภา เว เว นะ นะ ชิ ชิ ตุ ตุ ปั ปั ฏ ฏ ฐา ฐา โว โวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆา นุภาเว เวนะชิตันตารายโยจารามิ มาภาปาลิโตติ อาทิอุนัสสวิจยโยธรรมโมโลเกอนุตตาโลสัพพสัตตา ทัตถาย ยะทังตาวังคันหาหิเทวะเตปาริวัชเชราชทั ทั น น เต เต อะ มนุเสหิ ภาวะเกพยะเคนาเควิเศภูเตอากา ลมาราเนนะจะสัพพสัมมานามุตโตตาเปตัวกา การ า มา มา ริ ริ ตั ตั ง ง ตั ตั ส ส เส เส วาว า นุภา ภา เว เว นะ นะ โห โห ตุ ตุ เท เท โว โว สุ สุ กิ กิ สั สั ต ต ตา ตา สุ สุ ตา ตาสีลังทายาธรรมังสุจารีตัง จ จา เร เร ตั ตั ส ส เส เส วาว า อนุภา ภา เว เว นะ นะ โห โห ตุ ตุ เท เท โว โว สุ สุ กิ กิ สั สั ต ต ตา ตา ลิ ลิ กิ กิตังติตังบูชังทารานังวาจานังคารุงพาเลสัง เทสนั นั ง ง สุ สุ ตั ตัว วตาสายุภาวัต ตา ติ เตียส สัก กัดตัวพุทธ ทาราตานังโอสัทธังอุตตมังวารังอิตังเทวานุสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัฏฐวาสัพเพทุขาวูปัสสะเมนตุเตสักกัตตัวธัมมาราตานังทางอุตตมังวาลั ลั ง ง ปา ปา ริ ริ รา รา หู หู ปั ปั ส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  มา มา นั นั ง งธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุ ตุ ปั ปั ฏ ฏ ฐ ฐ วาว าสัพเพพยาวูปัสสะ เมนตุเตสักกัต ตั ตัว ว สั สั ง ง ขารตานังโอสัตังอุตตมังวาลังอาหุ ในยัง ปาหุ ใน นา ยั ยัง ง สั สั ง ง ฆา ฆา เต เต เช เช นะ นะ โส โส ทิ ทิ นา นาตุปัฏฐวาสัพเพโลคาวูปัสสะเมนตุ ตุ เต เตเพยสัจจังเทวามานุสานังกาตุกังติติกังราสัง อัมพิลัง ลา ลาว า นั นั น น เจ เจ วาว าสัพพพยาทิวีนัสสันตุเอกทาวิติจตุปัญจ ชาชาตา ทินังตาทายาวะทุขาวินัสสันตุชีวิตานังท่าทันตุเตชีวิตถ้าทันตัสสะอายุวันนังสุขังพลังชีวิตานานุภาเวนะโหตุเทว อิสัท ทา ธา ชีวิตานังจโยทัตตัวโอสั สั ต ตั ตั ง ง อุตตมังวารังสารีรังทุกขังเสเตเพชั สั ง จ ชั จั ง ง ทา ทา นา นา มุ มุ ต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 า มั มั ง ง ตั ตั ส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  มา มาากการ ร ร ยาย ากันลายานังนิจายังสัมปารายานังปุญญานิ นิปารโลกัสสามิงปิตาหุนติปานินางอิมีนาชีวิตาเนนะตุมมากังกิงสติทิขายุกาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพตาโยโส ตา ติ ติ สั สั ก ก กะ กะ จั จั ง ง ศี ศี ลา ลา วั วัน น เตสุตาทิสุนานาทานังวรังตัตตัว ทานังมหาภารังเอวังมาหิติกาเอสายาติทังปุญญาสัมปทาตัสสมา ทิรา ปะสังสันติปันดิตากาตาปุญญาตันติอาทิอุนิสาวิจโย นิติโต สิอาริทิติมาติเตโชชัยสิทธิมาหิติมหาคุณา ริ มิ มิ ตาปุญญาธิการัสสะสัพพันตารายานิวารณาสัมมัตตสสะ บังควะโต โตอะระหะโตสัมมาสั สั ม ม พุ พุ ท ท ธั ธั ส ส สะ สะทวะติงสามาหาปุริ สารั นุ กขานานุ นุ ภา ภา เว เว นะ นะ อา อา สิ สิ ตายตายานุพยัญชนะนุภาเวนะตราสะตะมังคลา ลานุ นุ ภาเวนะชัพพนารังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะ รามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปารามัทธะ ปารามิ มิตา ตา นุ นุ ภา ภา เว เว นะ นะ ศี ศี ล ล ส ส มา มา ธิ ธิ ปัญญานุ นุ ภา ภา เว เว นะ นะ พุ พุ ท ท ธา ธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะ
คานุภาเวนะเตชานุภาเว เว นะ นะ อิ อิ ทา ทานุภาเวนะพารานุภาเวนะยยะธรรมานุ นุภาเว เว นะ นะ จ จ ตุ ตุ รา รา สี สีติสาสัทธรรมขันธานุภาเวนะนาวาโรกุตาระนุภาเวนะอัตถังกีกามัคคานุภาเวนะอัตถสัมมาปฏิญาณ นุภาเวนะ นาชาระพิญญานุภาเวนะจาตุสัจจยานานุภาเวนะทัสสะภรญาณา นุภาเวนะสัพพัญญุตายานานุภาเวนะเมตตา ตาการุณามุทิตาอุเปกขานุภาเวนะสัพพปาริตานุภาเวนะรัตนาสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคาโสกุปัตตวาทุกขโทสุปายาสาวินัสสันตุสัพพันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปะ ตุยหัง สมิจฉันตุทิขายุตาตุยหังโหตุ สัตวาสาชิเวนะสัมมังคิโกโหตุสัพพตาอากาสะ พะตะวันนะภูมิขังคามหาสมุทารักขกาเทวตา สัทธาตุมเหอนุรัก ขันตุอาทิโรเกศิราคุณโนสัจจังโสจยานุทายาน นาสัจเจนาก าหามิสัจจกิริยามานุตารังอาวชิตัวธรรมภารังสาริตัวเกชิเนสัจจภารามวัสสายสัจจกิริยามากาสหังสันติปัคคา ปัตตนาสั สั น น ติ ติ ปั ปั ฏ ฏ ฐา ฐา วั วั ญ ญ จา จา นา นามาตา ปิตาจานิขันตาชาตะเวตาปฏิกามาสา สาสะเจกาเตไมหังมหาปัจจาริโตสิขีวัชเชสิโสราสังสานิอุตตะกังปัตต ต ว วายาทาสิกิสัจเจนะเมสโมนาติเมสัจจปารมิติ ติโยโสภะคะวะสัมมาติสัพพาระมิโยปุเรตัวสัพพะกิเลเสพันจิตัวอนุตตรโรสัมมาสัมโพธิงาภิสัมพุทโธเทวานามาติเวโว สักกา นามามิสาโกพระมานามาติพระมาโลกานาโทภาเกียวันทตาติหิการณีภาคาวาติ ลัทธนาโม โสภาคาวาอิติปิอะระหังอะระหังวัตตโสภาคาวาอะระหันตังสารนัง คัจฉามิ มีอะระหันตังสีราสานามามิปะทะโมวะชิระปะการโรโสภาคาวา ติสัมมาสัมพุทโธสัมพุทโธวัตโสภะคะวะ สัมมาสัมพุทธังสารนังคัจฉามิสัมมาสัมพุทธังสีราสานามามิทุติโย วชิละปะ ปะ กา การ โล โล โส โสภะคะวะอิติปิวิชาจารณะสัมปันโนวิชาจารณะสัมปันโนวัตกวาวิชาจารณะสัมปันนังสารนังคัจฉามิวิชาจารณะสัมปันนังสีราสาตติโยวาชิระปะกาโลโส ภะคะวะ สุขโตสุขโตวัตโสภะคะวะสุขตังสารนังคัจฉามิสุขตังสีราสา นามา มิจตุโทวาชิระปะกาโลโสภะคะวะอิติปิโลกวิทูโลกวิทูวัตโสภะคะวะตังสารนังคัจฉามิโลกวิตังสีราสานามามิปัญจโมวาชิระ ปะกาโลวาอิติปิอนุตตโรอนุตตโร วัตโสภะคะวะอนุตตรังสารนังคัจฉามิอนุตตรังสีราสา นามา มิชาโทวาชิระปะการโรโสภะคะวะอิติปิปุริสธรรมสารถิริสธรรมสารถิวัตโสภะคะวะปุริสธรรมสารถิสารนังคัจฉามิ ปุริส ธรรมสารถิงสีราสานามามิสัตตโมวชิระปะกาโลโสภะคะวะ อิติปิ สัทธาเทวมนุสานังสัทธาเทวมนุสานังวัตโสภะคะวะสัทธานั นาง งเทวาม นุ นุ สา สา นั นั ง ง สา สา รา รา นั นั ง ง คัจ ชา ฉา มิ มิ สั สั ท ท ธา ธา นั นั ง ง เท เท วาว าม นุ นุ สา สา นั นั ง ง สานาเมสะ
โสภะคะวาอิติปิพุทโธพุทโธวัตตาโสภะคะวา พุทธังสาร ลานังคัจฉามิพุทธังศีลสานามามินาวะโมวชิลปะกาโลโส ภะคะวาอิติปิภะคะวา ภะคะวาวัตตาโสภะคะวา วันตังสารนังคัจฉามิภะคะวันตังศีลสานามามิ ทัสสะโมวชิละ ปะกะโรโสภะคะวาอิติปิวัตตังสารนังคัจฉามิวัตตังศีลสา สานามามิวชิละปะการังนิธิตา สุโขอาพุทธานังอุปาโทสุขา สัทธม มะเทศนาสุขาสังคัสสะสามัคคี สามัคคานังตาโพสุโกติโยเชโตชะเนตัสสามิงเยโกตาปติตาปติพระมโนอันทัสสะปะมโหรตังพุทโธ ปฏิเต เต จา จา สา สาโรคยาปรมาลาภาสันตุทิปรมังทะนังวิสาสาปรมายาติปานังปรมังสุขัง วันทามีพุทธั ทั ง ง สั สั ม ม พั พั ง ง เม เม โท โทสังฆามาทาเมพันเต วันทา อา มี มิ ธร ธร ร ร มั มั ง ง สั สั ม ม พั พั ง งเมโทสังมาทาเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพังโทสังฆามาทาเมพันเตวันทามิคารู อุปัช ชายาจาริเยสัพพังเมโทสังฆา มัต เมพันเตวันทามิกัมมัฏฐานังสัพพังเม โต สังฆามาทาเมพันเตวันทามิอาราเมทัสสีมายังสัพพังเมโทสังมาทาเมพันเตวันทามิเจติยังสัพพัง สัพพ พัฏฐาเนสุปาติทิตาสาริลาธาตุโพธิงพุทธรูปังสกาลังสัทธานาคาโลเก เท วะโลเกพระมะโลเกชัมพูทิเปกาทิเปสาริลาธาตุเกสาธาตุโยอาระหันตาธาตุโย เจ ติยัง คัน ทากูติงจาตุราสิติหาเสธรรมขันเท สัพ เพสังปาทาเจติยังหังวันทามิ สัพ ภาโส สาธุ สาวันทามหาธิลากันเนาะวันทามหาธิลาวันทามิ พันเตสัพพังอาปาราทังกามาทาเมพันเต มายาก าตังพุญญังสามินาอนุโมทิตาพัง สามิ มินากาตังพุญญังไมหังทาตาพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ บัดนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตัน พร้อมกันนั้นพระมหาเถระจำนวน10 รูปได้เมตตาอธิษฐานจิตนั่งปรกเป็นเวลาชั่วโมงกว่าเป็นตีเรียบร้อย ต่อไปนี้เจ้าหน้าที่จะได้นำทายธรรมเข้าเทียบต่อหน้าพระสงฆ์และปนานจะได้กล่าวคำถวายลำดับต่อไปก็จะได้เจริญพรต่างเจ้าภาพได้เข้าประเคนตามลำดับประเคนเป็นมติ เฉพาะแถวหน้าบดายแถวหลังคณะสงฆ์พระเจ้าหน้าที่ได้ประเคนเรียบร้อยไปก่อนแถวหน้านี่จะประเคนเป็นมติ ตอนนี้ก็ญาติโยมก็ขยับขยาย
พิธียังบ่แล้วดีแต่เตื้อยังจะมีการเตดแถมสามกันปฐมสมโพธิพุทธาภิเษกแล้วก็ธรรมจักรปฐมสมโพธินั้นก็จะได้นิมนต์ท่านปลัดจำนันสุธีโลหรือว่าครูบาสิมื่นได้เตดธรรมปฐมสมโพธิส่วนธรรมพุทธาภิเษกก็นิมนต์ท่านชัยวัฒน์นาคเสโนหรือว่าตุลุงยองธรรมจักรกับปวัตนสูตรก็นิมนต์ท่านมหาสมชาติชาตปัญโยอันนี้รอบสุดท้ายรอบดึกประมาณเที่ยงคืนตอนนี้จะรับก็นิมนต์ไปรับก่อนถ้าบัดรับก็อยู่ต่อตอนนี้พระเจ้าหน้าที่กำลังนำทายธรรมเทียบตรงหน้าพระสงฆ์นั่งปรกจะเจริญพรเจ้าภาพตัวแทนจำนวน8ท่านได้ประเคนเป็นมติเฉพาะแถวหน้าส่วนแถวในนี่ศรัทธาเป็นแม่ยิงเข้ายากก็อนุญาตคือกับพระเจ้าหน้าที่ได้นำทายธรรมประเคนเรียบร้อยไปก่อนบัดนี้เจ้าหน้าที่พระสงฆ์ได้ช่วยกันได้นำทายธรรมเทียบต่อหน้าพระสงฆ์สำหรับทายธรรมนั่นก็จะมีสมุดที่เป็นที่ระลึกพระเจ้าสี่สองเมืองแล้วก็มีเหรียญ2 เหรียญเหรียญพระสี่สองเมือง1 เหรียญแล้วก็เหรียญแม่นางแก้ว1 เหรียญบัดแต่นั้นก็เป็นหนังสือการหามื้อจันทร์วันดีอนุสรณ์งานบำเพ็ญกุศลประชุมเพลิงศพป่อวิมอนนวลติปละซึ่งได้ประชุมเพลิงไปเมื่อวันที่26 กุมภาพันธ์ 2565 โยมป่อวิมอนนวลติปละนั้นเป็นโยมป่อของท่านพระครูชลทานพิทักษ์นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีแผ่นยัน42 เมืองซึ่งได้ออกแบบโดยหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินแล้วก็จัดสรรโดยท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้มอบหมายให้ท่านมหาสังวรวัดแม่ห้องไคเป็นธุระติดต่อประสานงานจนเรียบร้อยงดงามด้วยดีบัดนี้เจ้าหน้าที่พระสงฆ์คณะสงฆ์ได้ช่วยกันได้เทียบทายธรรมเรียบร้อยก็จะได้เจริญพรเจิญป้อนานสิงโตวันนี้ได้ทำหน้าที่เป็นมัคคณายกนำกล่าวคำถวายตามลำดับไปขอเจริญพรเจิญพี่น้องทุกท่านได้กล่าวคำถวายโดยตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบเสร็จแล้วว่าตามเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตกัปปิยะพันธานิสัปปะริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิกัปปิยะพันธานิสัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายกับปิยพันธ์พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับกับปิยพันธ์กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเถิด สาธุ เชิญพ่อกำนันองค์อาจขัดพ่อกำนันองค์อาจขันใจกำนันตำบลแม่เจดีย์ใหม่ได้ประเคนขันพระพุทธขอเจริญพรในนามตัวแทนของพี่น้องศรัทธากำนันผู้ใหญ่บ้านที่ได้มาช่วยกันคนหินคนทรายเวลาได้ขอกำลังตังมวลชนก็เปิ่งป้อหลวงป้อกำนันเขาเจริญพรเนอะป้อกำนันองค์อาจขันใจลำดับต่อไปจะเป็นการเข้าประเคนทายธรรมถวายพระสงฆ์ตั้งแต่ประธานสงฆ์เป็นต้นไปขอเจริญพรป้อกำนันองค์อาจแถมกำหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วโยมเปิ้นได้ขออนุญาตกลับไปก่อนเพราะวันพุธก็จะต้องไปเตรียมตั๋วที่จะเดินทางมาร่วมแถมป้อกำนันได้ประเคน2ตีประเคนพระพุทธและประเคนตีประธานสงฆ์ประเคนหลวงพ่อพระครูนิวิตศิระสังวรขอเจริญพรป้าหลวงวิสิตผู้ใหญ่บ้านบ้านบวกขอนประเคนลำดับต่อไปธรรมภาพจะอ่านรายชื่อตามลำดับและเจริญพรโยมขึ้นเข้าประเคนตามรายชื่อดังต่อไปนี้เจิญคุณพัฒนันท์วิจิตรไพศาลแม่เอ้ยชุติวงศ์แม่จิรพันธ์โมป้อแม่ฟองจันทร์คนเที่ยงโยมพัฒนิตราพรหมมินทร์และแม่ครูธนวันเจริญพรตัวแทนพี่น้องศรัทธาปางน้ำทุเจริญพรเลยพี่น้องศรัทธาบ้านปางน้ำทุตัวแทนของพี่น้องศรัทธาบ้านขุนลาวเจริญพรพี่น้องตังปางน้ำทุแล้วก็ขุนลาวนี่เปิ้นเปลี่ยนกันมาส่งเข้าตุเจ้าเวลาพระสงฆ์เปิ้นมาเข้ากรรมก็ดีเปิ้นมานอนก็เปลี่ยนกันมาปางน้ำทุมาวันขุนลาวมาแหมวันถ้ามีศรัทธาตึง2บ้านนี่ก็ตุเจ้าก็กันเข้าอันนี้อนุโมทนากับพี่น้องปางน้ำทุแล้วก็พี่น้องขุนลาวตัวหลังจากที่ประเคนแล้วก็เจริญพร ทุกท่านได้ไปนั่งที่รับรองเดิมแล้วก็เตรียมตรวจน้ำฮับปอนตามลำดับพระสงฆ์ฮือปอนแล้วก็เป็นจบพิธีอุบาจารย์ที่มีภารกิจเพิ่นก็จะกลับไปจำวัดที่วัดบางตนเปิ้นมีกุศลเจตนาเปิ้นก็จะได้นอนที่ม่อนพระศรีสองเมืองเพราะวันพุธนี้เวลาตี 4ก็จะได้เจริญพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและสวดเบิกเนตรไขตาพระเจ้าทำลำดับไป
บัดนี้โยมทุกท่านได้ประเคนเรียบร้อยเจิญทุกท่านได้รับปอนขอกราบนิมนต์ครับนิมนต์ครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยะถามณิโชติลโสยะถา สัพพิติโยวิ วิ วั วัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตตาลายโยสุขิติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสาเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง สัพพะพุทธานุภาเว เวนัสสะปะธรรมานุภาเวนัสสะปะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนังนังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธัมมัคขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะ เจนะ นัสสาวกานุภาเวนัสสะเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏตะโกยะสวัตตะโกปะละวันตะโกวันนาวัตตะโกสุขวัตตะโกโหตุสัพพะทาทุกขโรขพยาเวระโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจักเตชะสาชัยเศรษฐิธานังลาภังโสเทภาคายังสุขังภารังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวทิจยาสวะสัตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภาวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธ
ทานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเต สาธุสาธุสาธุกับนิมนต์และเจริญพรเชิญทุกท่านได้ตั้งจิตเป็นสมาธิสักครู่หนึ่งซึ่งจะได้น้อมระลึกนึกถึงบุญบารมีของพระเดชพระคุณทั้งสองที่ท่านได้มาริเริ่มในการสร้างม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์เจ้าทุกรูปแล้วก็เชิญศรัทธาเราทั้งหลายทุกคนท่านที่เคยได้สนองงานพระเดชพระคุณทั้งสองหรือเคยได้ร่วมงานกับพระเดชพระคุณทั้งสองคือพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณและพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมนั้นกราบนิมนต์และเชิญทุกท่านได้นึกถึงหน้าท่านทั้งสองเสมือนว่าตัวท่านได้มาร่วมพิธีกับหมู่เฮาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเกือบสุดท้ายนี้แล้วขอน้อมระลึกนึกบุญกุศลที่ครูบาอาจารย์เจ้าและศรัทธาทั้งหลายได้ปฏิบัติมาน้อมเป็นกุศลถวายให้พระเดชพระคุณทั้งสองปฏิบัติพร้อมกันขอนิมนต์และเชิญทุกท่านกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญทุกท่านต่อไปตั้งใจแผ่เมตตาว่ากันกับอิตังตานากัมมังเอมปานาปัญจโยโหนโตโนเนจังเอตังละกัมมังเนปานาปัญจโยโหนโตโนเนจังเอตังวานากัมมังเนปานาปัญจโยโหนโตนิจังยังกินจิโกสาลังกัตตาปังกัมมังจัมเปญิเตหิกาตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยวาอัสสะมิงธาเนอาติงกาตาติงกาโยกาสันตาสัมปัสสันตานังทงกีอัตตานังบาลีหาลันตุมาตาบิตาสุงเกตาทุกขัมปะมุนจันตุสัมเบยติกาสุงเกตาโอนตุทุกขัมปะมุนจันตุสัมเบยติกาสุงเกตาโอนตุทุกขัมปะมุนจันตุสัมเปปิสาสัมเปสัมเพเปตาสุงเกตาโหนตุทงคำปะมุนจันตุสัมเปนักขตา
ตาโหนโตทงคำปะมนจันตุสัมเปเตวาสุงเกตาโหนโตปามนจันตุสัมเปอาจาริยมปัจจายาสุงเกตาโหนโตทงกาจันตุสัมปะตินังสามิชันตุปอนป้อนหนานแล้วก็ลาพระเนอสัพพิวัตตันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตวันตรายโยสุขีติกายโกภวะอภิวาตานาสิริสานิจังวุฒาปจายโนจตารโลธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังภาลังกายเยนะวาจายะวาเจตัสสาวาพุทเทกุกัมมังปะกะตังมะยายังพุทโธปฏิคังหันตุอาจยันตังกาลันตะเลสังวลิตุงวะพุทเทกายเยนะวาจายะวาเจตัสสาวาธัมเมกุกัมมังปะกะตังมะยายังธัมโมปฏิคังหันตุอาจยันตังกาลันตะเลสังวลิตุงวะธัมเมกายเยนะวาจายะวาเจตัสสาวาสังเคกุกัมมังปะกะตังมะยายังสังโฆปฏิคังหันตุอาจยันตังกาลันตะเลสังวลิตุงวะสังเคอันทะธานิมะยังพันเตคัจฉามะเปากิจามะยังพาหุกาละนิยายัสสธานิตุมเหกรังมัญญาธาสาตุพันเตสาตุพันเตสาตุพันเตเป็นว่าจบพิธีในวาระแรกขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้พักผ่อน ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวัตเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังอปาลาจิตาปันลังเกสีเสปัทวิโปกะเลเกสาปะปุตตานังอาคาปะโตปะโมทัติสุนักตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหตสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพรามเรสุปทากินังกายกรรมังวาจามังปะทากินังปะทากินังมโนมังปะเนติเตปะทากินากินานิกตวานลพันตเทปะทากิเนกาศรัทธาญาติโยมที่จะเดินทางกลับนั้นไผ่ที่พอมีกำลังก็เจริญพรได้ช่วยกันเอาเก้าอี้ซ้อนๆไว้ก่อนแล้วก็ช่วยกันเก็บตังในส่วนขยะไผ่ที่พอมีกำลังก็เมตตาให้มัดถุงที่เต็มแล้วก็หิ้วเอาไว้ไปตังลุ่มเอาไว้ที่ข้างกวานที่หลอกที่เปิ้นดึงขึ้นมานี่กำเนอะศรัทธาที่จะกลับลงไปเพราะว่าวันพุธก็จะมีขยะชุดใหม่ขึ้นมาถมะตุเจ้าอยู่บนนี่เพียงแค่6 ตนก็วันพุธก็จะเอาบะแปะก็ขอพ่อแม่ศรัทธาเฮาช่วยกันกำเนอะ
ถ้ำฟังปิกเตือก็ช่วยกันเอาถุงขยะที่เต็มแล้วนั้นเอาเจือกมัดปากถุงแล้วก็ติ้วลงไปตั้งลุ่มเพื่อกำเนาะช่วยกันกำช่วยกันก็เดี๋ยวตั้งบนนี่ก็จะปรับสถานที่ตั้งลุ่มก็จะนิมนต์ท่านชัยวัฒน์นาคเสโนถ้าตั้งบุญพร้อมเป็นไผก็คันเวลาสัก15 นาทีกำเดียวก็จะได้จัดสถานที่เทศธรรมต่อไปจะไปลืมเนอะศรัทธาเอาถุงขยะลงไปตัวจ่วยตุเจ้ากรรมเพราะว่าวัดบะมีศรัทธาเนาะม่อนพระศรีสองเมืองนี่บะมีศรัทธาประจำเฮาก็จ่วยกันพอถุงขยะอันใดที่มันเต็มแล้วก็จ่วยเอาเจือกมัดแล้วก็ติวลงไปคือกำเนอะบรรพุกก็จะมีขยะชุดใหม่ขึ้นมาแหมเมาะนะบรรพุกช่วยกันอันนี้มนต์ครับตั้งร่มขั้นรายการประมาณ15 นาทีเดี๋ยวเตรียมสถานที่นิมนต์ตั้งร่มบนเลยครับต่อเนื่องเสียงมันจะเงียบไม่ตัวนี้ทานมดไปแล้วเนอะเปลี่ยนทานเหตุกรรมก่อนเปลี่ยนทานแล้วก็เอามาแล้วขาดตอนเนาะขยมที่มาส่งครูบาสังฆะโยมที่เป็นอุบาสิกาแม่ยิงก็ได้ขึ้นมาบนนี่เนอะเก็บแก้วเป่าอย่างที่เป็นของเก่าเอาถุงมาใส่เก็บกวาดช่วยกันบ่ต้องไปกัวเก็บช่วยกันตั้งบนนี่ขึ้นมาได้นะเก็บอย่างที่เป็นแก้วกาแฟกาเนี่ยช่วยกันกระดาษทิชชู่ย้ายไม้ไปตั้งลุ่มบุญเลยเจริญพรนิมนต์ครับ แต่บัดนี้พิธีกรรมในเบื้องต้นในการพุทธาพิเศษกเสพซ่อมย้อมยกสาลูปิมป่าเจ้าข้าเจ้าสี่สองเมืองอุตาพิเศษกเหรียญพระเจ้าสี่สองเมืองเหรียญเจ้าแม่นางแก้วและพุทธาพิเศษกพระธาตุสี่สองเมืองอันดับแรกนี้ก็จบเรียบร้อยบรมวลก็เดี๋ยวแม่ยิบที่ตัวเนอะแม่ยิบไปเลยคนละชุดเนอะนะพยัญชนะผืนหนึ่งแล้วก็สมุดชีผืนหนึ่งเนอะยิบไปเลยนะคนละผืนละผืนเนอะในช่วงนี้ก็ขอเวลาเตรียมด้านบนสักครู่ถ้าทายาทโยมที่มาร่วมงานคืนนี้ถ้ายังบักกับจะร่วมฟังน้ำฟังธรรมตัวก็เจริญพรได้เนอะนะร่วมอยู่ด้วยกันเต้าแจ้งตอนนี้ก็การโกนเข้าติบหรือเข้ามาทุกประญาติก็ยังไปบัดเกิ่งเตื้อเนาะตอนนี้ก็เริ่มใส่เข้าละเนาะถ้าทายาทโยมที่อยู่ตั้งลุ่มตั้งป้างถ้าเคลียร์อย่างใดก็ช่วยกันเคลียร์ในวันนี้กล่าวกับผมก็ขอกราบขอบพระคุณพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะวาสังฆาธิการครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ที่เคารพอย่างสูงที่โปรดเมตตาได้มารับไตรยทานอบรมสมโภชสูตรมนต์ตันในค่ำคืนนี้ฟังใจอย่างยิ่งว่าสถานที่นี้จะได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ได้ขึ้นมาเยี่ยมเยียนได้ขึ้นมากราบไหว้สักการะบูชาในส่วนของพระศรีสองเมืองในช่วงนี้ศรัทธาญาติโยมที่มาบูชาพระแพรก็ปัจจัยใส่ตู้เลยโยมเนอะตะได้ก็ตามเจตนาแล้วก็โยมก็ยิบนี่ไปแผ่นหนึ่งพยัญชนะแผ่นหนึ่งจาตุเนอะยิบไปเล่มหนึ่งแล้วก็อันนี้ผืนหนึ่งเนอะพยัญชนะถามตัวนี้มันได้ทับตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ที่จะเดินทางกลับวัดกลับวากลับบ้านกลับจองก็ขอเดินทางโดยความสวัสดิภาพโดยความทำวันพรุ่งนี้มาลืนถ้าหากบัติดไหนก้าวกับผมก็ขอกราบนิมนต์มาร่วมบุญด้วยกันแฮมเนอร์ร่วมบุญด้วยกันเนาะ
พิธีวันพรุ่งนี้ก็จะมีอยู่ตอนเช้าเราจะได้เบิกเนตรไข่ตาพระเจ้าสี่สองเมือง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์เก่าองค์แก่ประจำบนม่อนตรงนี้นะที่เฮาฮ้องว่าม่อนสี่สองเมืองนั่นคือมันอยู่บนดอยจอกป๊อกจอกป๊อกสักมาขึ้นมากับเสาโหเหมือนกันนี่นะโยมยิบสมุดฉีกไปเล่มหนึ่งพยัญชนะผืนหนึ่งเนอถ้าใครบูชาพระนะยิบเลยนะยิบเลยโยมเนอนะแจกคือเนาะก็ปุ้นกะหัดปุ้นเลยชัดอยู่ตรงปุ้นเนาะกับวัดเมื่อคืนนี่ก็ได้เมื่อวันก็ได้เขาสะดวกตอนใดลาใดเนาะบุญมาถึงแล้วบุญมันได้ทุกที่ทุกเวลาบุญประจำกัดการประจำกัดเวลาประจำกัดที่ชะตาญาติโยมเสร็จแล้วโยมก็ยิบนี่ไปเนอยิบนี่ไปเนอนะสมุดฉีกนะแล้วก็พยัญชนะหนึ่งผืนเนาะแม่ครูช่วยดูกรรมนะค่ำคืนนี้เดี๋ยวสักครู่เราจะได้ฟังน้ำฟังธรรมเป็นกันแรกคือพุทธาภิเษกญาติโยมที่อยู่ยังวักกับจะร่วมฟังน้ำฟังธรรมก็ร่วมจะทำบูชากันเทศก็เจิญได้เนอนะบางผู้ท่านพูดว่าอีแม่มานอนเพะนี่นะมานอนเพะเนาะตกลงไม่ตีตุนได้หมูเนอแต่มาหมูจักไม่ตีตุนได้หมูถ้าญาติโยมนี่คือยาพยัญชนะที่หลวงปู่ครูบาอาจารย์ได้ร่วมได้ทำขึ้นมาชุดละเล่มเนอะชุดละเล่มนะพยัญชนะผืนนะแล้วก็หมูฉีกเล่มเนาะอันจะหมกไข่คนนะจะตาญาติโยมเนอะบูชาผ้าแพรแล้วก็เอาใส่ในตู้เลยเนอะแล้วก็โยมไปอธิษฐานมัดเนาะสัญลักษณ์ของพระสี่สองเมืองพระธาตุเจ้าของเฮานี่วันพรุ่งนี้จะได้ตอนบ่ายจะได้ยกชัดละจะตาญาติโยมวันฮือวันที่20ก็จะได้ต้อนรับหัววัด250หัววัดก่อนนะจะตาญาติโยมเนอะซึ่งเฮาท่านทั้งหลายนั้นได้ร่วมกันสร้างกันมาโดยตลอดท่านพระครูบ่อยู่ด้วยกันนี่ก่อนกะท่านพระครูร้องนอนหน้าโอ้สาธุเนอะท่านครูหลวงพ่อเลขาเจ้านำเลขาวัดเจ็ดยอดเนาะจำชื่อเพิ่มได้สุมาภัยในช่วงนี้การกวนข้าวติบตอนนี้วันพรุ่งนี้เจ้าเนี่ยเขาจะได้ถวายเข้ามาทุกประญาติจะตาโยมควักอย่างกระแปลงไว้เรียบร้อยหมดละควักตองเรียบร้อยหมดนะตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพระคุณวิศิรสังวรจะนอนนี่กับนอนเนาะกราบไหว้สาบารมีหลวงพ่อครับเนออันนี้ก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มาเป็นประธานสงฆ์วันพรุ่งนี้ก็จะมาวันมะรืนก็จะมาเนาะสถานที่นี้จะเป็นสถานที่สักการะบูชาหนึ่งในนั้นประเพณีส่งน้ำพระเจ้าสี่สองเมืองต่างอำเภอเวียงป่าเป้าก็ทำประจำทุกปีในวันแฮม1 ค่ำวันที่เขาเข้าพรรษานะแฮม1 ค่ำก็เป็นประจำทุกปีนะแล้วโอกาสวันหน้าเขาก็จะมีบนของว่าประเพณีส่งน้ำพระธาตุสีสองเมืองพระเจ้าสีสองเมืองและพระธาตุสีสองเมืองสถานญาติโยมเอาจอมเลยตู้เลยแม่เจตนาบุพเจตนาไปที่ตั้งยิบเลยแม่เนาะยิบเลยผ้าแพรถ้าจะให้เกิดวันอย่างเจ้าสีอย่างก็ได้นะเกิดวันติดเจ้าสีแดงก็อยู่ที่เจตนาเนอะเราไปมัดอธิษฐานมัดที่ชัดนี่นะโยมอธิษฐานมัดที่ชัดนี่เนาะชัด2 ชัดนั่นเป็นของดอยตุงชัดอันกลางนั้นดอยสุเทพเนอะอันกลางนั้นดอยสุเทพนี่ก็จะได้ฮือชะตานาบุญเขาเนี่ยร่วมกันได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันหมดทุกผู้ทุกคนทุกหมู่เราทุกสถานที่ที่เดินทางมาร่วมกันนี่เพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ของทุกท่านทุกคนภายในมณฑลพิธีนี้เขาก็จะร่วมกันจัดพรุ่งนี้วันหนึ่งในการยกชัดเนี่ยสถานญาติโยมพรุ่งนี้วันหนึ่งเนาะโอ้ตอนบ่ายแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะมีแห่วันที่20เนอะวันที่20จะมีแห่ผ้าแห่ผ้าข้าวต้มพวกนี้อาตมาภาพข้าวต้มถวายพระสงฆ์ข้าเจ้าแล้วก็พอหลวงบอยเพิ่นยกเลื่อนไปเป็นวันที่20ไปละอาตมาภาพเป็นรับเจ้าภาพเนาะพวกนี้ถ้าทานญาติโยมจะเอามาตัวก็ได้นะเป็นหยังมาเพื่อแผ่บุญด้วยกันเนี่ยเนาะได้เอามาตัวก็ได้อาตมากับแม่บุญธรรมพ่อบุญธรรมครับพ่อบุญธรรมสั่งคำฟันเนาะร่วมกันพ่อจะเอามาตัวก็ได้แบบเป็นอย่างได้อยู่ได้ถ้ามี
พรุ่งนี้อาตมาภาพได้นะก็อนุโมทนาสาธุเนอร์ทุกท่านทุกคนที่มาร่วมบุญกันตอนนี้ด้านบนกำลังขมันจัดสถานที่เพื่อจะเทศนาธรรมเพื่อเป็นมังกละเป็นมังกละอันประเสริฐวันที่20เนอะแต่กี้ค้างไปเพิ่นจะมีพิธีแห่ผ้าห่มพระธาตุเนอะจะถาญาติโยมในด้านพระธาตุดอยสุเทพเพิ่นก็จะตั้งขบวนกันที่ศาลเจ้าแม่นางแก้วในด้านของพระธาตุดอยตุงของอำเภอเวียงเป้าเพิ่นก็จะตั้งกันที่ยูเทิร์นยูเทิร์นมี2ผืนนี่เวียงเป้าเนาะจากนั้นเชิญชวนมาร่วมกันเนอะวันที่20เนาะหลังจากที่เฮายกชัดแล้วเฮาทับหัววัดเฮาอย่างนี้จะม่วนงานสันเราแล้วก็มีซอให้ฟังเนอะเล่าขานตำนานประวัติพระธาตุที่2เมืองเนี่ยแล้วก็บ่อนเจ้าแม่นางแก้วโดยแม่ครูแสงซึ่งก็แล้วก็เล่าขานประวัติครูบาอาจารย์ที่ได้ก่อสร้างห้างแปลงบอกว่าจะเป็นอันนี้ไม่ขัดเนี่ยทานหมดครับบอกว่าจะเป็นสมเด็จพระเดชพระคุณท่านพระครูพระเทพสุทธิธาจารย์เนาะอดีตผู้ปกครองสงฆ์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูวัดอดีตเจ้าหน้าอำเภอเวียงบ่อเป้าที่ได้มาก่อร่างสร้างแปลงตรงนี้เนาะซึ่งในการนี้เราทั้งหลายก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะได้จัดการจัดงานขึ้นให้สำเร็จเสร็จสิ้นในรุ่นของเรานี่โยมแม่ดีเนอะขยะก็ช่วยกันไปของเป็นบุญเป็นกุศลเติมแท่งเนอะให้ได้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใส่ตู้หันไหมเสร็จแล้วก็ยิบเลยผ้ายันผืนหนึ่งกระดาษชุดฉีกเล่มหนึ่งเอาไปใช้ประโยชน์เนอะเอาไปจดอย่างต่างๆ เอาไปชดอะไรอย่างต่างๆอันนี้ก็ทาญาติโยมเฮาตังครูบาอาจารย์ก็ได้ช่วยงานกันตั้งแต่ต้นมาบางครูท่านก็มานอนแฮมแก้มมืออย่างอาจารย์บรรยงตุลุงดอยเนี่ยนอนแฮมแก้มมืออาตมาภาพก็นอนอยู่ในป่าโคในป่าพุ่นตอนนี้นอนตั้งแต่วามาละเนาะตอนนี้ก็ศรัทธาที่ยังบ่ปิกจะอยู่ก็จัดเก้าอี้นั่งเนอะวันนี้มีหลายท่านที่บ่ปิกจะนั่งฟังธรรมผูกแรกกับพุทธาภิเษกท่านอาจารย์ตุลุงยองเนาะตุลุงยองจะได้เทศนาธรรมผูกที่2ก็อาตมาภาพบรมสมโพธิผูกที่3ก็ธรรมจักรของท่านมหาสมชาติเนาะอาจารย์มหาสมชาติก็อธิษฐานเอาเด้อเนี่ยยอดชัดเขาจะได้มียศถาบรรดาศักดิ์สูงทรงขึ้นไปอยู่ตรงบนแล้วขอให้มันสูงขึ้นไปทำการค้าขายของเจริญงอกงามไพบูรณ์ของสูงส่งเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาตั้งใจกันปรารถนากันมาตั้งแต่ต้นก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นในแห่งวัน2 วันนี้ละเนาะแห่งวัน2 วันนี้ละแล้วสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่เข้ามาสะดวกขึ้นสะดวกละบันไดก็แปลงไว้อย่างดีอย่างงามด้านตะวันตกบันไดก็ใส่ฮาวกลางเรียบร้อยเกาะกำขึ้นได้สบายศรัทธาญาติโยมเนาะซึ่งในค่ำคืนนี้เฮาก็ได้ร่วมกันอธิษฐานจิตร่วมถึงพระครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ใหญ่ได้สวดโยโกห้องเป็นบริมวลเบื้องต้นพรุ่งนี้เจ้าปุถจะมีไข่ตาอยู่นะศรัทธาญาติโยมนี่ก็รอดูเน้อองค์สารูปปิมปาเจ้านี่ตอนนี้ปิดทองคำแท้เหลืองอารามจากองค์เดิมตอนนี้องค์ที่จริงก็องค์เดิมนั่นแหละแต่ผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งผ่องใสขอบคุณอนุโมทนาสาธุท่านเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าภาพกันในการปิดทองนี่50,000 บาทศรัทธาญาติโยมเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีที่งามท่านใดที่ได้ร่วมทำบุญสร้างบันไดก็ดีนี่โยมแม่เขาร่วมบุญสร้างบันไดคนละปันนี่เป็นบันไดกายขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้ามหาเนรปานเนาะก็ร่วมกันมาโดยตลอดและในส่วนของพิธีกรรมตามลำดับลำดาแล้วมันก็จะเป็นช่วงของตอนเช้านี่ตอนเช้านี้ก็จะได้ไข่ตาพระเจ้าสวดมนต์รอบหนึ่งแล้วก็ถวายเข้ามาทุกประญาติได้เข้าพุทธญาติเสร็จแล้วเขาก็จะถวาย
ต่างจากพิธีเซตวัดพุทธกันเนอร์เพิ่นถึงจะถวายถึงพระพุทธรูปถึงพระธาตุถึงศาลาในเสนาสนะต่างๆเนี่ยเป็นของพระพุทธศาสนาบ่ได้เจาะจงเฉพาะเจาะจงเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งนะเป็นของพุทธศาสนาเลยนะแต่ก็จะมีครูบาอาจารย์มาขึ้นมาดูแลอีพ่อเอาไปมัดเลยมัดอธิษฐานมัดเนอะนะเขาจะมัดส่วนใดก็ได้นะเขาเพิ่งใจจะมัดส่วนใดขออธิษฐานบุญบารมีเนี่ยขอให้ชีวิตข้าเจ้ากางกุงรุ่งเรืองนะขอใครทำงานขอให้มีหน้าที่การงานสูงส่งนะเป็นข้าราชการเป็นอย่างก็ดีนะค้าขายก็ของร่ำรวยนะมีเงินมีทองใจจ่ายเนาะได้ส่งลูกเตาเราหลานได้ทำได้เฮียนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายเนอะนะในช่วงพิธีกรรมภาคแรกนะจบสิ้นไปแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นภาคที่สองก็คือการเทศนาธรรมแล้วถ้าต่างบนพร้อมแล้วกับนิมนต์บอกกับเด้อนะครับเนาะวันนี้ปู่จานปิกแล้วก็ นะจะได้กราบนิมนต์องค์เตศคืนเตศเนาะตอนนี้จัดสถานที่อยู่นะพอเข้ามาทุกปัญญาตอนนี้ก็กลควัดแล้วนี่โคตรละคนเขาบอกโคตรจะควัดเนาะโคตรเข้าใส่ละนะโคตรเข้าออกแล้วสถาญาติโยมตียังแบบปิกเดี๋ยวฟังเตศไปตัวช่วยกันเอาเข้าใส่นั่นตัวเนอะคนเขาว่าใส่เนาะใส่กระทงตองนะควักด้วยกันใจเนาะพระพุทธเจ้าก็ถึงจะถวายนะอันนี้ก็เข้ามาตุปญาติ49ก้อนที่พระองค์ทรงฉันแล้วก็อธิษฐานลอยถาดว่าถ้าหากตัวข้าพเจ้านี่จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณของถาดทองคำเนี่ยลอยทวนน้ำขึ้นไปพระองค์อธิษฐานเสร็จวางถาดลงแม่น้ำปรากฏว่าน้ำน้ำว่าถาดนั่นลอยขึ้นมาไหลลอยไปแล้วก็หมุนติ้วไหลลงสู่รันบาดาลปื้นบาดาลไปซ้อนถาดที่เคยมีพระเจ้าตรัสรู้องค์หนึ่งองค์ก่อนนั่นแหละดังกริ้งพญานาคก็สะดุ้งตื่นมาโอ้บ่เดี๋ยวนี้มันหนึ่งพุทธันดรแล้วนี่มีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่องค์แล้วนี่นะพญานาคตื่นขึ้นมาหูได้ทันทีหนึ่งพุทธันดรชะตาญาติโยมขึ้นมาเตอะเนาะแล้วก็องค์พระเจ้าองค์ต่อไปนี่ตีเขาเข้าใจได้หูกันว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยนะเขาก็บอกหูว่าพระองค์ท่านจะมามีรูปหลากลักษณะอย่างใดนะเขาก็ทำบุญกันไปนะเพื่อจะได้เป็นบุญมีกุศลมาแน่นะทำบุญเป็นนักอาจจะได้เกิดมาในยุคพระศรีอริยเมตไตรก็ได้ศาสนาพุทธของเขาเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเขาเนี่ยก็ผ่านพ้นมาละ2,665 ปีก็ดำเนินการกันมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตการมาจนถึงปัจจุบันการนี้หลักสถานที่ต่างๆก็สร้างขึ้นเพื่อทนุบำรุงพุทธศาสนากรรมว่าทนุบำรุงพุทธศาสนานั่นก็คือการช่วยกันกำจูศาสนาคือบ่ให้เสื่อมถอยให้ศาสนาเนี่ยรุ่งเรืองไปจนตราบ5,000 พรรษาเนี่ยศรัทธาญาติโยมเนาะก็ขอเจริญพรทุกท่านในช่วงที่เฮายังบัดกับกันเตื้อในช่วงการที่เฮาจะได้ทำบุญพรุ่งนี้เช้าก็จะได้มาร่วมทำบุญด้วยกันแหมพรุ่งนี้เช้านี่ใครมีข้าวกล่องใครมีอาหารก็เจริญพรติ้วมาตัวเนอมาถวายพระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาถวายครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าถ้านับแล้วคืนนี้ท่านพระครูบนนอนนี่ครูบาอาจารย์นอนนี่ก็จะประมาณ10 กว่ารูป10 รูปได้10 กว่ารูปได้เนาะก็ไม่นอนเพิ่มเติมไม่แหมในช่วงตอนเช้าก็จะต้องฉันเจ้าก่อนเป็นข้าวต้มพรุ่งนี้อาตมาภาพก็จะต้องเป็นเจ้าภาพแล้วเป็นรับเอามาเนาะข้าวต้มมาเป็นถวายแด่ครูบาอาจารย์เนาะอันนี้ก็ถือว่าเขาได้ฮือพละกำลังได้ฮือสติปัญญาให้ได้ฮือเลือดได้เนื้อครูบาอาจารย์ฉันแล้วก็จะได้มีพละกำลังในการปฏิบัติธรรมในการสืบทอดพุทธศาสนาในการดูแลวัดวาอารามต่างๆก็ขออนุโมทนาและก็ขออนุโมทนาอย่างยิ่งอย่างแม่ครูท่านธนวันเนี่ยโอ้มาคนเดียวไปคนเดียวปิกคนเดียวแปมพอมาช่วยแต่งช่วยแปลงนี่สะปะสะเปดร้อยอันปัญญางเปิ่นก็ไม่ได้คิดยังเอาบุญวะขอครูบาก็ขอบุญอนุโมทนาเนาะเอาบุญอย่างเดียว
นะท่านที่มานี่ก็ไม่ได้หวังอย่างหวังบุญนั่นนะบุญเป็นที่เปิ้งของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย บุญกินบะเสี่ยงเนาะบุญนั้นกินบะเสี่ยงทำไปเตอะบะเสียลายจากสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแหลงลาอมตะมหาเนรปานถ้าเราตั้งทั้งหลายบ่ทำบุญแล้วถ้าเรารับตาลาโลกไปบ่มีอย่างมาใจมากินนะในภพภูมิที่เราอยู่ก็พูดถึงว่าฮ้อนบ่ได้อาบอยากก็บ่ได้กินมื่นตาพอเปิ้นมาเปิ้นกินกันลุบเฮาก็บ่ได้กินกับเปิ้นไปรู้เปิ้นกินก็ได้จะยมพิบาลมือเหมาะนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บุญทั้งนั้นเนาะบุญอย่างเดียวใครอยากได้บุญก็ต้องทำเอาเองนะบ่มีบุญบ่มีแจก บุญบ่มีขายนะอยากได้บุญก็ต้องทำเองบุญนั่นเป็นสิ่งผมว่าบุญนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสตาโยมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเติมตุ้มเฮาเนี่ยอยู่สุขสบายเขาสังเกตคนทำบุญขณะประเด็นนี้พวกเด็กก็ยังทำบุญกันนะตะกี้เลี้ยงแถวกันเต็มนี่นะทำบุญอย่างทำบุญบูชาผ้าแพรมัดชัดไปยอดไปผูกมันจะมัดห้องคำว่าผูกดีกว่าผูกที่ชัดนะอธิษฐานเอาการขายก็ดีเรียนหนังสือก็ดีทำงานก็ดีเป็นข้าราชการก็ดีขอให้มียศถาบรรณศักดิ์กล้าขายของร่ำรวยขายแม่นขายหมานของสุขภาพร่างกายแข็งแรงของชีวิตข้าเจ้ารุ่งเรืองเจริญสูงขึ้นไปนี่อยู่ที่กรรมกรรมพัฒนากรรมเมืองว่าจะกรรมไทยเขาเรียกว่าอธิษฐานฉะนั้นค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเป็นปฐมะคือปฐมฤกษ์ในการสวดบนตันนี่นะเสร็จสิ้นบรมวลเนาะตาญาติโยมเขาก็บัลลืมกันช่วยกันดูกันมาตลอดนะโดยเฉพาะคณะผู้ทำงานครูบาอาจารย์พระสงฆ์เขาเจ้านี่โอ้พระเดชพระคุณท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงแดงของเขานี่วันนี้มาแปลกเนี่ยใส่ผ้าสีลาดนิยมถามว่าอย่างนั้นโอ้สะโปกอังสะรุดมดรถใหม่มดโอ้ยหลวงปู่หลวงพ่อเคยเนาะแล้วก็อังสะนี่ก็จะซื้อแบบเปิ้ลก็จะได้นะต้องตัดเอาเองเนาะเพราะห่างหลวงพ่อพระครูเปิ้ลใหญ่สูงนะอันนี้ก็ใครทำบุญก็เจริญพรเนอนะอันนี้ก็ท่านก็มาติดมาตำมาช่วยเหลือตั้งแต่ต้นถึงปัจจุบันเนี่ยจะตาจะโยมแม้กระทั่งเจ้าแม่นางแก้วท่านพระครูชนทานที่เปิ้ลก็ไปดูแลในเรื่องการทำบุญพิธีบริจาคกุนน้ำแม่กวงเนี่ยเป็นประจำปีของเปิ้ลนะหลายๆคณะที่มาตานเบียงกันหลงก็มาทำบุญที่ท่านบอกว่าถวายก็แม่เจ้าแม่นางแก้วเนาะที่ดูแลรักษาต้นน้ำขุนน้ำเนี่ยอันนี้ก็พรุ่งนี้ใครหู้รายละเอียดมาฟังแม่แสงเอ่ยนะแม่แสงเอ่ยเปิ้ลจะชอเล่าขานประวัติใครหู้ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณเนี่ยเปิดมาอย่างไรก็พวกเปิ้ลก็จะชอฟังใครหู้ว่าหลวงพ่อเจ้าคุณทรัพย์นี่เปิ้ลมาอย่างไรเปิ้ลก็จะชอฟังเนี่ยประวัติเนาะเล่าขานตำนานประวัติที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นตำนานนะสถานโยมเป็นจดอยู่ในจดหมายเหตุเลยเนี่ยบันทึกไว้จดหมายเหตุเลยนะท่านใดที่ถ่ายรูปไว้เนี่ยนะลูกหลานใหญ่มาจริงพอนั่นอีแม่อุ้ยนั่นอีแม่นั่นอีพ่อไปเจอเพื่อนคนทรายไปเจอคนติ้วหินติ้วทรายติ้วปูนนี่อีแม่คนที่นั่นจริงลูกหลานพอเนี่ยก็จะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์สมัยก่อนนี่รูปก็แทบจะมีนะรูปถ่ายเนี่ยถ้าว่าจะเป็นขาวดำสมัยนี้ก็เป็นสีนะถ่ายกันก็เก็บไว้เป็นอัลบั้มได้เนาะเป็นอัลบั้มได้ในส่วนที่ถ้าทำบนเซตนะครับเนาะในส่วนที่เฮาช่วยทางกันทำเนี่ยถ้าญาติโยมก็ขึ้นมาก็ต้องช่วยกันดูแลความสะอาดเนาะสถานนี้เป็นของเฮาทั้งหมดทั้งมวลที่ร่วมด้วยช่วยกันใครจะมาพักผ่อนใครจะมานั่งสมาธิมาทำความสงบจิตสงบใจที่นี่ได้แล้วนิมนต์ตำบลครับผมศรัทธาเฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้ฟังครูบา40,000หรือพระประหลัดจำนันสุธีโลตุเจ้าหลวงวัดสันกูทองตักตายกับท่านทั้งหลายมาแต่เจ้าละอยู่เท่ากันนี่แต่เจ้ามาละท่านทั้งหลายใครจะไปห้องน้ำห้องส้วมไปนักไปเบาขอเชิญเนอะกำเดียวเราจะฟังธรรมไป
ปัทมสัมโพธิคนไทยฮ้องว่าประถมสมโพธิคนเมืองฮ้องว่าปัทมสัมโพธิวันนี้ได้อาราธนาท่านพระปลัดจำนันสุธีโลตนติอู้ไปตะเกียเป็นองค์เตศเป็นองค์เตศดังนั้นกรรมสกรรมถ้าท่านทั้งหลายไปห้องน้ำห้องส้วมละใครจะมานั่งทางบนเพื่อก็ได้เนอะถนัดนั่งพับเพียบก็มานั่งทางบนถ้าบัดถนัดนั่งพับเพียบก็นั่งเก้าอี้ตั้งลุ่มหาที่ปึ่งปะอาสไหลเฮือได้เพราะว่าเก้าอี้นั้นเป็นอนิจจังมันบะเตี้ยงนั่งบดีก็เปิกกระเดอมันเป็นอนิจจังเดเซาะตีนั่งตีเจ้าจะอิงตั้งใดจะอยู่อย่างใดเครื่องเสียงนี่บัดได้นินก็เฉพาะบนม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองนี่ดังไปทั่ว8จังหวัดภาคเหนือ8จังหวัดภาคเหนือจะได้ยินได้ฟังอย่างเฮาท่านทั้งหลายบนม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองนี่ตึงม้วนละวันนี้ก็ได้รับความเมตตาธรรมจากพระเจ้าประสงค์อำเภอเวียงป่าเป้า10 ตนอำเภอดอยสะเก็ด10 ตนมาเป็นสังฆะเจริญพระพุทธมนต์12 ตำนานอันเมืองเฮาว่าสูตรมนต์ตันสูตรมนต์ตันและทีนี้แห่มสกรรมเขาจะฟังธรรมปฐมสมโพธิจบแล้วก็จะฟังธรรมพุทธาพิเศษพุทธาพิเศษแล้วก็จะฟังสวดเบิกสวดเบิกวันนี้จะได้ฟังจากคณะสำนักสงฆ์วัดม่อนตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดท่านพระดนัยนันทธรรมิโกเจ้าสำนักสงฆ์ม่อนคิรีซึ่งตอนนี้เฮาท่านทั้งหลายอยู่นี่เนี่ยเปิ้นกำลังสวดเบิกอยู่ที่วัดแม่ตอนตำบลเทพเสด็จเพราะวัดแม่ตอนตำบลเทพเสด็จนั้นกำลังสมโพธิพระเจ้าสมโพธิโหหลายอันปันเจื้อหลายอย่างมีพระศรีวลีมีพระเจ้ามีกลุ่มพันมีรูปเหมือนครูบาโหหลายตนหลายองค์เนื้อครูบาตอนนี้ไผ่มาแต่เจ้าละบ่ได้ปูจาเอาผ้าแพรเด้อก็ขอเจิญเด้อปูจาผ้าแพรมาผูกมามัดวันผูกบัดตันเบิดละ อาจจะเอาเมื่อคืนนี้ถ้าปูจาแล้วเฮือตั้นหยิบเอาสมุดฉีก1 เล่มผ้ายัน1 ผืนเอาคนเดียวเนอะหอมคนเดียวเอาคนเดียวผ้ายัน1 ผืนสมุดฉีก1 เล่มเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนแล้วไผ่จะนอนนี่พ่องเมื่อคืนนี้ศาสตร์อยู่ที่ผามแห่หน้าธาตุปุ้น2 ผืนศาสตร์นะศาสตร์อยู่ปุ้น2 ผืนเอามาเจือทั้งใต้นี่อะไรเป็นเจือมากะเอามาเจือทั้งใต้นี่เฮ้เต็มแล้วก็นอนกันทั้งใต้นี่เนาะนอนกันทั้งใต้อันใดเติกก็ยกออกก่อนเป็นต้นว่าพัดลมโต๊ะก็โต๊ะมันจะเติกอยู่น้อยหนึ่งส่วนอาตมาภาพก็ไทยจะซุกไปดำปื้นเนี้ยปื้นอย่างเนี้ยแยงปื้นแค่นี่ละเอาสบายสบายเอาเต็นท์มาตัวเก่าแต่มันกลางบัดตันละเดึกละจะเข้าป่าเข้าแพะตัวปื้นก็บ่ไหวละจะต้องอยู่ตั้งนอกตั้งป่างเพราะว่าจะต้องอยู่คอยประคับประคองพิธีการให้มันสำเร็จลุล่วงลงไปโดยดีตอนนี้ถ้าท่านพระปลัดจำนันสุธีโลพร้อมแล้วนิมนต์บนศาลานะครับจะได้เทศนาธรรมปฐมสัมโพธินะครับพี่น้องศรัทธาเฮาที่จะเอากาแฟบรับมานอนคืนหุ่งกาแฟขุนลาวมีอยู่กะเขาว่ายกไปหายแซบละมีอยู่ตั้งหลังพี่น้องจะเอากาแฟทีอินวันกาแฟซองก็มีละแต่เจ้าลืมเอาหม้อต้มน้ำกาใหญ่ๆมากี้เลยโทรหาทุกเจ้าขอเอามาตัวกำเนิดเดี๋ยวนี้มีกาต้มน้ำใหญ่ละโอ้แต่เจ้ากาต้มน้ำน้อย2 แกนปัดต่อพอห้อนโยกถ้าเป็นคนนี่มันให้หนีเมื่อละหมอ1 กดหมอ1 ถอกหมอ1 กดหมอ1 ถอกอยู่ฮะละแต่ตอนนี้เอาหม้อใหญ่มาละสบายมากละไผ่ได้ศาสตร์มาเอามาคนเดียวกับปูเนาะทั้งใต้ทั้งเหนือปูได้เลยเนอะตั้งใต้นี่ศาสตร์มีที่ผามแห่
ศาสตร์อยู่ที่ผามแห่2 ผืนเดี๋ยวมาปูทั้งใต้ศาลานี่ก่อนจะปูก็ช่วยกันทำความสะอาดเอายูเอาอย่างมาปัดมากวาดแต่กำหนึ่งเพราะว่าวันนี้คนวันค่ำนะแต่ว่าก็วันค่ำมันหนึ่งขี้ตีนุขี้มือหัวหมวกขี้ทรายหัวหมวกขนาดตั้งหน้านี่เทแล้วนะแต่ตั้งข้างบ่ได้เทคนเฮาทั้งหลายนี่ไปไหนย่ำไหนปะโทมันดึงเป็นมงเป็นหอยไปประตกประเตียงนั่นก็จะมีทรายมีหินมีแห่ตัวสักน้อยหนึ่งก็ช่วยกันปฏิบัติปัดปูช่วยกันกวาดเพราะสถานที่นี้บ่ใจวัดบ่มีศรัทธามันเป็นอุทยานแห่งชาติขุนแจขออนุญาตเพื่อนแปลงธาตุแปลงศาลานี่เพื่อจะให้เป็นที่ไหวที่สาของคนและเทวดาทั้งหลายกายไปผ่านมาท่านทั้งหลายก็ขึ้นมาไหวมาสาได้เนอะพระเจ้าประสงค์เขาก็ถ้าว่าบ่ได้กลางเต็นท์กลางอย่างจะนอนบนศาลาก็นิมนต์นะครับผักทางขวามือพระพุทธรูปผักทางซ้ายมือพระพุทธรูปนี่จะเอาเป็นที่สูตรเบิกอยู่แห่งสักบุษกรรมถ้าคณะสูตรเบิกมาประเดี๋ยวนี้องค์เตศพร้อมเป็นบัวละมวลละท่านทั้งหลายที่อยู่ทั้งลุ่มทั้งล่างมีหน้าที่อันใดก็เงียบไปเนอะใครจะฟังธรรมก็เสาะหาที่นั่งที่เจ้าอิงเติกเมิกเตอะเต็มฝาเต็มเสาฟังธรรมตามลำดับสืบไปได้นิมนต์ท่านพระประหลัดจำนันสุธีโลหรือครูบาศรีหมื่นเป็นองค์เทศนาธรรมปฐมสมโพธิขอท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจอยู่ทั้งบ้านตั้งจองฟังพระธรรมเทศนาสืบไปเนอนิพพานังเยนะกาลังลัมมังเยนะกาลาไสยังปันติโตตังโนมะกังอุติสิตุงธัมมังธรรมมุตตมังปัจจังอาราธนังกะโลมาแสงเทียนเสียงธรรมส่องสว่างนำพาชีวิตบ่ให้ผูกติดในความชั่วอันมัวหมองเฮาท่านทั้งหลายหญิงชายต่างเฝ้ามองช่วยกันประคับประคองพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนขอยกมือ10 นิ้วต่างกิ้วเกษาน้อมถวายอภิวาทวันทาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระธรรมเจ้าองค์พระสังฆเจ้าพระอรหันตเจ้าตุตนจุพระองค์ขอถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ที่เคารพอย่างสูงขอความผาสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่สถาญาติโยมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญใจกุศลท่านทั้งหลายท่านที่สดับรับฟังอยู่ต่างในบ้านในจองต่างบ้านต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ดีท่านที่ได้ฟังอยู่ณมณฑลพิธีม่อนพระเจ้าสี2 เมืองนี่ก็ดีณโอกาสวันนี้ตนตัวกล่าวกับผมอัตมภาพพระประหลัดจำนันสุธีโลหรือที่รู้จักกันในนามครูบาศรีหมื่นเจ้าอาวาสวัดสันกูทองตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายได้รับฉันทามติจากพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ได้มาเทศนาธรรมปฐมสมโพธิหรือจะอู้รวมๆว่าปฐมสมโพธิในงานโสดอารมณ์สมโพธิสูตรมนตันเสกซ้อมย้อมยกสาลูปีมป่าเจ้าพระเจ้า42 เมืองและพระธาตุ42 เมืองในค่ำคืนนี้ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันแรกผู้แรกในค่ำคืนนี้ณโอกาสวัดนี้นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวัน
วันตาศิลาสะพุทธคุณนังธัมมคุณนังสังฆคุณนังมังคลมุตตมังเอโสโนสัตตากาโตโลกานุกัมปังอุปัฏฐายาเอโสภควาอันว่าสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนประเสริฐล้ำเลิศกว่าโลกาตนนั้นใดตรัสพยาสัพพัญญูตันตยานอันเจิกโปรดแก่สัตตาโลกสงสารพระก็ได้บำเพ็ญบารมีมาได้30 เจ้าก็ตวนเตียวมาในวัดเตทรงทานตลาบต่อเต้าถึงจาดอันเป็นพญาเวสสันตรายังได้มาอาตานอันมากนักคือได้สละลูกและเมียตั้งเขาของราชสมบัติเป็นตานแผ่นดินด้านโกนมาสนันวันไหวไปมาสมุทรกงกาความเกือกจะเยือกตีฟองกวนนังหัวปองสยองเก้านาเส้นคนพอลูกแล้วเจ้าก็หนีออกบวชบำเพ็ญในป่าหิมพานต์กันว่าเสียงอายุแห่งตนแล้วก็ได้เอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศตาวติงสาก็มีคันแลตีนั้นเทวบุตรเทวดาอันอินตราพญายมราชตั้งหลายอันตั้งอยู่10,000 โลกจักรวาลก็มาประชุมจุมนุมกันอันมีเต้ามหาพรหมเป็นเก้าเป็นประธานก็พากันเข้าไปสู่เสตุวิมานปราสาทแห่งมหาปุริสเจ้าแล้วก็พากันไว้นบกบยำเก้ากล่าวคำอาราธนาว่าดังนี้สัมปัตติสังวิทาปาลามิโยอาเสสโตตนาธาเนนะอัตตโนสัมโพธิปาปุนาติสันติมหาสัมปุริสาตนผู้มีเพียรมากนักนาส่วนตานะปาลามีทำ30 ตัดก็ได้นาปั๊มเป่งแล้วอันหนึ่งเจ้ากูก็ไข่ฮือได้เป็นที่จังที่เพิ่งแก่โลกตั้ง3ผู้กาตั้งหลายก็ขออาราธนาลงเมื่อเกิดโลกใต้สงสารได้ปกเป่าคานบอกเล่าฮือสัตว์โลกหนุ่มเท่าฮือได้ตื่นได้มาดูดดื่มน้ำใจนาไข่จุ่มจืนบอกหูแก่เต้าจลาคือว่ามหาอมตะมหาเนรปานก็เจ้ากูลงเมื่อเกิดเมืองคนนั้นเตอตีนั้นมหาปปุริสะเจ้าก็พิจารณาเล่าเล็งญาณยังอาการต่างๆนานาที่อันจักลงมาเกิดว่าจักพาเสดเพียงใดมีตนว่าสมบัติสำลิดทีเป็นดีมีเขาของเงินคำคนตั้งหลายบอกงูพิษงูเตียงกันพิษจากเวรกรรมตั้งหาอันหนึ่งจุมปูตะบีบก็มีฝนลาลังทังตกลงมาจุ่มเย็นน้ำบ้านเมืองจำเริญไปด้วยเขาน้ำโบชนะอาหารบ้านเมืองน้อยใหญ่ก็อาจเต็มไปด้วยคนและแม่ไก่ลาตึงกันได้อันหนึ่งก็เล็งดูยังคักกูลพ่อแม่แห่งตนอันจักลงมาเกิดนั้นว่าจักบรมวลดีป
ประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐินาภการหนึ่งอายุแห่งคนตั้งหลายกากว่ายืนยาวตั้ง100 ปีถึง100,000 ปีดังนั้นพระพุทธเจ้าก็บ่ลงมาเกิดเตื้อแลก็โดยเหตุใดนั้นจาผู้มีปัญญาเปิงหูดังนี้แด่แต่ในเมื่อคนมีอายุยืนยาวมากดังอันปาปกรรมแห่งคนตั้งหลายก็แน่นแน่นนานาแม่นว่าหูสัจธรรมตั้งสื่อแจ้งนักเขาก็บ่ได้สลดสังเวชใจเมาเต้าแต่เมามัวอยู่ในกามกิเลสตั้งหากเหตุว่าจราปาติมรณาบ่ภากฏแก่คนตั้งหลายเตือก็เพื่ออันแลแม้นว่าพระพุทธเจ้าจักสำแดงยังอริยสัจธรรมตั้งที่ดังอันเขาก็บ่เข้าใจยังสงสัยว่าอันใดเป็นอนิจจังอันใดเป็นทุกขังอันใดเป็นอนัตตานั่นจาเหตุว่าอายุเขายืนยาวบ่หูแก่เท่าชราทุกขังก็บ่ปรากฏแก่เขาสักเถื่อก็เพื่ออันแลเหตุดังอันพระพุทธเจ้าจักลงมาเกิดจริงเล็งดูยังอาการต่างๆนานาและก็ได้เล็งดูแม่แห่งตนกันว่าลงมาเอาปฏิสนธิกำเนิดได้10 เดือนบรมวลแล้วกันว่าพาสูตรออกมาได้7 วันผู้เป็นแม่แห่งตนก็จักตายไปดังอันแลพระพุทธเจ้าก็ได้งูอาการแม่แห่งตนแล้วได้งูสภาวะแห่งคนตั้งหลายดังนี้แล้วเหตุดังอันจริงจักลงมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแลกันว่าพิจารณาได้งูยังอาการต่างๆดังนี้แล้วจริงครับเอากรรมปฏิญาณแห่งเทพไต้ตั้งหลายกันแลตีนั้นเทพไต้ตั้งหลายงูว่าเจ้าหับกรรมอาราธนาแล้วก็ปากันอำลาคืนสู่ยังที่อยู่แห่งไผ่มันก็มีงันแลนะตีนั้นมาสัตว์เจ้าก็จุติจากจันฟ้าลงมาสู่โลกลาเมืองโคนเอาปฏิสนธิกำเนิดในท้องผู้ประเสริฐชื่อว่าสลีมหามายาอาคตเตวีแห่งพญาสีสุโธตนะมหาราชาก็มีวันนั้นแลสาเตวีอันว่านางสลีมหามายาน้อยนาดได้ฝันประหลาดว่าได้อันยังจังเพื่อแก้วกันนางได้ตะลงกับพาแล้วได้10 เดือนก็ได้ผ่าสูตรบุตรตาในป่าพนาป่าใหญ่ลุมพินีในวันวิสาขมาศหากว่าเป็นวันพุธเพ็งขึ้น15 ค่ำยามเมื่อมหาสัจเจ้าเกิดนั้นก็มีเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมมาลาดตั้งหลายก็มาไว้นบกบยำปูชาเฝ้ารักษาอยู่บ่ขาดตีนั้นพญาสีสุดโตตนาผู้เป็นพ่อก็ฮือหมอกโอลาจารใจชื่อนามขานนามมหาสัจเจ้าวาสิทธัตถกุมารก็มีอันนั้นแลดำดับนั้นไปนานับอ่านว่าได้7 วันนางสลีสีมหามายาอันเป็นมารดาก็ได้เข้าสู่มรณะก
กันว่านอพุทธาที่ไว้มีอายุได้16 ปีก็ได้เสวยราชสมบัติเป็นพญาแลและได้อุสลาจาพิเศษกับนางยะโสตลาก็มีงานและเอกทิวสังยังมีในวันหนึ่งไสพระติไวยสิทธัตถกุมารเสด็จไปสู่สวนอุทยานดอกไม้ก็ไปหันใจนาเทวตูตังหาอันมีอยู่ตามหน้าที่ต่างเตียวคือคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวชกันว่ามาสู่ที่แห่งอายุแห่งตนแล้วกันว่ากลางคืนมาสู่รอดก็กึดใจตอดไปมาพิจารณาทวนตีกองอันแม่นที่ป่าลมรับอยู่บ่อาจอยู่นากะนิ่งตนมีอาการต่างๆนานามีใจนาความสังเวชนาเกิดแก่เจ็บตายปักบ่พ้นจากสงสารพระตะลงยานนาบุญใหญ่ก็สัมมาอันใส่นางนอนนาตาสมมาถนมนางนาตนมอันนอนปารมอยู่บอกหูกิงตนมีอาการต่างๆนานามีความสังเวชใจพิจารณาไปพวนตีก่อหันเป็นตีกองทุกข์ทั้งมวลก็หันสมควรที่จักออกไปบวชปั้มเป่งจริงไข่กำกับนางชายนายชนะอามาตย์วางเฮือได้ห่างมากันตะกะแล้วก็พารบว่าเขาจักไปบวชนั่นแลอัตตรติยาการนากลางคืนนั้นมาหลอดนางน้อยนาดยโสธราก็พาสูตรบุตตานอนเนามหาสัพปุริสะเจ้าก็กระนิ่งใจว่ากูเจ้าจักเข้าไปดูยังลูกกูดีกว่าบ่ดีดังอันขี่ยากันว่ากูไปหันยังลูกน้อยและนางยอดจอยยาโสตราก็เต้าว่าเอาเชือกมาผูกคอดาดังเอาปอมาผูกศอกดังเอาปลอกมาซุกดินขี่ยาอันรักใดไปบวชนั้นก็หากว่ายากนักหนาอุปมาดังรางหูมากังบังบนพระจันทร์อันแจ้งไปตัวโลกาและจักมืดไปแลอุปมาก็เป็นดังอันแลกันว่ารัตยาคนลุงเจ้าก็มุ่งขึ้นสู่กีมาตัวอาจมีนายชนะอามาตัวไปถึงน้ำใสเมกว้างมีชื่ออ้างว่าอโนมานติก็ปุงพระโมเลถือปนวดเป็นราศีอยู่ป่าอรัญญาในอาสาลหะปุณะมีก็มีกันแลอีกอันหนึ่งมหาสัจเจ้าก็ได้ฝันว่ามีนอนตัวดำเป็นหมูมาไตตินอยู่หยาบฝันว่ามีนกพาลาบนาบินนามีนกพาผาบบินมายังติสาตั้งที่มาอยู่ที่จิมไกนบน้อมไว้แล้วก็กลับกลายเป็นข่าวไปเจ้าก็กระนิ่งในกึดลอดเถิงกำฝันว่ากูมาบวชนี้จักได้เป็นปะแต่ลือบ่แต่ดังอันที่นั่นมหาสัจเจ้าก็ได้ปั้มเป่งยังตุกกะละกิริยาหกวาสาและยามนั้นนางจุจดาได้นำเอาเข้ามาตุปยาตมาถวายเป็นทานในวันออก15 ค่ำเดือนวิสาขาเจ้าก็ได้ฉันเข้ามาตุปยาตแล้วก็สัจจะอธิษฐานลอยตะไลคำลงสู่แม่น้ำเนรัญชลาว่ากูมาปั้มเป่งออกบวชถือผนวดปางนี้กันว่า
จักได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ดังอันว่าตะไลคำใบนี้จุงได้ไหลขึ้นไปตามกระแสน้ำนั้นแดเตอว่าก็เอาตะไลคำใบนั้นลอยไปในน้ำแม่น้ำเนรัญชลาอันตะไลคำนั้นนาก็ไหลทวนขึ้นนาน้ำไปงันแลอัตตาในกาลนั้นเล่ามาสัจเจ้าก็หากได้งูแล้วว่าตนเจ้าจักได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ดังอันเจ้าก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่ไม้สลีมหาโพธิ์อันมีกิ่งการสาขางามมากนักเจ้าก็เข้าไปนั่งปื้นห่มไม้กันแลตีนั่นเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมมาลาดคุดนาฏนากุมพันนากัปปันตานายักขะตั้งหลายก็นำเอาดอกไม้กันตะของหอมมาปูจามหาจัดเจ้ามากนักตีนั้นก็ยังมีพรามผู้หนึ่งมีชื่อไว้ว่าโสติยะพามก็ได้นำเอาคาเขียว8 กำมาถวายเป็นทานพระตรงญาณก็หับเอาคาเขียวแล้วก็เอามาปูนั่งได้นะกายเกิดเป็นแต้นแก้วนะสูงได้8 ศอกออกมาหับมหาสัจเจ้าแล้วมหาสัจเจ้าก็นั่งเอาไว้นาไปโอนวันออกเจ้าก็มาพิจารณาถึงปัจเจเวกขณญาณอันโบราณจางเหตุแห่งพระพุทธเจ้าอันจักมาตัดสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแต่ก่อนก็มีงานแลนาตัดสมิงกันเดในขณะนั้นนะยังมีเสนามานบาปไม่ผู้หนึ่งมันอยู่บนอนอากาศกันมันนากันมหาสัจเจ้าออกมาบวชมันก็โคดไม่เกืองกี่ไขว่าตีเอิญกล่าวว่าดูลาเจ้าสิทธัตถกุมารท่านอย่าได้ไปบวชเตอก็ยังแถม7 วันไปนาเจ้าก็จักได้เป็นเจ้าฟ้าจักรวรรดิราชแล้วแลเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าก็บ่หับเอากรรมมาอันนั้นสักอันนาเก่าว่ายินดีซึ่งอันจักได้ไปบวชอยู่สิ่งเดียวแลส่วนพญามารผู้ใจบาปนั้นมันก็ไปตุยนาตามมหาสัจเจ้าอยู่หันใจเมื่อมหาสัจเจ้าได้กระทำเพียรได้6 วาสาเสนามารมันอยู่เฝ้าเมินนานก็เบื่อหน่ายก็หนีคืนสู่ยังที่อยู่ของมันก็มีงานและนากันว่าพญามารหนีไปบ่นานเท่าใดมันก็มีใจลำเปิงถึงมหาสัจเจ้าว่าสิทธัตถกุมารหนีไปบวชว่าได้เป็นพระพุทธเจ้าวันนั้นกูก็ตุยตามไปได้6 วาสานานนักพอเบื่อหน่ายก็บ่ได้ตัตราปัญญาสักเตือนและว่าบัดนี้ก็จักเป็นสันใดจากันมันกันนิ่งใจสันนั้นแล้วจริงงามแฮบมารีบมายังหายังพระพุทธเจ้ามันก็ได้งูและหันยังเมื่อสัจเจ้าได้ตัดสรู้แล้วนั่งอยู่เหนือแท่นแก้วบาลังการเสนามานก็กล่าวว่าดูราสิทธัตถะอันว่าแท่นแก้วอันนี้ก็หากว่าบ่ใจเป็นของดีวิเศษแต่อันใดท่านจุงหนีไปเร็วรีบปันเตอนาท่านบอกควรล่วงอำนาจแห่งนาตนกูได้แลอันว่าแท่นแก้วอันนี้ก็หากควรแก่พญาเจ้ากูตนเดียวท่านอย่ามานั่งอยู่แดเตอ
ตีนั่นมหาสัจเจ้าก็บ่ปากบ่จาก็เต้านั่งอยู่ตามปกตินั่นแหละตีนั่นเสนามานผู้ใจบาปใบยินโกรธไม่โกรธตากมันก็สัญญาเป่าห้องสนั่นกองดินดานว่าคือเสนามานนำมวลหมู่เข้ามาสู่จุมนุมกันอาวุธไผ่มันเครื่องคาอันกวนผืดนะสะพึงกลัวมากนักนะพญามานนะตั้งหลายนาเสนากว่าตำลางเป็นกระบวนยาวได้12โยชนะอันมาขนาบข้างก็ได้12โยชนะมีขอบฟ้าจักรวาลเป็นแดนปลายบนก็ได้900,000ปลายตั้งปากต่างก็หมายจักไปโลปาบเก้นขนาบเอาแต่นแก้วบาลังกาานแห่งพระตรงยานที่ไว้งานแลยามนั้นเทพบุตรเทวดาทั้งหลายก็ได้รับความเดือดร้อนมากนักก็เต้าว่ามีแต่มหาสัจเจ้าตนเดียวอันจักมาโปรดและปราบพญามารตั้งหลายอันแลเสเปยคากุมพันตาปุตตามาเตตตาในกาลนั้นเสนามานตั้งหลายมวลหมู่ก็ปากันเนรมิตมีรูปอันป่าง่ายกวนนั้นเปิงกลัวมากนักนามือถือหอกดาบนาไม่ปืนไฟและกงธนูปากันโห่ห้องสนั่นกองดินดานจุมหมู่มานมากเต้าก็มาแวดล้อมมหาสัจเจ้าเพื่อจักกระทำให้มีประการต่างๆนานาอันว่าสัตราอาวุธตั้งหลายก็บ่อาจมากำกายถูกต้องมาสัจเจ้าใดสักอันแลมาลาติปฏิตีนั้นปยามานตนหยาบตาก็ขึ้นนาขี่จ้างกาตัวใหญ่อันมีชื่อว่าติรันตุเบกลาอันสูงได้640โยชนะมันก็ยืนอยู่เหนือคอจ้างตัวปยามานสูงได้3,000 วาแล้วก็เนรมิตคือมีมือได้ปันนามือถืออาวุธเครื่องคาพร้อมจุอันแล้วก็เข้ามาสู่ยังที่อยู่มหาสัจเจ้าเพื่อหมายว่าจักกะทำไล่งันแลตังโปปันทะมาลาอนาสมันตโตอุปริอะหังตังนามาลาวุธเคอันว่าเครื่องอาวุธตั้งหลายนาตั้งหลายนั้นอันพยามานหากบุ่งสัตว์เข้ามาหานั้นหมายจักคือถูกพระพุทธเจ้าดันก็สร้างกับกายเป็นดอกไม้มาปูชาพระพุทธเจ้าเสียงมดแลส่วนนั้นว่าพญามารกับตั้งบริวารตั้งหลายกันหยาดยายล้อมอยู่ก็ได้หาเล็งหันพระพุทธเจ้านั่งอยู่กลางดอกบัวมีกงจักแวดล้อมอุปมาเป็นดังราชสีห์ตัวอาจพระพุทธเจ้าก็บ่ได้เก่งกามเสนามานสักอันแลตีนั้นพระพุทธเจ้าก็กระนิ่งใจว่าดังนี้พิว่ากูมาบวชแล้วได้เป็นพระพุทธเจ้าสันนี้ก็ด้วยปาลมีนะแต่ก่อนปังหลังกูก็บ่ขาดเสียอย่างปาลมี30 ตัดและปางเมื่อก่อนก็ได้เป็นพญาเวสันตละก็ได้คือมหาทานอันใหญ่คือว่าได้เงือลูกเมียเป็นตานก็ได้ปกเป่าเตือนเตบบุตรเทวดาอินตาพรหมมาอนุโมทนาตานหยาดน้ำหมายตานก็มีวันนั้นแต่ดิลีบัดนี้ขอจูงมาเป็นสักขีพยานฮือแก่เงาแด่เตอว่าแล้วแต่นแก้วนี่ก็บ่ได้
มาป่าแป้ประจนยังมีปุกละผู้ใดผู้หนึ่งก็บ่มีแลแต่นแก้วอันนี้หากเกิดมาโดยบุญสมปานเงาแต่แลในเมื่อพระพุทธเจ้าล่ำเปิงอยู่สันนั้นส่วนว่าแผ่นดินก็ปรากฏเป็นดุจดังมีวิญญาณบ่อปอนานเนินจ้าก็มีนางหนุ่มเนาผู้หนึ่งมีรูปอันงามมากนักก็อากว่าบุญออกแผ่นดินมาแล้วนางผู้นั้นนาก็กล่าวว่าดังนี้ดูราเจ้าตนผู้มีบุญสมปานมากนักอันว่าน้ำหยาดอันเจ้าใดคือตาลวัตถุใดๆก็ดีย่อมจักตกลงมาถูกหัวข้าทุกเมื่อแลพิว่าแลว่าเจ้าไข่หูดังอันข้าก็จักสำแดงงือหูแลหันจักแลว่าอันนางธรณีก็สะบัดบิดยังมวยผมแมงตนดังอันตาในกาลนั้นอัศจรรย์ก็เกิดมีมากนักคือว่าที่ปลายผมนางนั้นก็มีน้ำไหลออกมามากนักเป็นดังแม่น้ำกงกากว้างใหญ่มีกลิ่นก้อนใจสามานเต้าปูนดอยก็กิ่งมาตามน้ำขจัดปัดหมู่มานตั้งหลายคือได้เต้าลมมากลมง่ายตายไปเสียงแลส่วนพญาจ้างพวนว่าจ้างพญามารตัวนั้นกันตายงาซับดินอยู่กันตีนั้นพญามารผู้ใจบาปก็สันทัดหาบกลัวตายมากนับก็มานบน้อมใบพระพุทธเจ้ามันก็กล่าวว่านะโมเตปุริสะสยะนะโมปุริสะสตุตมังเตวะกัสสมิงนติเตปุติปุกกะเรเตวะสัทธาตุวังมาราพิภูมานามณีนาตุวังอนุสเยสยโยตินนาติเลสิตาเตนติโพธิสัตโตปยาสติดังนี้ข้าแด่เจ้านากูตนผู้มีบุญสมปานอันมากนักเจ้าได้ตัดสรู้เป็นกูแก่โลกสงสารปั่นพ้นกิเลสมารอันหยาบช้าตั้งมวลมีตนว่ากิเลสมารขันธมารสังขารมารเทวบุตรมารเทวบุตรเทวดามารมัจจุราชมารสัพพะมารตั้งมวลเจ้าก็ป่าแป้แล้วดิลีเจ้าก็ได้ข้ามล้วล่วงพ้นแม่น้ำอันใหญ่มีตนว่ากามโลกโอคาติติโอกาคะอวิจิตาโอกาตั้งหลายเสียงจุอันแลแล้วพญามารตั้งหลายพร้อมด้วยบริวารเสนาอมาตย์ก็พากันมาไว้นบกบยำพระพุทธเจ้าแล้วก็จะอำลาคืนสู่ยังที่อยู่แห่งไพมันก็มีงานแลนาตัสมิงกะเนในขณะนั้นเล่านั้นว่าพญามารป้าแป้เจ้าหนีไปแล้วดังอันรังสีโยอันว่ารัศมีเองพระพุทธเจ้าก็รุ่งเรืองงามมากนักเป็นดังกงจักแก้วมีวันนาแดงงามไปทั่วโลกไตเมืองคนรอดไปบนขอบฟ้าจักรวาลไขว้จุติก็มีวันนั้นแลนาตีนั่นเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมมาลาดตั้งหลายก็ปกเป่าเตือนกันมวลหมู่คือเข้ามาประสูพระสัทธาเอากองผู้จามีตนว่าจอตุงตาดอกไม้ก็งอมน้ำมันติบนบน้อมนำมาสักกะละปูจามาสัจเจ้าแล้วก็กล่าวพร้อมกันว่าอาจจะยะมังกาละใจโย
มะรังหังโหติพุทเทกายังสวัสสติจโยบัดนี้มาสัพปุริสะเจ้าก็ได้ป่าแป้แล้วยังนาหมู่มารสัพพมารมวลหมู่ก็ป้ายการแก่พระพุทธเจ้าแลตีนั่นนาเต้ามาพรหมก็ถือเอาชัดมากังบังพระพุทธเจ้าอินตาเทวดาตั้งหลายก็ปากันเป่าง่อยสังและดีดพินปูจากูลพระพุทธเจ้าก็มีงานแลบ่เต้าแต่นั้นเต้าจตุโลกปาละตั้งสี่ก็ถือเอาดาบสลีกันใจเฝ้าอยู่ติสะตั้งสี่แล้วเทวดาตั้งหลายอันอยู่หมื่นโลกจักรวาลโลกธาตุตั้งมวลก็จักจวนกันมาจุ่มนุมเล่นมหรสพดุริยทนตรีต่างๆนานาตั้งแต่พื้นดินตลาบถึงพรหมโลกพุ่นนาอยู่บ่ขาดสายกุวันก็มีแลในเมื่อพระพุทธเจ้าปราบไปแล้วยังหมู่มารพระตะลงญาณก็เกิดขวาดหูยังบุเพนิวาสานุสติญาณะคือว่าจักใดยังพญาหูยังจาดอันใดเกิดมานั้นทัดนั้นไปปัจฉิมญามก็ได้งูเลี้ยวตั้งแต่แรกเกิดตลาดต่อเต้าตึงได้แต่นแก้วและตัดตลาปัญญาอันเป็นที่สุดที่ซ้อยและได้ปรุงลงพญาในกาลปัจจยาตั้งหลายได้16เป็นจินแป่งพระพุทธเจ้าตั้งหลายนั่นแลได้ละนึกอนุโลมมีตนว่าอวิชชาจะลามโมลนาได้ลำเพิงหันยางปฏิจจสมุตตญะแล้วเข้าไปสู่สัมมาปฏิสุขมากกว่า100 โกฏก็นั่งอยู่มั่นคงดีแล้วก็ลุกจากที่นั่งไปยืนอยู่ที่หนึ่งเจ้าก็เล็งดูยังเต้นแก้วด้วยตาอันบ่พับเสียง7 วันก็มีแลในฐานะที่นั้นจริงได้ชื่อว่าอนิตติอนิตมิตาเจดีหากก็หากเป็นที่พระพุทธเจ้าสัตหะทวนสองกันแลในเมื่อพระพุทธเจ้าออกจากที่นั้นแล้วก็มาเนรมิตโจมคมแก้วกายจักรวาลเตียวไปได้7 วันจึงได้ชื่อว่าสัตหะทวน3จันแลกันพระพุทธเจ้าได้เสด็จออกจากโจมคุมแก้วนาแล้วมาอยู่เงินอันเทวดาอากนิมิตขึ้นแล้วก็มาพิจารณายังทำปิดตะกะตั้ง3และจึงได้ชื่อว่าสัตตหะทวน4ก็มีแลตีนั้นพระพุทธเจ้าก็ออกจากเงินแก้วก็ไปสู่ยังต้นไม้มุจจริตะนาฏก็บังเกิดเป็นฝนและลมมากหนักที่นั่นพญานาคก็มาเลิกพังพานปุกงำบังพระพุทธเจ้าตลาบเสียง7 วันและจึงได้ชื่อว่าสัตตหะทวน5ก็มีแลถัดนั้นไปพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่แตบเก้าไม้อัจฉปาลนิโคตจึงได้ชื่อว่าสัตตหะทวน6ก็มีแลถัดนั้นไปพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่ต้นไม้ราชตนะคือว่าไม้ม่วงมันตลาบได้7 วันจริงได้ชื่อว่าสัตตหะทวน7ก็มีงแลในเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าสัพพัญญูแล้วก็มายืนอยู่เสียงสัตตหะตั้ง7ดังนี้ก็ยังว่าบ่ได้ฉันเข้าก็เต้าว่าอยู่เสวยวิมุตติสุขสิ่งเดียวแล
กันว่ามาโลสัตตังหะตวนแปดนั้นก็มีพระยาอินตาติลาเจ้าเอาน้ำสวยนาและเอาไม้สีฟ้านมาถวายเป็นทานดัดนั้นไปก็มีเต้าจตุโลกปะลาตั้งที่นำเอาบาทแก้วสีลูกมาถวายเป็นทานพระพุทธเจ้าก็อธิษฐานยังบาทสีลูกนั้นฮือได้เป็นบาทลูกเดียวงันแลถัดนั้นไปก็มีพ่อก้าสองคนได้เอาเข้าสตุก่อนเข้าสตุวงมายอยืนถวายเป็นทานตีนั้นพญาอินตาก็ซ้ำเอาหมากสมอติบมาถวายเป็นทานเพื่ออันจักได้ฉันก่อนเข้าตีนั้นพระพุทธเจ้าจริงได้ฉันเข้าอันปกาตั้งสองหากนำมาถวายทานก็มีวันนั้นแหละนาโสบังกวาอันว่าพระพุทธเจ้าหากหูด้วยญาณแห่งตนว่าปกาตั้งสองคนนี้ก็หากว่าตั้งอยู่ในสรณคมดีแล้วพระจริงได้เอามือลูบหัวแล้วก็ได้เกษา8 เซนจริงยืนฮือปกาตั้งสองส่วนนั้นว่าปกาตั้งสองกันว่าได้เกษาพระพุทธเจ้าแล้วก็ไว้นบกบยำแล้วก็จะอำลาขึ้นสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีเงินแลนาสัทธาอันว่าพระพุทธเจ้ากันว่าได้ตรัสตราปัญญาเป็นสัพพัญญูตันตญาณแล้วกันว่าอยู่ครบถ้วนสัตหะทวน7ก็มาล่ำเปิงดูยังธรรมจารีตแห่งพระพุทธเจ้าจุตนจุองค์มาแต่ก่อนก็ได้งูด้วยพยาแงงตนว่าควรไปเทศนายังธรรมจักรพวัตนสูตรนือแก่อุตกระสีนอาละละสีนแดเตว่าอันแล้วพระก็ได้มาหูปายลูนว่าเจ้าละสีทั้งสองก็ได้จุติตายไปก่อนแล้วดังอันพระก็กนิ่งในใจว่าควรไปเทศนาธรรมคือแก่ปัญจวัคคีย์งาตนนั่นเตออันมีอัญญาโกตัญญาปัตติญาวัปปะมหานามะอัจฉชีนั่นแลกันว่าพระกนิ่งใจสันนี้แล้วก็พระก็เสด็จไปสู่ประเทศเขตพระตั้งหลายฝูงนั่นแลตีนั่นเจ้าภิกขุตั้งหลายฝูงนั่นกันว่าอันพระพุทธเจ้าเสด็จมาแต่ไกลก็พากันจะไกลเก่ากันว่าอาวุโสดูลาเจ้าเฮาตั้งหลายเอ่ยหนุ่มเท่าอันว่าพระสวนาโคดมเจ้ากระทำเปลี่ยนว่าจักคือได้ถึงสัพพัญญูเจ้าว่าอันบัดนี้ก็รอยว่าได้ถึงยังมัคคัพพลาอันใดอันหนึ่งสักอันก็ย่อมบ่มีแลเหตุนั้นเนาตั้งหลายก็อย่าไปว่าไปตอนหับแปรเตอเฮาตั้งหลายก็จักได้งูเมื่อไปลูนบัญญัติจันแลโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้ายัดตัวก็หากได้หูจุเยืองจุกำดอยกำจาอันพระตั้งหลายขาเก่าขียาแก่กันสันนั้นกันว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปโลดที่นั่นอันว่าภิกขุเจ้าตั้งหลายฝูงนั้นก็พากันไปไว้นบกบยำก็ลืมกำจะทำถอยดูว่าพระผู้เป็นเจ้าอาวุโสดูแลเจ้าตนมีอายุพัดตังอันว่ามักจะภาวะอันหาทุกข์และพญาตบ่ได้ยังมีแก่เจ้าจะลือประการหนึ่งวิริยังอันว่าความเปลี่ยนอันว่าเจ้าใดปั้มเปลี่ยนมานั้นยังบ่ละมวลแล้วสันใดจะสัตตาอันว่าพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าดูลาท่านเจ้าตั้งหลายอย่าได้มากล่าวซึ่งเฮาได้เตอบัดนี้เฮาตถาคตก็หากว่าได้ตรัสตราปัญญาเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้ถึงที่ประเสริฐขีญา
อันบังเกิดปฏิสนธิอันนี้เหตุว่าเฮาได้ปั้มเป่งมานานมีประมาณว่าสี่อสงไขยปลายแสนมหากับตลาบถึงจัดนี้ก็มีเป็นมัจจิมมานาภาวิกะปางสุดโซยแก่เฮาตถาคตแล้วแลดีนั้นพระพุทธเจ้าก็นำเอาภิกขุสังฆาตั้งหลายฝูงนั้นไปสู่ป่าอิสิปตนามฤคทายวันอันมีในเขตเมืองปาลานาสีพระพุทธเจ้าก็สอนพระสังฆาหนุ่มเต้าตั้งหลายก็ฮือหนีไกลจากบาปเวรกรรมฮือได้ไปสู่พระนิพพานอันเป็นอมตะลัมมะนิยายิ่งนักดับเสียงยังตุกโตตั้งมวลได้ชื่อว่านิโรธสัจจะอันประกอบไปด้วยมรรคผลและสัจธรรมสี่ปัตถาคตก็ได้ตรัสรู้เป็นสัพพัญญูอนุตตโรสุธรรมเมสุอันนาบอกหูเฮียนมาก่อนก็มีแลตีนั้นพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็ได้เทศนาธรรมจักวปวัตนาสูตรลำดับมาปริวัตตะมีอาการ32,000จักวัตนาสูตรเปิดเป็นเสมือนดังลดล้อเกวียนเหตุนั้นจึงได้ชื่อว่าธรรมจักกับปวัตนาสูตรก็เพื่ออันแลปวัตติเตปนาปะกวาธรรมจักเกกุมาเทวมนุสสาเวสุงภควาอันว่าพระพุทธเจ้าปวัตติเตศนาเป็นไปแล้วอย่างธรรมมาจากกับปวัตนาสูตรอันนี้ตีนั่นเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมราชกุฏนัดน้ำปรมัยไอส่วนพร้อมตั้งเจ้าภิกขุตั้งมวลหมายมีอัญญาโกตัญญาเป็นประธานก็มีใจบ้านจุมจืนก็ปากันกราบไหว้อัญจุลีสาธุการมีดังกองนาก็เกิดมียามนั้นแลบ่เต้าแต่นั้นแผ่นดินอันนาสังขยาได้240,000 โยชนะอันคณะนาก็ห้องกองสนันวันไหวไปมาแม้นว่าเขาสิโนรุราชและมหาสมุทรสากรก็คำเกือกจะเยือกตีฟองมากนักอันว่าโลกธาตุตั้งมวลก็สนันไปหลอดตุกกรรมทุกปลายนารัฐมีรัศมีแจ้งส่องรุ่งเรืองไปตัวโลกาเสียงไกวก็มียามนั่นแลแม่นอินตาเทวดาตั้งหลายกันว่าได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าแล้วก็ปากันได้ถึงธรรมวิเศษมีประเภทว่าโสตาสกิตากาอนาคาตามบุญสมปานแห่งตนอันได้หอมยับมาแต่ก่อนมีประมาณว่าได้18 โกฏก็มีวันนั้นแลตีนั่นอัญญาโกตัญญาเตนเจ้ากันว่าได้ฟังธรรมมาจากกับปวัตนาสูตรแล้วในวันเดือนอาละสาหะเปเจ้าก็ได้หันยังธรรมวิเศษก็ได้บรรลุเป็นอรหันตาก่อนหมู่ก็มีงันแลถัดนั้นต่อมารอดเดือนแรม1 ค่ำอันว่าเจ้าพัทธิยาเถระวปะเถระก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันตาถัดนั้นมาแต่เรามีมหานามะและพระอัจฉริเถระก็ได้หันยังธรรมวิเศษก็ได้ถึงอรหันตาจึงได้ชื่อว่าปัญจวัคคีย์ตั้ง5เป็นภิกขุเจ้าก็อาจได้ปรากฏก่อนหมู่ก็มีกันแลกันว่าพระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมจักปวัตนาสูตรแล้วก็อาจได้อยู่จำภาษาที่ในป่าอิสิปตนามฤคทายวันตลาดเสียงฤดูฝน4 เดือนแล้วก็จะเล็กไปสั่งสอนประกาศทำมือแก่เจ้าโลกได้หูตัวกันก็มีประการดังกล่าวมานี้แลนะ
โสโอตุนจานันจัมบุรินตันตั้งหลายได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมีชื่อว่าปฐมสมโพธิกตาอันว่าพระพุทธเจ้าโกตมะอาจได้บำเพ็ญมาเป็นที่สุดที่ซ้อยนาตลาบได้ตัตราปัญญาเป็นพระสัพพัญญูตันตญาณตนประเสริฐกว่าโลกสงสารก็มีประการดังนี้แลนาต้นตั้งหลายได้ฟังแล้วจงจำชื่อไว้ในมโนตวานวิธีจิตนำไปพินิจพิจารณาได้กระทำพั่มเพียงนามาดังนี้แล้วปฏิบัติตามไปใจก็จักได้ถึงสุขสามประการมีนิพพานเป็นที่แล้วบ่ยาจะแลนาแม้นว่าปุกละผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาได้สร้างได้แต้มได้เขียนด้วยตนเองก็ดีได้จ้างตั้นเขียนนะก็ดีได้นำมาฟังก็ดีได้ถวายเป็นทานไว้ไปนะก็ดีและได้อุทิศส่วนบุญไปหาผู้ที่ตายไปนะก็ดีก็จักมีพละอานิสงส์กว้างขวางมากนักกันว่าตายจากโลกกว้างเมืองโคนก็จักได้เอาตนเมื่อเกิดที่ประเสริฐเกษมสีได้สุขสดสดีชื่นจ้อยบ่ตุกต่ำก้อยอันใดและนามูลาสัตตาตั้งหลายเคยมวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าจุงนาเตียงเต้าตีกาฝูงโลกาปยาตจะได้มาไกลก็ถอยไล่จังไรตั้งมานมัวนาภัยอุบาทจะได้มาปาดในตนสะพะกังวลนาหลากหลายจุงกดค้ายย้ายนี่ไก่สดจะดีเตียงเต้าจุหนุ่มเต้ายิงใจนั้นแดเตอดิดตังกิยาสังวันนาวิเศษจางงเหตุปัตมาสมโพธิกตาอันย่ออันแควบก็บังโกมสมเร็จเสด็จสาธุสาธุสาธุธรรมปฐมสมโพธิได้เทศนาจบไปโดยท่านพระประหลัดจำนันสุธีโลวัดสันกูทอง เวลาตอนนี้4 ทุ่มกับ35 นาที ต่อไปก็จะเป็นการประเคนกันเทศน์ก็เชิญโยมที่นั่งติดศาลานี่ข้างคันใด3 คนนี่เจริญพรมาเลยไม่อุ้ย3 คนมาถึง3นั้นนะที่ติดคันใดเนี่ยเจริญพรเลยนี่นะนะโยมนะขยึกแล้วนะ3 คนนั้นมาเลยมาถึง3นะนี่แม่ตัวนะเพื่อกำลังรับก็ห้องบนลูกอย่า มาเกณฑ์โลไม่อ่อนเนอะเสียงหายไปแล้วโลไปเคนเดี๋ยวรอแถมคนรอแถมคนไปเคนแล้วก็ฮับปอนต่อผูก2เตรียมตัวเนอผูก2โลไม่นิมนต์ครับไม่นี่กระทานแดงมาบละโยมถือน้ำหยาดจัดน้ำถือกันเนอ
ยะถาวาริวะอาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจันตุตะเพปูเรนจัตตังกปาจันโทปนะละโสยตามณิโจติละโสยตาเอวังงนตุสัมปติชามิโลกิยะโลกุตตะละมะกะปลาบัดนี้ก็หากว่าเป็นวันดีเป็นวันจรีสีวิเศษติดนั้นเป็นวันนาทำบุญในกาละทำบุญนาฉลองพระธาตุนาสีสองเมืองโดยการนำของพระเดชพระคุณท่านพระครูอภิวัตรพนานิคมสมณะเจ้าทั้งหลายทั้งมวลจุผู้จุคนทุกองค์และมูลศรัทธาจุผู้จุคนต่างได้กระทงคงควายตบแต่งเป่งพร้อมน้อมมายังมัตุบุปาราจาดงดอกดอกไม้ลำเตียนตตุปไตยทันมาปูจาเอายังทำปฐมสมโภชผูกเบื้องต้นบัดนี้ตนโตแห่งกับผมอาตมาภาพก็มีธรรมะเมตตาปฏิกะละไว้นาครับเอาแล้วก็ขอพระนาบุญกุศลทั้งหลายโมพนี้จงกับกายมาเป็นตบะเดชะเป็นประวัติปัจจัยปกป้องรักษาตนตัวสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตันทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขหลอดพ้นจากโลกาพยาธิสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสด็จจันไรกดกายายหนีไม่ดีคากาละบัดนี้ยำนี้จุงจักมีเตียงแต่ดีใจยะจิติตานังลาปังจุติปะกายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจะยะสวาสตะวัสสาจะอายุจะจีวะจิติปวันตุเตปวัสสปีติโยวิวัชชันตุสภะโลโควินัสสันตุมาติปวตุนตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานสีลิสนิจังบุตาปัจจายโนจัตตาโลตัมมาวัตันติอายุวโนสุขังพลังอุติสะตานังนิปานังปะละมังสุขัง สาธุสาธุสาธุจบไปสำหรับธรรมปฐมสมโพธิผูกทวนสองตุลุงยองเกียมตัวตุลุงยองมอบสัมปทานไปแล้ว นิมนต์พระครูสังฆลักษณ์สุเมธสิทธิวรยาโนผู้ช่วยเลขาเจ้าคณะอำเภอโดยสะเก็ดจะได้เทศธรรมพุทธาภิเษกก็เดียวรอเปลี่ยนฐานไม้กำเดียวนะตุปีหนุ่มเปลี่ยนฐานไม้ตัวตีใจเตดนะเนาะอาตมาก็มานั่งเป็นกู้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ฟังเปิ้นเตดก็ม่วนแล้วก็ตายก็ม่อยรับหน่อยมาสะดุ้งก็เปิ้นเปิดหม้อหลังนี่หอมตั้งดังตื่นไป เปิ้นเปิดเปิ้นกลเข้าติบไม่เปิงเปิ้นว่าเข้าติบแต่ทำมือเขาตื่นได้กินมันตั้งดังตื่นขึ้นมาเนี่ยก็มีโก้นั่งละท่านประหลัดท่านบดีกาประเสริฐประสันโนบอกว่าคืนนี้เขาบ่นอนนะเนาะนี่หรอกอาจารย์ประเสริฐเปิ้นว่าเปิ้นตั้งใจจะมาปฏิบัติที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่บ่นอนแล้วเนี่ยบ่พักนั่งเป็นกู้กันตลอดต่อไปก็นิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้อาราธนาธรรมเปลี่ยนเสียงนิปานังเยนะกาลังเยนะกาลาไสยังปันติโตตังโนมากังอุติสิตุงธัมมังธัมมามุตตมังปัจจังอาราธนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุอะหังวันตาเมเสระสาพุทธังธัมมังสังฆัง
มังกาลโมตตะมังนามาเมรัตนาตะยังสัพพันอันตรายโยเวนัสันโตอาเสสะโตอะหังอันวะกาวันตาเมก็น้อมใบพระพุทธเศรษฐอันว่าพระพุทธเจ้าตนพระเสริฐอันรำเลิศยิ่งกว่าโลกตั้งสามกับตั้งนาวะโรโกตาระธรรมเจ้าเก่าประการแลพระอาเลญะสังกัดเจ้าตนประเสริฐอันบังเกิดแห่งเนื้อนาบนตะกินายโยอันว่ากวนเอาอย่างตาหน้าตั้งหลายอันมนุษย์และเทวดาหือปูจาสะพะอันตลายตั้งหลายเวนัสันโตจงลำงับหายไปดังเดอาเสนสะโตอันว่าอย่าเฮือได้เสสะหล่อคนตานาเตนาโดยเตจะแห่งบุคาตั้งหลายน้อมนบขับไว้ยังพระแก้วแก่นใดตั้งสามประการขอกุลตั้งมวลฝูงนี้จุงรักษาโยปุกกะโลอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นโลกาเวทตนตัสสโลแจ้งแล้วจึงโลกะตั้งสามประการคือว่าสังขารละโลกสัตตะโลกโอกาสะโลกโดยญาณดวงวิเศษตั้งสัทธานิเทศแห่งบาทบาลีว่าสังขาราปัจจเยหิรูเปนิโรเกดังเดโยสัพพโวอันว่าสัพพวะธรรมใดอันบอบมันบอดเตียงรู้เปปีหากรู้ความเงียงไปมาสังขารละธรรมปัญจเยหิโดยปัจจัยตั้งหลายมาตกแต่งตามเก้าแห่งกองธรรมอิเตตัสสมาเหตุดังอ่านโยสัพพโวอันว่าสัพพวะธรรมอันนั้นโรโกจึงได้ชื่อว่าโลกแลรู้จักหากเป็นบทนาวิธาธาตุหากเป็นไปอัตถะความตัสสะรู้แจ้งบุปผาสารเนนะเนนังอุเทนาทิพิเจ็ดแห่งรู้จักธาตุแห่งเป็นโอเป็นกาเอาวิธาธาตุเป็นอุเจงได้รู้เป็นโลกาเวทูและนาโลกาเวทูนอันว่าพระพุทธเจ้าตนตัสสะโลแห่งเชิงโลกตั้งสามตัดลงศีลโลกาภาคญางามเรื่องโรเตสนาภายโพธยังอนุบุพิกาธาญาสกุลพุทธาโลกมังหาเศรษฐีคือว่าวิมาลสัพพุพานาจิขะวัมเปติกับตังสักหายหือได้ยังทำวิเศษมีประเภทเป็นตนว่ายามดวงใดตั้งญาณังอันว่าญาณอันเดนั้นนาจุงเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธโลกปิมปาสาลูปเจ้าทัดลาบตอดเตาหาปันปะวาสาจุงเมนั้นเตโสปะวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นปุเลสธรรมสารถิเป็นตนตันสโลดังนายสารถิผู้ฉลาดสอนยังมาสินโทวราชเฮลูเนียงกองเด
ปุริสธรรมสารพีเป็นทรัพย์ดีอันออกมาจากยังเก่าเงาลากมัทธาตุธาตุอันวิขาหะตามศรัทธาโหราศาสตร์ว่าปุริสธรรมโมเทนเซนโตพระองค์ก็เตสนาธรรมาก็ตำปำเพ็งสั่งสอนอย่างชะลินละ43ปีน้องอันอยู่ในแห่งห้องอุลุเวลาเสนานิคมพระพุทธโคดมรู้แจ้งเจตจึงสำแดงปาฏิหาริย์เป็นเหตุเฮออาสัจจันได้ป้อปันปาย503บ่เศษอันเป็นต้นเหตุระเสียยังเป็ดระเสียขอบวชในศาสนาพระบุเดตนประเสริฐลวดบังเกิดถึงอาละหันตาเริดเจียงคานได้ถึงเนรปานเมืองมิ่งแก้วแห่งศิระวิไรเยหิโคเนหิโดยเตจกุลตั้งหลายผู้ได้เตสนากุลอันว่ากุลตั้งหลายฝูงนั้นติดหาตุงขอจุงเขามาสู่พระพุทธรูปปิมปาสาลุปเจ้าทลาบต่อเต้าหาปันปะวาสาแดเตโสปะเขาว่าอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นศรัทธาเอวามนุสานังตนเป็นคู่แก่คนและเทวดาตั้งหลายคาตวาอันพระพุทธาเสด็จไปแล้วราชคาหาพุทธังยังเมืองราชคาหานครเตสนาสั่งสอนแก่เจ้ามาคาธาราชโดยกัลยาณบาทคาถาอันงามเพื่อแก่คำถามปฏิญาณโดยเตจะญาณดวงงามอันประเสริฐดวงใดดีวิเศษโสตัมโมอันว่าธรรมดวงนั้นติดหันตุจุงเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าตาลาบต่อเต่า5,000 วาสาแด่เธอโสปะเขาว่าอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นพุทโธตนทลัทธรูยังอาลิญะสัจธรรมตวงหาตั้งสี่ทะลุแจ้งทีแห่งความหลังหลงเหมือนดังปุกาละปงหลับตามีสติสัมปชัญญะจื่นอยู่จุวันยามและนาแลกแต่พระองค์ใดทลัดพญาสัพพัญโยได้เป็นคู่ตนพันแผ่วเป็นพระดอกแก้วสั่งสอนสัตตโลกเตสนาพรายโพธสัพพสัตตาได้45 ภาวาษาเป็นขาดพระองค์ใดประกาศพระพุทธศาสนาแก่เวนยนิกรเป็นนิรันดรบอดได้ขาดสั่งสอนปุริสาชาติและหญิงใจได้ปฏิบัติธรรมและเป็นอุปธรรมภากาอุทกถาอันสูงโสดพระองค์ก็อนุญาตบวชแก่ภิกขุและภิกขุณีแล้วตั้งเวไนเมบัญญัติไว้รักษายังกิริยามาลายาส่วนผู้อยู่ในขาลาวาสก็ปั้มเป่งรักษายังปัญจศีลาคือศีล5 ศีล8กดแขวดกะตำสุจริตกรรมบ่กะตำตั้งบาปอันบ่สุภาพบริสุทธา
ได้ชื่อว่าจตุลาปาลิสุทธาตั้งเสเหรู้แจงเถแห่งการกัดตำบนเกิดกุศลมูลมาเหมือนมากนับแต่หากใดเส15พระวาสาอันว่าองค์พระสัทธาที่ไวก็จักใดเข้าสู่นิพพานก็เสด็จไปสู่เมืองกุสินาลาบอกกวางในละหว่างไม้รังตังกู้อันมีอยู่ในสวนอุทยานแห่งวงวานมลกษัตตราธิราชในวันวิสาขมาสาปุณณเมในวาละเด็ดเทวันอังคาละยามตุนเจ้าพระพุทธเจ้ายังได้อุตสาหะมีพระกรุณาเทศนาธรรมภายโพธสุภัทธปริภาจกะแล้วอันว่าพระนอกแก้วอนุญาตบวชในศาสนาลวดใดถึงอระหันตาตนวิเศษพระอัฏฐกถาจารย์เก่าแปลงเด็ดเทศไว้ในสุมังกลวิตาสิเนอัฏฐฐานเดในนี่กายเป็นอเนกปาลิญายหลายหลักกันพระองค์หากเสด็จเข้าโสดับขันปรินิพพานอันวงวานมันละกษัตราพร้อมกันมากะตำเลิกสากทรงสการก็อันตรธานภายแผ่เหลือหลากแต่สรีระสลีลกัดอาจอันพรามจาตักขาชื่อโทจนะพรามผู้จลาดก็มาแยงพระธาตุตั้ง8ขนานคามแล้วก็นำมาฮื้อแก่สัตตาในอาณารัฐาประเทศเมเจ้าจมเกตอัญจญาสัตถูเป็นเก้าเป็นปัดอานกับตางปาลิวันเจ้าเมืองน้อยใหญ่ตั้งไหลก็เอาสาลีลิกธาตุแห่งพระบาทอันปฏิสัทธานไว้เฮือเป็นเทวัยและสักการะปูจาแก่คนและเทวดาทั้งหลายทาตุเวทอาสิเรตาไปโรนนั้นเราพาสาเรริกาธาตุเจ้าก็ได้ภายแผ่ไปรอดถึงแก่ประเทศราชไปควายกูทิสาเขาทั้งหลายฝูงนั้นจึงประการสร้างยังเจติญาไว้4ประเภทคือพระธาตุเจดีย์ปริโภคเจดีย์ธรรมเจดีย์อุเทสิกเจดีย์ตั้งปรากฏเมทลาบต่อเต่าในกาลบัดเนและนาเยคุนาอันว่าคุณตั้งหลายฝูงใดแต่สังทาตุนังอันว่าโกนแห่งป้าเจนนาธาตุแห่งเจ้าฝูงนั้นเตะหันโตอันขอโอกาสอารัตนาเขามาตั้งอยู่ในองค์พระพุทธรูปปิมปาสารรูปเจ้ากับตังเจติญาธาตุเจ้าเจดีย์เตเนขนาดได้พ้นจากอำนาจแห่งปัญจมารได้ถึงยังทัศญาณ10 สิ่งเวสาลาสะยิ่งญาณยิ่งอันเมโดยหาประการยังสัพพยานางอันว่ายานตั้งหลายฝูงใดก็เดตั้งสัพพยานังอันว่ายานตั้งหลายฝูงนั้นติหันตุขอจงเข้ามาตั้งอยู่ในองค์พุทธรูปเป็นปาองค์งามมีเตจาลิทธิเรืองภาพใจญะภาพแปะหมู่มานตั้งมวลนี้แดดเตอกุลเมื่ออันยังกุลพระพุทธเจ้ายังทรมานสำแดงปาลิบ
ยังปาฏิหาริย์จุงม้าภายโพดผู้คาตั้งหลายใดสักการะปูจาทลาบตอดเต่าหาปันพระวาสาจุงจักเมแดเตอนะโมนะโมตัทธาโตขออาลัตนายังกุลพระพุทธเจ้ากุลพระธาตุเจ้ากุลพระพุทธบาทเจ้าอันเมตัวเต่าปืนแผ่นปัทเวกับตังอันเมบนฝากฟ้าจุลามณีเกตแก้วผู้คาขออาลัตนาแล้วจูองค์พุทโธภาปนาจินาธาตุโยติคุณางมหันตาอันว่าเมประมาทตอดเต้าทวงความอันเมวันนะรัสเบใสสว่างดังจาเตคำแดงจัดนับใดเป็นแข่งมีปอแปะมีปอหาอันว่าผู้คาขออาลัตนาต่างทุลามาชิมาแม่นใหญ่น้อยเต่าเม็ดเขาสารหักตั้งคณะคณาพิวาเพียบดังแก้วเจ้าตั้งสามอันคุณาไข่ปะโกดเต่าเม็ดพันประกาศเมวันนาจาดหากเขาปอนอันผู้คาขอดย้อนก่อนกับน้อมนบขับไว้ผู้จาอาทิโอเทสังอันวากาดุกเบื้องแห่งวิสิราสาอุภาอัฏฐกาอันวากาดุกดำเมตอันยังบ่มางเลตตั้งอยู่สัตดีจัตุโลทันตาอันว่าเขียวฝางมีปอสีผู้คาก็ขอกราบกี่ไว้วันตาชักกาโสรัสสิบแห่งพชินธาตุเจ้าอันมีมากเต้า12,800 จุองค์อันทะโลงไว้มีสองถึงโกดอันหาประมาณพระก็หากตั้งไว้ฮื้อภายโพดแก่สัตตาผู้คาตั้งหลายก็ขออาราธนายังกุลมหานาจินนาธาจุองจุงมาสถิตทัลงตั้งอยู่ในพระพุทธรูปปิมปาสารูปเจ้าและมหาเจติยธาตุเจ้าเจดีทลาบต่อเต้าหาปันพระวาสาแด่เตอพุทโธเศธโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนประเสริฐล้ำเลิศกว่าโลกตั้งสามได้เตสนาธรรมอันมาพรายโพดแก่สาวโลกตั้งหลายนำสัตว์คำโอกาสงสารได้ถึงนิพพานแหวงแก้วได้เป็นเตแล้วมโนนายเตโวอันว่าเตวบุตรและเตวดาอินตราพรหมยมลาดกับตังมนุสชาติรักขันตุจุงมารักษาพระพุทธรูปเจ้ากับตังพระธาตุเจ้าเจติยะและพระพุทธบาทเจ้าตั้งมวลนี้และนาไว้เป็นที่ไวและสักการะปูจาทัดลาบตอดเต้าหาปันพระวาสาแด่เตออะหังวันทาเมสัปปตาอะหังวันตามิทุลาโตอะหังวันตามิธาตุโยอะหังวันตามิสัพพโสนิทิตังเกญาสังวลนาจาห้องเหตุยังทำบุตรพิเศษก็บังคมสมเลสเดสาธุสาธุสาธุธรรมพุทธาภิเษกจบไป
ในเวลา5:03 กับแถม3 นาที 23:03 นาทีทำพุทธาภิเษกเทศโดยท่านพระครูสังฆรักษ์สุเมธสิทธิวรยาโนจากอำเภอดอยสะเก็ดผูกแรกตะกี้นี่เป็นเวียงป่าเป้าผูกต่อไปก็จะเป็นทำนองลำปางหนาทำชื่อว่าธรรมจักรต่อไปจะเป็นการประเคนกันเทศเจิญโยมที่นั่งบนนี่นะแม่โยมอยู่ไหนโมโหนี่อยู่ไหนฮะอ๋อแม่จ้องศรัทธาแม่จ้องโดยสะเก็ดแล้วแต่กี้ก็มีโยมแม่ระพีพันธ์เครือโยเปิ้นอยู่อำเภอฝางบุญแล้วก็มาตั้งแต่เจ้าแล้วก็คืนนี้ก็จะนอนที่นี่ตุยพี่น้องเมืองฝางอุตส่าห์มากันวันนี้แก่งโหร่วมกันหลายๆที่ต่อไปก็เจิญพี่น้องศรัทธาเฮาทั้งหลายจะได้รับพรตามลำดับต่อไปเจิญรับพรเด้อยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังจิปะเบวัสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัจตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภววันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทานสีริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุผูกต่อไปปีเลี้ยงลงนักมวยขึ้น ต่อไปก็จะเป็นผูกสุดท้ายต่อเนื่องไปความจริงแล้วเพิ่นก็จะต้องเทศหลังสวดเบิกแล้วก่อนแต่เนื่องจากว่าสวดเบิกนี่เพิ่นจะมาประมาณเที่ยงคืนก็คงจะพอดีก็บ่ได้รับเหมือนกันนะศรัทธาเขาก็ขยันขันแข็งตึงครูบาอาจารย์พระเจ้าหน้าที่คำว่าพระเจ้าหน้าที่ก็คือฝ่ายปฏิคมฝ่ายแสงสีเสียงฝ่ายเสียงก็ตั้งเครื่องเสียงตั้งแต่ตี 3แต่เจ้ามาแล้วฝ่ายบันทึกภาพ ก็มีไอ้น้อยชัตเตอร์นิ้วทองคำเพื่อนจะอยู่จนถึงปุ่นแล้วมดบนละมวล3 วันอยู่ด้วยกันนี่3 วันสำหรับช่างบันทึกภาพก็ศรัทธาบางคนเปิ้นฟังอยู่ที่บ้านโอ้ไอ้แม่ก็ตึงบัดรับท่านเลยหัวถึงมอนบกองท่านตั้งนะโมไอ้แม่สะดุ้งลุกมาไหวฟังไปอย่ารับก็เดี๋ยวตั้งนะโมลุกมาไหวหะมะ ม่วนไปอย่างเนาะ ต่อไปจะเป็นธรรมมัจจักธรรมมัจจักกปวัตนสูตรเทศโดยท่านมหาสมชาติชาตะปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีอันนี้ฟังเป็นทำนองลำปางโดย
อาจารย์ประเสริฐประสันโนนี่เพื่อนก็เป็นคนเมืองปานลำปางดอนแก้วเนาะดอนแก้วลำปางนิมนต์พระครูสังฆลักษณ์พระครูสังฆลักษณ์มาอาราธนาธรรม สังฆลักษณ์สุเมธท่านพระครูเป็นยังตุ้มผ้ามาเอาพระครูอาจารย์ปฏิกาประเสริฐว่าอันนี้ตนเทศนี่อยู่ที่ไหนนี่เนาะเปิ้นว่าโอ้เสียงดีแต่ อาจารย์ประเสริฐว่าพระครูสังฆลักษณ์สุเมธเทศเสียงดีอันนี้มนต์มาอาราธนาธรรมกันนะอาราธนาธรรมแล้วก็ไปทำงานอื่นๆต่อไปฮะ เอาไม้ไป เมาละนิมนต์ท่านพระครูชลทาน ตึมปนเปลี่ยนเสียงถ้าเสียงเดียวนี่ศรัทธาเปิ้นใครหลับสลับกันพ่องกะเดียวถ้าเตดจบเราก็ได้เปลี่ยนกันจนถึงสวดเบิกมาพุ่นน่ะเนาะนิมนต์ครับ กาโลยันเตมหาวิโลมุนิลาจะธรรมังธรรมเทศนังอุติสิตุงธรรมังธรรมมุตตมังปัจจังอาราธนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะปาราณสิยังวิหารติอิสิปัฏฐานเนมิกทาเยเอวัมเมสุตังสุตันติอาติกังนิตานาวจนังกรรมมีต้นว่าเอวัมเมสุตังเป็นนิตานาวจนะแห่งสูตรอันนี้อันมหาอานันตเถระเจ้าตนเป็นธรรมกถิกะเก่าแก่อระหันตเจ้าทั้งหลาย500พระองค์มีมหากัสสปะเถระเจ้าเป็นพระตาในเมื่อสังกายนาธรรมวันนั้นว่าปันเตข้าแห่งอริยกัสสปะเถระเจ้าอิตังธรรมจักกปวัตนาสุตตังอันว่าธรรมจักกปวัตนะสุตอันนี้อันข้าชื่อว่าอนันตเถระหากได้สดับรับฟังมาแต่ข้าอุบแก้วเก่าเกือว่าปากแห่งพระพุทธเจ้าด้วยอาการดังข้าจักวิสัชนานี้และเอกังสัมยังยังมีกาลขับหนึ่งนั้นนาสัพปัญโยพระพุทธเจ้าตนมีภาคยธรรมอันงามอยู่สำราญในป่าอิสิปตนามิคัทายวันเป็นที่เหืออาภัยแก่สัตว์เนื้อตั้งหลายมีที่ไกลเวียงปาลานะสีพระมัน500เจนขาตโนตัตตะโขปักกวาปักปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสีในการนั้นพระพุทธเจ้าก็จะเสื่องปัญจวัคคีย์ภิกขุ5 ตนโดยคำว่าเทวาเมภิกขเวดูการาภิกขุทั้งหลายโกฏาก2 ภาการอานานักบวชบอกควันเสพมีพระการสันใดจะขีญาอันพระกอบ
ด้วยสุขอันติดของในกรรมคุณตั้งหลายอันเป็นกิเลสกรรมและวัตถุกรรมฝูงอันลามกะถอยหยอบหากเป็นของเจ้าบ้านปุตุจันนะบอกเป็นของอริยะเจ้าอันบ่เฮอเป็นพโยชนะสักอันพระกาหนึ่งนั่นนาขียาอันพระกอบไปโดยเปลี่ยนอันกะตำลำบากแก่ตนเป็นดังอันยัดดิถีจิปไวในกาละละดัวห้อนป้อยดังไฟไว้ไปนับไปหลังข้างซ้ายข้างขวาแล้วเข้าไปนั่งอยู่ในละแวกวางกองไฟไปบนก่อเฮือรนด้วยรัศมีของพระอาทิตย์ปฏิบัติตนเฮือลำบากแก่ตนอันนี้บ่เป็นกองปฏิบัติแห่งอริยเจ้าทั้งหลายกาทำแล้วบ่เป็นคุณประโยชนะสักอันแลเอเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะเมชชิมาปฏิปตาโดการาภิกขุทั้งหลายพระตถาคตาปฏิบัติเข้าไปสู่โกถากสองอันนี้อยู่ในตำกังก็บอกเก่งนักบ่ยันนักก็จริงใดทัลลัสสะพะญาสัพปัญโยบางเกิดยังตัวคือพาญาอันเล็งหันยังทำตึงมวลญาณการณีอันบังเกิดยังญาณพะญาเล็งหันธรรมะตึงมวลเป็นไปเพื่อลำงับดับยังกิเลสตั้งมวลเพื่อเฮือทันลัดยังทลัดยิ่งนักยังอริยสัจธรรมเพื่อกาทำนิพพานะเฮือแจ้งก็มีและตัตตามาจาสาภิกขเวดูการาภิกขุทั้งหลายส่วนมัชฌิมาปฏิปทาก็คือปฏิบัติปานกลางบอกเข่งบญญาณนักพระตถาคตาได้ทัลลัดพยาเป็นสัพพัญโยบังเกิดยังตาเล็งหันยังทำตึงมวลก็เฮือเป็นไปเฮือรำงับดับเสียยังกิเลสตัณหาตึงมวลเพื่อเฮือหูยิ่งนักเพื่อเฮือทัลลัดยังนักเพื่อกระทำเปลี่ยนยิ่งยังพระนิพพานเฮือแจ้งดังนั้นผู้จะได้จ้าอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกส่วนมัชชิมาปฏิปทานั้นก็คือมรรค8ฝูงนี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาจิโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอันพระตถาคตหากได้ทัลลัดยังสัพพัญญูตัญญาณอันเฮือบังเกิดยังตาคือปัญญาอันเล็งหันธรรมตึงมวลอันเฮือบังเกิดยังญาณพะญาหูธรรมตึงมวลก็เป็นไปเพื่อรำงับดับยังกิเลสเพื่อเฮือหูยิ่งนักเพื่อกาตำยังนิพพานะเฮือแจ้งก็มีแลอิยตังโขปนาภิกขเวตุขังอริยสัจจังภิกขเวดุการาภิกขุทั้งหลายส่วนว่าอริยสัจจานั้นคือปฏิสนธิกำเนิดอันเกิดมาแห่งสัตว์ทั้งหลายเป็นอันทุกข์ยากมากนักและตั้งแต่เกิดในต้องแม่ขียาอันนั้นจักได้ยินก็บ่มีเตียนย่อมไปสะเวยทุกข์ในตนในใจบ่ขาดสายเป็นดังอยู่ในโลกันนรกนั่นแล
แม้นว่าจะลาเท่าแก่ก็เป็นทุกข์แม้นว่าเปียที่อันเกิดในตนตึงมวลก็เป็นทุกข์แม้นว่ามาลานาการจุติตายแตกมั่งแห่งขันธ์ตึงหาก็เป็นทุกขียาอันประกอบโดยผู้อื่นมาจังตนก็เป็นทุกข์การใดปัดพลากจากของตีหักก็เป็นทุกข์ผ่านใครได้วัตถุอันใดและบ่ได้ตามความผาทะนานั่นก็เป็นทุกข์สังคิเตนะปัจจุปาตานักขันธาทุกขาขีญาอันบังเกิดยังขันธะตังหาคือกรูปขันธาเวทนาขันธาสัญญาขันธาสังการะขันธาวิญญาณขันธาก็เป็นทุกข์มากนักอิตังโขปานาปิกเวทุกขสมุทัยยังอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภววิกานันติดุการาภิกขุทั้งหลายทุกขสมุทัยสัจจะคือธรรมจัดผูงนี้สิ่งเดียวและผูงใดจ้าส่วนตัณหาอันมีปกติบังเกิดยังบุญญะภาวะก็คือวิบากผู้กัตตาลูปประกอบไปด้วยนันติราคะยินดีในภาวะที่เกิดนั้นก็เป็นไปในกรรมกุลภาวะตัณหาอันเป็นไปกับด้วยติดที่อันถือเอาโดยกรรมว่าโลกนี้มันเที่ยงวิภาวะตัณหาอาณาเป็นไปโดยอุเฉกทิฏฐิอันถือเอาโดยกรรมว่าโลกนี้ขาดเสียภิกขเวดูกัลละภิกขุทั้งหลายส่วนว่าทุกขนิโรธาสัจจะนั่นคือธรรมจัดอันรำงับดับเสียยังราคะตัณหาสิ่งเดียวธรรมะอันใดเป็นเหตุให้ละเสียยังกิเลสตัณหาตึงมวลก็ดีธรรมะอันเป็นเหตุให้พ้นจากทุกข์ตึงมวลก็ดีธรรมะอันใดเป็นเหตุให้กระทำบ่มีอะไรใจของในตัณหาตึงมวลธรรมะอันใดชื่อว่านิโรธาอริยสัจจะกล่าวเกินนิพพานสิ่งเดียวอิตังโขปนาภิกขเวดัวกราภิกขุทั้งหลายคือได้อัตถังคิกามัก8 ประการผูงนี้สิ่งเดียวและผูงใดจ้าเกิดได้สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมาธิพระพุทธเจ้าสำแดงยังอริยสัจจะธรรมตั้ง4 ประการแล้วตินนิจักสำแดงญาณพระญาณอันเป็นไปในสัจจะถึง4นั่นหากเป็น3คือสัจจะญาณกิจจญาณกัตตญาณว่าอันส่วนว่าจักขุงเกิดพระญาณอันเล็งหันธรรมตึงมวลก็เกิดมีแก่พระตถาคตวิจจาปัญญาอันบรรลุธรรมวิเศษยิ่งนักก็เกิดมีแก่พระตถาคตอาโลโกรัสมีคือพญาอันรุ่งเรืองส่องแสงแจ้งหันธรรมตึงมวลก็เกิดมีแก่พระตถาคตในธรรมตั้งหลายอันพระตถาคตบ่ได้ฟังในสำนักแห่งปุกกระผู้ใดผู้หนึ่งในกาละเมื่อก่อนโดยอาการว่าทุกข์ถึงมวลฝูงนี้ชื่อว่าทุกขอริยสัจจะแลส่วนตาคือพระญาปัญญาอันเล็งหันธรรมตึงมวลก็เกิดมีแก่พระตถาคตพระญาอันหูธรรมอันแจ้งโดยพระญาภาการต่างๆก็เกิดมีแก่พระตถาคตปุกกระผู้มีพระญา
ผู้มีปัญญาเปิงแขวดตกกฎหมายหูและตังโขปะนิทางตุกขังดูการาภิกขุตั้งหลายตาคือพระยาอันเล็งหันทำตึงมวนก็เกิดมีแก่พระตถาคตพระยาอันหูธรรมยังวิเศษยิ่งนักก็มีเกิดแก่พระตถาคตรัศมีเกิดพระยาอันรุ่งเรืองส่องแจ้งหันธรรมตึงมวนก็เกิดมีแก่พระตถาคตในธรรมตั้งหลายอันพระตถาคตบ่ได้ฟังในสำนักแห่งปุกกระผู้ใดในกาละเมื่อก่อนตนพระก็ได้ทลัดสลูดโดยคำว่าตุกตึงมวลฝูงนี้ว่าเป็นทุกข์แต่ละนาและส่วนทุกขสมุตตสัจจานั้นก็คือตัณหาตึงมวลนั้นอันภูมิพระยาหักเปิงละเสียตังโขปะนิทางทุกขังสมุทัยยังอริยสัจจะปะหินันติส่วนทุกขสัจจะคือตัณหาตึงมวลนั้นพระตถาคตได้ละเสียแล้วแลอิตังทุกขนิโรตังอริยสัจจันติเมปิกเวดุการาภิกขุตั้งหลายส่วนวัตตาคือพญาปัญญาอันเล่งหันทำตึงมวนก็เกิดมีแก่พระตถาคตพญาอันหูทำตึงมวนก็เกิดมีแก่พระตถาคตพญาอันหูทำตึงมวลด้วยพระการต่างๆก็เกิดมีแก่พระตถาคตพญาอันหูทำตึงมวลดวงวิเศษดังนั้นดังนี้ก็เกิดขึ้นมีแก่พระตถาคตรัศมีคือพระยาอันรุ่งเรืองส่องแจ้งหันยังทำตึงมวลก็เกิดมีแก่พระตถาคตในธรรมตึงตั้งหลายอันบ่ได้ฟังในสำนักแห่งปุกกระผู้ใดในกาละเมื่อก่อนพระตถาคตก็ได้ทลัสลูโดยคำว่าธรรมชาติตึงมวลนั่นได้ชื่อว่านิโรธอริยสัจจะคือนิพพานสิ่งเดียวแลภิกขเวดุการาภิกขุตั้งหลายทุกขนิโรธอริยสัจจะนั่นก็คือนิพพานนั่นแลปุกกระผู้มีพระญาเปิงหูแจ้งตามดังติปราตถาคตหากกระทำเหือแจ้งแล้วส่วนวาตาคือพญาอันเล็งหันธรรมาอันเล็งหันธรรมอุทปาทิก็เกิดมีแก่พระตถาคตพญาอันหูธรรมตั้งมวลด้วยพญาปัญญาภาการต่างๆก็เกิดมีแก่พระตถาคตพญาอันหูธรรมดวงวิเศษยิ่งนักก็เกิดมีแก่พระตถาคตรัศมีคือพญาอันรุ่งเรืองส่องแจ้งเห็นธรรมทั้งมวลก็เกิดมีแก่พระตถาคตอันบ่ได้ฟังจากสำนักแห่งผู้ใดในกาละเมื่อก่อนโดยคำว่าปฏิบัติเข้าสู่พระนิพพานนั่นได้ชื่อว่านิทุกขนิโรธกามินีปฏิปทาตังโฆปานิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติภิกขเวดูอาราภิกขุทั้งหลายส่วนต่างปฏิบัติเข้าสู่พระนิพพานอันนั่นอันปุกกระภูมิพระญาปัญญาหากเปิงปฏิบัติแต่แลภิกขเวดุราภิกขุตั้งหลายส่วนอันว่าตาคือพระญาปัญญาอันเล็งหันธรรมตึงมวลก็เกิดมีแก่พระตถาคตพระญาอันหูธรรมตึงมวลก็เกิดมีแก่พระตถาคตพระญาอันหูธรรมโดยพระการต่างๆก็เกิดมีแก่พระตถาคต
พระญาอันหูธรรมตึงมวลอันยิ่งนักก็เกิดมีแก่พระตถาคตารัศมีคือพระญาอันรุ่งเรืองส่องแจ้งหันธรรมตึงมวลก็เกิดมีแก่พระตถาคตาอันบ่ได้ฟังในสำนักแห่งปุกกระผู้ใดผู้หนึ่งในกาละเมื่อก่อนพระตถาคตหากได้ทัลลัสรู้โดยกรรมว่าทุกขนิโรธกามินิปติปทาหากได้จำเลิ่นแล้วและอธิบายว่าธรรมะถึงมวลอันเป็นสังขตะก็บ่ได้ฟังและเฮียนในสำนักแห่งปุกกาละผู้ใดกายในการเมื่อก่อนพระตถาคตาได้ทารัสลุสัจจะตึงสี่โดยกรรมว่าอันนี้เป็นสมุทัยสัจจะอันเป็นมรรคสัจจะพระญาอันหูโดยสัจธรรมตึงสี่วันสันนี้ได้ชื่อว่าสัญญาแลพาญาอันหูโดยกรรมว่าทุกขสัจจะเป็นปริยายะปุกกระผู้มีพาญาเปิงแผดกฎหมายหูสมุทัยสัจจะเป็นปหาตพะผู้มีพยาเบิงละเสียยังนิโรธาสัจจะเป็นสัจจิกะตพะเปิงหูกระทำเฮแจงมรรคสัจจะเป็นเพภาเวตพะเปิงจำเลินแต่ปยาอันหูสันนี่และได้ชื่อว่ากิจยานังพาญาอันหูโดยกรรมว่าทุกขสัจจะก็ได้กดแขวดหูแล้วและสมุทัยสัจจะเป็นปหินะพระตถาคตาก็ได้ละเสียแล้วก็ได้กระทำเฮแจงแล้วมรรคสัจจะเป็นภาวิตะพระก็ได้จำเลินแล้วปัญญาอันหูแจงทำสันนี่ชื่อว่ากตญาณพายาอันหูเป็นไปในธรรมตึงสี่เป็นสามจำพวกโดยภาการดังนี้ก็เกิดแก่พระตถาคตแลยาวะกิวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุอริยสัจเจสุเอวันติภิกขเวดูอาราภิกษุตั้งหลายส่วนญาณพยาอันเล็งหันทำตึงมวลควรแก่อันมีในอริยสัจจะทำตั้งหลายสี่จำพวกนี้คือปริวัตตะสัญญากตะญาณอันมีอาการใด12คือทุกขสัจจะทุกขปริยยะทุกขปริยตะทุกขสมุทัยปหาตพะสมุทัยปหินะโรธานิโรธาสัจจนิโรธาสัจจนิโรธาสัจจิกะตัพพานิโรธาสัจจิกะมะกะภาเวตัพพะทุกขนิโรธกามินีปฏิปตาภาวิตาภาการดังกล่าวมานี้อันบริสุทธิ์ยิ่งนักก่อบังเกิดมีแก่พระตถาคตายาวิกันจะทาลาบใดดังอันนาวปัญจยสิ่งพระตถาคตปฏิบัติสิ่งเดียวทาลาบนั่นว่าได้ทาลัดสลุสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุตตรังบ่มีธรรมะอันล่ำยิ่งในโลกอันเป็นกับโดยมารอันเป็นกับโดยพรหมอันเป็นกับโดยพรามและเทวดาทั้งหลายโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอาโหสิภิกขเวดุการะภิกษุทั้งหลายส่วนพญายานญาณอันเล็งหันธรรมอันกวนแก่อันมีในอริยสัจธรรมตั้งหลายสี่จำพวกขุงนี้อันเป็นวาริตะวัฏฐาสี่จำพวกอันมีในอาการใด12โดยภาการดังอีอันบวริสุทธิ์ดีนักก็เกิดมีแก่พระตถาคตายะ
โตจะโขในการะนั่นปัญจัญญาสิงพระตถาคตก่อฮือปฏิญาณโดยคำว่าได้ทัลลัสลุสัมมาสัมพุทธะอันใดทัลลัสลุยังทำตึงสีอนุตตรังเป็นอันพระเสริฐเป็นธรรมอันพระเสริฐล้ำเลิศกว่าธรรมทั้งหลายในโลกถึงมวลอันเป็นกับโดยเทวโลกอันเป็นกับโดยมารอันเป็นกับโดยพรหมอันเป็นกับโดยสมณพราหมณ์และหมู่คนและเทวดาทั้งหลายอนันต์จะเมวะทัสสนังอุทปาทิดูกัลลาภิกขุทั้งหลายส่วนญาณพยาอันเล็งหันธรรมจัตถึงมวลก็เกิดมีแก่พระตถาคตโดยอาการว่าวิมุตติธรรมอรหันตภาละคือสัพพัญญุตัญญาณะแห่งพระตถาคตอากุปะเมอันมีกิเลสตัณหาบ่มะลางเสียใดขียาอันเกิดมาปังนี้แห่งพระตถาคตอันที่มาอันเป็นปังสุดท้ายสุดซ้อยปฏิสนธิกำเนิดอันจะเกิดมาแถมเราก็บ่มี แก่พระตถาคตในกาลบัดนี้และอิทธมโวจะภควาอาตมานาเตปัญจวัคคียาภิกขุภาวะโตภาสิตังอภินันทุนติภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนมีพยะอันงามก็เทศนาธรรมจักกับปวัตนสูตรอันนี้โดยประการดังนี้แลนาส่วนว่าอันปัญจวัคคีย์ตึงหาตนฝูงนั้นก็มีใจอภิรมย์ชมชื่นยินดียออันจุลีพันเนาเมื่อตั้งข้าหม่อมน้อมนำมันสักการขันฮับเอาพระธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าว่าสาธุสาธุภาสิตังทัถาคตังดังนี้ก็มีวันนั้นและอิมัสสมิงจะปนาเวยากรณัสสมิงในเมื่อแล้วพระธรรมเทศนาอันและนี้แล้วก็มีกาถานับแต่ชื่อว่าเยเวยากรณะพระพุทธเจ้าหากเทศนาด้วยพระการดังนี้ส่วนธรรมจักกะละสือโสตปฏิมัคคะญาณอันภาษาอันภาษาจากทุลีกิเลสอันเป็นมละมนทินคือกิเลสตัณหากัดไปแล้วก็เกิดมีแก่โกณฑัญญะเถระเจ้าตนมีอายุโดยคำว่ายังกินจิสังขารธรรมจตังว่าสังขารธรรมอันใดน้อยหนึ่งอันมีสภาวะหูเกิดเป็นดังอันสังขารธรรมอันนั้นอันหูเสียงแต่ดีหลีปวัติเตจะภะคะวาธรรมจักเกภูมิมาเตวาในเมื่อแล้วพระธรรมเทศนาอันนี้พรหมและเทวดาทั้งหลายก็จมชื่นยินดีก็ส่งเสียงคืนฮือใดหูฮือใดยินโดยคำว่าธรรมจักกับปวัตนสูตรดวงนี้ก็ล้ำเลิศประเสริฐยิ่งนักอันพระพุทธเจ้าตนมีโสภยาหากใดหักเสียยังโลภะโทสะโมหะเสียแล้วก็เทศนาเฮือเป็นไปในป่าอิสิปตนามิขทายะอันมีติไกเวียงว่าปาราณสีพรหมและเทวดาทั้งหลายก็ได้ยินมากนักอ่านปุการะผู้ใดผู้หนึ่งในโลกนี้ก็บ่อาจจักเฮือเป็นไปได้และนาภูมานังเทวานังสุทังสุตวาประตูมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสูงส่วนเทวดาฝูงอยู่ในชั้นฟ้าจตุมหาราชิกาได้ยินเสียงแห่งพระพรหมและแห่งพรหมและเทวดาทั้งหลายส่งเสียงสาธุการแล้วว่ากอบปากันส่งเสียงต่อขึ้นไปบนส่วนเทวดาทั้งหลาย
อันอยู่ในจันฟ้าตาวาติงสาได้ยินเสียงแห่งเทวดาทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าจตุมหาราชิกานั่นก็ส่งเสียงขึ้นไปบนอันว่าเทวดาอันอยู่ในจันฟ้ายามาได้ยินเสียงแห่งเทวดาทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าตาวะติงสานั่นก็ส่งเสียงขึ้นไปบนส่วนเทวดาทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าตุติตาก็ได้ยินเสียงก็ส่งเสียงขึ้นไปบนแถมเหล่ายามนั่นเทวดาทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้านิมนารติได้ยินเสียงสาธุการอันนั้นแล้วก็ซ้ำส่งเสียงขึ้นไปบนแถมแล้วส่วนอันว่าเทวดาทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าพรหมปริสัจจากบปากันส่งเสียงขึ้นไปบนทัดนั้นแต่เหล่าพรหมทั้งหลายอันอยู่จันฟ้ามหาพรหมได้ยินเสียงแห่งพรหมทั้งหลายอันอยู่จันพรหมปโรหิตาก็ส่งเสียงขึ้นไปบนและส่วนว่าพรหมทั้งหลายอันอยู่จันฟ้าปริตภาก็ได้ยินเสียงอันนั้นแล้วก็ส่งเสียงขึ้นไปบนแลส่วนว่าพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอัปปมาณภาได้ยินเสียงแห่งพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าปริตภานั้นแล้วก็ส่งเสียงขึ้นต่อไปบนส่วนพระพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอาภัสรานั่นได้ยินเสียงแล้วก็ซ้ำส่งขึ้นไปบนแถมเหล่าแลยามนั่นพระพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าปาลิตาปาสุภาก็ได้ยินเสียงนั้นแล้วก็ส่งเสียงขึ้นไปบนส่วนว่าพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอัปปมาณสุทธาได้ยินเสียงแห่งพรหมทั้งหลายอันอยู่จันฟ้าไปตามก็สั่นนั้นแล้วก็ส่งเสียงขึ้นไปบนอัปปมาณพานังเตวานังสุทังสุตวาส่วนว่าพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าสุภากินะหากาได้ยินเสียงมาจากพรหมสันนั้นแล้วก็เสียงซึ่งเสียงขึ้นไปบนนั่นแลสุภากินะหานังเตวานังสัทธังสุตตัวพรหมส่วนพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอวิหานั่นได้ยินเสียงนั้นแล้วก็เสียงขึ้นไปบนแถมเหล่าแลแลมยามนั้นพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอัตตปาได้ยินเสียงแห่งพรหมทั้งหลายก็ส่งเสียงขึ้นไปบนส่วนพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าสุทัสสานั้นได้ยินเสียงแล้วก็ยังแห่งพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอัตตปานั้นก็ส่งเสียงขึ้นไปบนแลส่วนว่าพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าสุทัสสีนั่นก็ได้ยินเสียงแห่งพรหมสันนั้นแล้วก็ส่งเสียงขึ้นไปบนสุภาพกินาหานังเทวานังสุตตัวส่วนพรหมทั้งหลายอันอยู่ในจันฟ้าอาการนิฐานนั่นก็ส่งเสียงขึ้นไปบนโดยคำว่าธรรมจักกัปปวนาสุตตังอานิพเสริฐยิ่งนักอันพระพุทธเจ้าตนมีโสภาคยะอันงามหากเทศนาฮือเป็นไปในป่าอิสิตนะปัตตนะมิกทายะวันอันมีจิมไกเมืองปาลาณสีก็มีแลธรรมจักกปวัตนสูตรอันนี้สลมก็ดีกับเราพรหมก็ดีเทวดาและมารผมก็ดีปุกระผู้ใดในโลกนี้บ่อาจจักฮือเป็นไปได้สัทธะสำเนียงเสียงอันเทวดาและพรหมทั้งหลายก็ร้องบอกเป่าเตียนได้ยินนั่นก็แผ่สลาบสับไปตั้งแต่แผ่นดินนี่ขึ้นไปถ้าหลับต่อเต้าถึงอาการนิถาพรหมโลกอนาในคณะนั้นบัดเดียวนานมาหุตตะยามเดียวด้วยพระการดังกล่าวมานี่แลส่วนว่าหมื่นโลกกธาตุจักรวาลทั้งมวลนี้สังกัปปิไหวขึ้นไปบนสังกัปปิสัมปกัมปิตังไปลุ่มไปบนสัมปเวทิ
ก็คือสนั่นหวันไหว ลอดจุกลำจุบไปก็แล้วและส่วนโอภาลาสมีอันรุ่งเรืองส่องแจ้งผ่าเสริฐลำเลิศกว้างขวางยิ่งนักก็หาประมาณบ่ได้ล่วงคำอานุภาวะแห่งเทวดาตั้งหลายและพรหมตั้งหลายก็พากฏเกิดขึ้นในโลกนี้โดยอานุภาวะแห่งพระพุทธเจ้าอาทะโขภาคาวาอุทาทังเอาทานเนสีในกาละนั้นพระพุทธเจ้าก็นำเอามายังอุทานกถาอันนี้ว่าโพดุกาลากอนดัญญารุแต่แล้วแต่ดิลิและว่าอ่านได้ชื่อว่ากนดัญญาเถระเจ้าโดยพระการดังนี้มาใกล้กล่าวมาแล้วนี้ด้วยหิเตโดยมีแต่และพระพุทธเจ้าตั้งหลายกันว่าได้ทันลัสลุพญาสัพปัญญูตญาณแล้วเตียนย่อมเทศนาธรรมจักกับปวัตนาดวงแก้วอันนี้ธรรมะตั้งหลายโดยเหตุดังอ่านพระโกตมะแห่งเฮาเจ้าข้าตั้งหลายได้ทันลัสัพปัญญูยตญาณพระพุทธเจ้าแล้วสหัมปติมหาพรหมก็อาราธนาขอเสื่องพระพุทธเจ้าเพื่อหือเทศนาธรรมในกาละนั้นพระพุทธเจ้าก็เทศนาธรรมจักกับปวัตนสูตรอันนี้แก่พระปัญจวัคคีย์หาตนในป่าอิสิปตนมิกตายาในป่าที่นั้นในเดือน10เป็งอันเป็นวันเข้าพรรษานั่นแลเมื่อแล้วทำมากับธรรมจักกับปวัตนสูตรอันนี้ลำปัญจวัคคีย์หาตนส่วนโกดัญญาเถระเจ้าก็ได้เสริงโสตปฏิภาละแม่นสลมตั้งหลายแม่อันมากนักพระหมานบ่ได้18 โกฏก็ได้เถิงมรรคภารธรรมตั้งหลายเหตุได้ฟังธรรมจักกับปวัตนสูตรอันนี้อันพระพุทธเจ้าหากเทศนาก่อนธรรมะตั้งมวลพระการหนึ่งผู้ใดได้สั่งยังธรรมะดวงนี้ก็มีภาละอานิสงส์อันกว้างขวางมากนักก็มีโดยพระการดังกล่าวมานี่แหละนะธรรมจักกับปวัตนสุตตังนิธิตังขียะอันกล่าวยังธรรมจักกับปวัตนสูตรก็บังคงสมเด็จเสด็จแล้วเต่านี้ก่อนแลสาธุสาธุสาธุจบไปสำหรับธรรมจักกับปวัตนสูตรจบในเวลา 23:45 นาทีเวลา 5 ทุ่มกับ45 นาทีพอดีก็เดียวก็จะได้พักกันสักกำรอคณะสวดเบิกมาก็จะได้ทำพิธีสวดเบิกแหมก็ใช้เวลาประมาณ40 นาทีตอนนี้ก็เจริญพรเจิญตะกี้หันแม่ลัดดาอยู่โป่งเทวีถ้ามีก็ขึ้นมาเนอะที่เอากันเตดมาเตรียมมาแท่งตะกี้เจริญพรขึ้นมาเกณฑ์พี่น้องศรัทธาตังโป่งเทวีแม่นเนาะแม่ลัดดานะเหมือนหันนะแม่เนาะนะแม่ลัดดาโป่งเทวีตะกี้ก็มีบ้านสันทรายอยู่สันทรายพุ่นเปิ้นฟังวิทยุว่าเปิ้นจะโกนเข้าติบไกลหรอไปเอาน้ำผึ้งเอาถั่วเอางามาเพื่อขึ้นมาถึงนี่เขาปเอาใส่ถ้วยแล้วนั่นเป็นยังนี่เนาะเปิ้นปวดติ้วปีกท่านพระครูแดงพาเอาไปไหน
โยมมาปิกมาไว้ที่เก่า เดี๋ยวนี้เพิ่นได้จะฟังวิทยุอยู่บ้านเพิ่นอะตั้งใจดี เอาปอนเด้อ สาธุถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เด้อที่เมตตาให้เรากระผมได้มาแสดงพระธรรมเทศนาในวันประวัติศาสตร์ในการฉลองสมโภชพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองที่นี่ขอสอสุมาอภัยวันนี้เสียงแตกเสียงแหบเสียงแห้งเนื่องจากว่าเส้นเสียงอักเสบมาตั้งแต่วันที่9 เดือนมีนาที่ผ่านมาจนฮอดถึงวันนี้ก็พยายามจะใจเสียงมาช่วยการช่วยงานของครูบาอาจารย์ด้วยเตชะบารมีของพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการคุณของครูบาอาจารย์ที่เมตตาตอนตัวของผู้ข้าจึงทำให้ยังมีเสียงได้แสดงพระธรรมเทศนากันนี้อยู่ก็เป็นเมตตาอย่างยิ่งก็ขอฮือศีลฮือปอนกับศรัทธาญาติโยมตลอดถึงครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่ได้ร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาธรรมจักรกับปวัตนสูตรที่ได้เทศจบลงไปเนอสาธุสาธุดิลีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลิดสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายวันที่18 เดือนมีนาคมศักราชพระพุทธาได้2565พระวษาเป็นวันที่ครูบาอาจารย์ได้กำหนดเป็นงานฉลองสมโภชพุทธาภิเษกเหรียญพระศรีสองเมืองตลอดถึงพระธาตุสีสองเมืองสลิดสีสองเมืองพระเจ้าสีสองเมืองที่ประดิษฐานณม่อนพระสีสองเมืองสถานลันธรรมตินีบัดนี้ตนตวงผู้ข้าได้มีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนาธรรมจากพระปวัตตนสูตรตามที่ครูบาอาจารย์ได้มอบหมายอาราธนาไว้ก็ขอน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันต์เจ้าคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ได้แผ่เมตตามาปกเก่าเกษาปกปักรักษายังครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ณสถานลานธรรมแห่งนี้ตลอดถึงอยู่ที่วัดติวาของท่านทั้งหลายและศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเจ้าภาพการเทศน์การธรรมในค่ำคืนวันนี้ก็ดีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกคณะที่ได้ร่วมบุญกันสร้างพระธาตุสีสองเมืองพระเจ้าสีสองเมืองเสนาสนะที่นี่ทุกท่านทุกคนให้ได้บุญได้กุศลขอให้บารมีธรรมของครูบาอาจารย์จงปกปักรักษาท่านทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญพญาติอาพาธข้อเกณฑ์เว้นภัยความกังวลอันตรายในจิตในใจของท่านก็ดีของคนในครอบครัวของบริวารของท่านก็ดีให้มาลายหายไปให้หอมมือหายให้กลิ้งกาดออกจากตนจากตัวเหมือนน้ำที่กลิ้งกาดลงจากใบบัวใบบอนมาดแม้นว่าท่านทั้งหลายปรารถนาจะอุทิศผลบุญตาน เพื่อยังเจ้ากรรมในเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญายมพญาพรหมพญายมราชตลอดถึงหมู่ญาติทั้งหลายมีพิตามารดาหมู่ญาติกาที่ลงรับมรณะไปสู่พระโลกไปนาก็ขอให้บุญญาราศีนี้ไปฮอดไปถึงไปเติงตั้นทั้งหลายให้พ้นจากที่ยากไปพรากจากที่ทุกข์ได้ถึงสุข เป็นที่แล้วคือเมืองแก้วยอดในละปานบุญสมปานที่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระทุกรูปทุกองค์ได้ก่อล่ำกึดล่ำตามสร้างได้มาพัฒนาที่สถานลันธรรมม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนได้ร่วมสนับสนุนได้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพได้ร่วมบุญเป็นแห่งเป็นกำลังกายกำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วยกันก่อร่างสร้างแปลงที่นี่ก็ขอเป็นพระนิสงส์ผลบุญให้ท่านทั้งหลายมีอายุมันขวัญยืนได้มั่งมูลต้นเต้าเป็นเจ้าเข้าเป็นเจ้าของทรัพย์สินเนืองนองเงินทองให้ไหลมาเทมาแม้นว่าท่านทั้งหลายปรารถนายังมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอความปรารถนาแห่งท่านทั้งหลายจงสำเร็จพันจงสำเร็จพันดังสลีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าได้เมตตาประทานปอนเป็นแบบเบาอ้อยไว้ว่ายะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังพัทิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังนิปปานังปรมังสุขังสาธุสาธุสาธุจบช่วงแรกของการทำพิธีทำสามผูก
จบไปพอดีค้างแถมเกือบ10 นาที ก็จะเป็นเวลาเที่ยงคืนตอนนี้ก็คือญาติโยมเขาได้พักผ่อนตามอัธยาศัยไผจะงีบสักกรรมก็ได้นะกรรมเดียวสวดเบิกมาสวดเบิกนี่จะได้ตื่นขึ้นมาธรรมะเพราะว่ามีนกมีไก่ขันมีไก่ขันตัวมีนกตัวอย่างจะได้คนเฒ่าจะได้ลูกมาพอกนกพอไก่บางคนรับไปก็อาจจะฝันไปนี่ที่เขานอนเขาได้ยินเสียงเขาฟังก็มันได้ฟังเปิ้นสวดเปิ้นเทศก็กล่อมไปดีคนที่รับได้อย่างเวลานี้ก็ถือว่าโอ้แยกประสาทได้จัดดีอันหนึ่งก็รับอันหนึ่งก็ฟังจะเตื้อเฮาก็มันล้ำเวลาไปเนาะศรัทธาเฮาทั้งหลายถ้าจะรับก็2-3 ทุ่มนี่ก็รับไปม้วนเดียวจะเตื้อก็ถ้ามันเลยไปแล้วมันบรรลับพมะหลับยากอันนี้เฮานั่งดิเฮาว่าใครรับอีน่ะไปถึงที่นอนแต่บรรลับธรรมะบึดนี่ก็สวดลายปุ้นเมื่อกี้เฮาตมาไปช่วงเปิ้นสวดมนต์ตันจบใหม่ๆก็ว่าจะไปงีบสักกรรมเขามาเอาโต๊ะเอาเก้าอี้นอนใกล้โต๊ะใกล้เก้าอี้บอกกองแล้วโต๊ะเก้าอี้มูนั้นมาเอาน้ำหำเมาะ ไก่น้ำดีเหลือตู้ลุงยองหน่อยน้ำนี่เมินไหนมาเอาแต่ตู้ลุงยองนี่นอนใกล้ตู้เย็น ปิดเปิดอยู่ฮั่น เดี๋ยวก็บ่มเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็บ่ม ก็ม่วนไปอย่างเนาะใครจะรับก็รับเด้อพักผ่อนกันนอนไปก็เดี๋ยวคณะสวดเบิกเปิ้นลูกแม่ตอนแม่หวานแม่ตอนมานี่ก็สวดเบิกแถมใจเวลาแถม40 นาทีเขาก็จะได้พักเครื่องเสียงพักเครื่องทรงแต่เครื่องทรงของวัดฝ่ายหินนี่เปิ้นบ่พักเปิ้นเปิดตลอด24 ชั่วโมงแต่ว่าคนเฮานี่ก็จะต้องพักเหตุกรรมเพราะว่าร่างกายมันก็จะต้องได้พักผ่อนถ้าบ่ได้พักผ่อนก็ลำบากวันพุกนี่แถมวันค่ำก็เดียวก็ได้ตื่นนะศรัทธาญาติโยมเฮาเนาะประมาณสักตีสามนี่ตุลุงยองนี่ลุกละตุลุงยองเพิ่นจะลุกตี 3ลุกจัดรายการตุลุงถ้าจะพักผ่อนก็ได้เนอะวันนี้เฮาเอาเทปใส่เอาเนาะเอาเทปธรรมะใส่เฮาก็ตี 4ก็ตี 4พร้อมกันนะมันเป็นหยังบ่ต้องเอาตี 3ก็ได้นะพักผ่อนให้อิ่มรับอิ่มก็วันพวกนี้วันค่ำตั้งแต่เจ้าลืมมาเมื่อเจ้ามาก็ลุกมาเขาก็จะได้ช่วยกันแจ้งดีขวายงามศรัทธาเฮาที่อยู่ที่นี่ก็อาหารเจ้านี่สบายและปลอดภัยมีภัยมาส่งเขาก็เอาเข้าพระเจ้าเนี่ยค่ะ เสสัง เอาคนโง่เนาะถึงเจ้าถึงศรัทธาแม่เขาขยับเนอะไปเข้าห้องน้ำห้องอย่างเนอะเมืองฝางนี่มา3 คนเนาะโอ้ใจถึงแล้วจะได้ไปซ้ายมือเปิ้นนาวันพุกวันฮือนี่ ที่เมืองฝาง
วันที่22ท่านพระครูชลทานร่วมได้ไปกะโอกาสหน้าเนาะได้ไปที่เมืองฝางเพิ่นจะยกยอดชัดที่วัดพระบาทอุดมก็อาจารย์ประเสริฐเพิ่นถึงรับเด็กอยู่แล้วกูเตื้อไปพอเพิ่นถ่ายทอดเพิ่นจัดรายการของเพิ่นก็จะนิมนต์เพิ่นได้อู้กับศรัทธาประมาณสัก20 นาทีเกินชั่วโมงก็ได้เนาะ นิมนต์อาจารย์ประเสริฐอู้กับญาติโยมที่นี่แล้วก็ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านตัวอาจารย์ประเสริฐประสันโนวัดพระธาตุเจ้าโดยสุเทพท่านได้มานอนจำวัดที่นี่ตัวนิมนต์ได้อูจ๋ากล่อมเฮือสถานนอนโดยปฏิบัติอย่างใด นอนปฏิบัติกราบนมัสการพระทรงเทรานุเทระฮะ ก็มันลอยมาลอยยังไง อันเป็นกลัวครับมันหมู่อันก็อุบาสิกาเป็นใส่เข้ามาทุปญาติเนาะไม่ชี้ก็มีไหมล่ะ เจริญสุขเจริญพรสถาญาติโยมที่ฟังทางวิทยุขึ้นสีขาว104เนาะ96.0ทำได้ยินนะความได้ถ่ายทอดเนาะถ่ายไลฟ์สดดีก้าครับครู ก็เดี๋ยวศรัทธาญาติโยมทางบ้านรอฟังสดเบิกจากพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดศรีโสดาก็หาสดเบิกเนาะประมาณสักเที่ยงกว่าๆนี่เนาะรอฟังเด้อวันนี้ศรัทธาญาติโยมทางขึ้นเสียข่าวคงจะแปลกอันนี้เสียงไผ่ที่ไหนฮะเสียงจะอีเนาะนี่เสียงธรรมภาพพระครูธิกาประเสริฐปัสสโนจากวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นตัวแทนพระภิกษุสงฆ์วัดดอยสุเทพเนื่องจากพระธาตุจำลองของ วัดดอยสุเทพมาตั้งปฏิสถานอยู่ที่ม่อนพระศรีสองเมืองณที่นี่ศรัทธาญาติโยมเนาะเครื่องสีขาวคงบริยินเสียงนี้เนาะแต่96เปลี่ยนเอาผู้พบผับผู้พบผับนี่ก็อย่างลำปางนาตะกี้ก็ลำปางเหมือนกันเนอะพระอาจารย์มหาสมชาติเป็นคนลำปางเหมือนกันอาตมาก็ลำปางหนาลำปางคมบางหนาไผ่เซียวมาคมบางหนากะอยู่ลำปางแม่อยู่ลำปางอยู่เยโฮมแต่ก่อนเยโฮมได้เป็นเมืองปานเป็นคนเมืองปานพระห่มเมื่อเจ้เอามาห่มเวียดนามลำปางวันน้ำจะหมายว่าน้ำอย่าเนาะน้ำลำปางวันน้ำได้2 อย่างดูแต่มาอยู่จังไหมมาปี31พุ่นแล้วนะแต่รู้ว่าจะเป็นจังไหมพ่องแล้วนะ เวลาอูดออกทางวิทยุก็อูจังไหมพ่องเดี๋ยวจะว่าเขาจะอูจังไหมลำไปเนี่ยตุเสิร์ตอันลืมอันลำปางเห็นละกะอูจังไหมติ๊กๆอีหมอ วันนี้ก็ว่าจะบรรลับนะกับท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรธนวิกรม2 คนจะมานั่งฟังสวดเบิกตัวนี้เนาะอาจารย์เนาะหัวอาจารย์จะถึงเวลาแล้วกันเนาะนู่นไหมอาจารย์หาว่าเรื่อยๆกะเที่ยงเกินกันเนี่ยเอาศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาจะขอประชาสัมพันธ์ได้ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
วันที่12ในศรัทธาญาติโยม12เมษายนถึงวันที่16ทางวัดพระธาตุดอยสุเทพของเราจะมีการทำบุญเมืองเชียงใหม่ครบ726 ปีเนี่ยศรัทธาญาติโยมทางวัดดอยสุเทพก็มีการทำบุญเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาให้แก่ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทางเชียงใหม่และก็ใกล้เคียงและนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่ไปสักการะบูชากราบไหว้สักการะบูชาพระสวนเจดีย์พระบรมธาตุดอยสุเทพตอนเจ้าก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาเนอะวัดพิสุสงฆ์วัดพระธาตุดอยสุเทพประมาณ9 รูปด้วยกันเนาะตั้งแต่วันที่12ไปนะ12ก็ตรงกับวันสงกรานต์หรือปีใหม่เมืองของเฮาเนี่ยนะเนาะ12ถึงที่16ตอนเย็นก็มีการแสดงพระธรรมเทศนาทุกวันเหมือนกันเหมือนเฮาสมโพธิพระสวนเจดีย์ช่วงสมโพธิตอนปิดทองใหม่ๆ4 เดือนศรัทธาญาติโยมนี่6กี่วันหา12 13 14 15 16 5 วันเนาะ5 วันด้วยกันก็เจอเนื้อศรัทธาญาติโยมก็ขึ้นไปไปสักการะบูชาพระสวนเจดีย์พระบรมธาตุดอยสุเทพแล้วก็ร่วมกันฟังพระธรรมเทศนานะช่วงวันที่12วันที่13ก็เป็นวันสงกรานต์เป็นวันสังขารล่อง14ก็สังขารล่องเหมือนกันแล้วแต่ศรัทธาญาติโยมจะเอาฮีดไหนห้อยไหนถ้าฮีดบักเก่าก็เอาวันที่13เป็นวันสังขารล่องถ้าเอาฮีดใหม่ปฏิทินใหม่ก็วันที่14เนาะวันสังขารล่องแล้วแต่อันใดใครจะเอาไหนก็ดีหมดเราศรัทธาญาติโยมขอคิดดีพูดดีทำดีเตอะบีใหม่นะแล้วก็วันที่30รถประชาสัมพันธ์เนี่ยเนอะทางขึ้นสีขาวให้ฟังนี่ไปเอี่ยวดอยสุเทพก็เปิดพิษทองใหม่เหลืองอลามเนี่ยปะโททองคำแท้ 100% ทั้งแท่งทั้งองค์เลยนะหมดงบประมาณ50 กว่าล้านศรัทธาญาติโยมเนี่ยพระธาตุดอยสุเทพของเราทองคำ 100%สมโพธิกัน4 เดือนเต็มๆนะศรัทธาญาติโยมเนาะก็ไปกราบไหว้สักการะบางคนก็จะบอกฮู้เตือนนะว่าเพิ่นเปิดกันละกาโอ้เพิ่นเปิดแล้วมาตะเมินแล้วนะโควิดเพิ่นปิดแค่ปี63มกราคม63ประมาณสักเดือนนึงเนี่ยตอนนั้นมันก็เปิดมาตลอดแต่ก็มันมีคนเดี๋ยวนี้ก็มีหน้าตาว่าพ่องมีชาวต่างชาตินะก็มามากหน้าหลายตาเนาะมาเกือบทุกประเทศนะเนาะมีหลายประเทศด้วยกันก็มาแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ใกล้ๆที่ผมไปหันก็เดี๋ยวไปหันเนี่ยเนอะเดี๋ยวมันทองมันจะเก่าไปจำบ่าโอ้เดี๋ยวนี้ตัวคนกำลังหลั่งไหลไปพอนะมันว่าโอ้งามแต่งามหวายเนาะดอยสุเทพก็หอมดีนี่ยังเหมือนแต่ก่อนนะต้องกลัวเขาก็ป้องกันตัวเขาเนี่ยเนาะใส่เม็ดแล้วก็เจียวล้างมือติดตัวไปตัวอย่างถ้าบ่มีก็เป็นหยังทางวัดดอยสุเทพมีหื้อเนาะตรงที่จุดคัดกรองก็จะมีอย่างก็เจียวล้างมือหื้อเขาก็เอามือเข้าไปเอาไว้ตวงมันจะเอาอุณหภูมิปกติแล้วก็เจียวจะย้อยด้วยมือเขาก็ล้างมือสบายแล้วก็ขึ้นไปเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพเป็นสักการะเพื่อนบอกว่าถ้าคนไหนขึ้นไปไหว้สักการะบูชาพระสวนเจดีย์พระธาตุดอยสุเทพเพื่อนบอกว่าไต่บันไดขึ้นสวรรค์แต่เขาต้องใจบริสุทธิ์นะเขาต้องไปเวียนเทียนกับเวียนเทียนแต่ตั้งใจประนมมือแล้วก็สวดอาตมาจะแนะนำในศรัทธาญาติโยมที่จะไปไหว้สักการะพระธาตุดอยสุเทพนั่นนะเพื่อจะมีอย่างก็บุญของเฮาซิดอีกอะที่สุวรรณเจดีย์นะ
เฮานั่งไปนั่งว่าเฮายืนแล้วพนมมือแล้วกล่าวคำสุวรรณเจดีย์ยังเกสาวระแล้วเฮาก็เอาวางไว้เฮาก็สวดจะเป็นพุทโธพุทโธพุทโธพุทธะเราสวดได้นะพุทโธเวทนะ3จุดซึ่งจบนะถ้าธัมโมถ้าท่านไหนสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณได้ก็ซ้ำดีเนาะดูคาถาอย่างคาถาเงินล้านกะอันมหาจักรก็ที่อาตมาสวดทุกวันนะอย่างก็ลืมไปละนึกบ่ออกมันลืมดีบนะสวดมหาจักรพรรดิอย่าสวดทุกวันอาตมาก็เวียนเทียนก็สวดมหาจักรพรรดินะแต่เขาจะเอาผสมกันก็ได้สวดไปกี่รอบบางคนก็ถามอาจารย์สวดกี่รอบดีเอาแล้วแต่โยมแต่เนอะจะเอาสวดกี่รอบแต่ทางปกติคนธรรมดาที่สวดก็ประมาณ3 จบ 3 รอบแต่อาตมานี่เดี๋ยวนี้เวียนเทียนนี่นะมันจะว่าอวดตัวเก่านะเริ่มเวียนเทียนตั้งแต่วันที่17 เมษายนปี 2563มาเดี๋ยวนี้ได้ประมาณ 49,000 กว่ารอบแล้วนะเดี๋ยวนะตั้งใจตั้งอธิษฐานไว้ว่าจะเอา100,000 รอบเดี๋ยวนี้ได้เกือบเกินแล้วนะได้ 49,000 กว่ารอบละเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวบางคนก็โอ้เพิ่นมาถามมาก็บอกโอ้เพิ่นยกมือไหว้สาธุเนาะครับสลาญาติโยมเนาะ ไม่ว่าอย่างคือว่าเล่าขวัญในอย่าง อ๋อพระบาทอุดมอีกอะเพิ่นมีวันไหนก็วันพุธวันที่22 23เดือนเนี้ยเนาะเดือนมีนานี่นะผมพูดฮือนี่กันเนาะ มันได้ไปเตยนะ เข้ามาเดี๋ยวนี้สารถีไปบวชเหรอ โหนงอภิญญานักร้องนะทางวัดพระบาทอุดมประหูจักจะดีนะทุปีโหนงนะแต่ก่อนนะเพื่อนเป็นนักร้องเนาะกู้กับน้องบ่าวน้องสาวคนน่ะฮะอภิญญาอภิปัสสโนแต่เฮาเนี่ยปัสสโนบ่ได้ เสียงเปิ้นม่วนก็เนาะเนี่ยนี่กูห้องกูกับเนี่ยกับน้องสาวเปิ้นเนี่ยกะเดี๋ยวนี้เตดกับม่วนเด้อพี่น้องนะสลายความจริงเพิ่นจะมาก่อนนะแต่เพิ่นมาบ่ได้เพราะต้องอยู่วิหารแทนพระสุริยันพระสุริยันก็จะมาก็ได้มาสักกำพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีคือไปปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าอย่างก็ปุ่นจูนปฏิบัติธรรมปทุมธานีพวกน่ะจะมาวันที่นี่อาตมาจะมาแฮมนี่2 วัน3 วันก็กะหา2 วันปลายเด้อวันที่สัก10 โมงจะปิกละวิหารใบเมินเดี๋ยววิหารจะหายมั้งสลาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตะกี้ตึกไหนอ่ะเนาะเมื่อกี้ หม้ออย่างหูประชาสัมพันธ์ย่ำจบเดือนเนี่ยวันที่30เนี่ย30 เมษายนนี่นะเพื่อนก็จะมีงานเหมือนกันเนอะมีงานแก่ครูบาเจ้าศรีวิชัยที่สร้างถนนขึ้นดอยสุเทพวันที่30เพื่อนจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาแบบพื้นเมืองตะกี้เหมือนพระอาจารย์มหาสมชาติเทศตะกี้นะโต้รุ่งแล้วก็มีสวดวัดศรีโสดาเหมือนกันวันที่30 เมษาเหมือนทุกปีแต่ปีแล้วกับปี63 94ก็มีเหมือนกันแต่มันมีภายในบ่ได้แต่มีโต้รุ่งเนอะซึกประมาณสักอันนี้ก็จบละแต่ปี62นี่กะ62นี่โต้รุ่งอาตมาก็ได้เทศเหมือนกันเทศตอนใกล้แจ้งตี 4ปีนี้ก็ไม่แน่จะได้เทศก่อนนะ
อาจจะเพิ่นจะจัดพี่น้องชาติกำปันก็จะเอาหมู่พวกเขาไม่ข่าวไปร่วมโดยวันที่30นะโต้รุ่งเหมือนกันใครจะไปก็ไปเนอะหมู่พระบาทอุดมก็ไปได้เนอะวันที่30 เมษา วัดดสุเทพเจ้าพระบุญแก่ครูบาเจ้าศรีวิชัยตัวลุงอีกอะตัวลุงอีกอะไปนอนอ๋อดสุเทพกะไปมากี่ปีแล้วเอาขอถามเราไปพอยเดี๋ยวทองคำมันจะหมองไปนะมันจะเก่าเป็นเดี๋ยวมันกำลังงามเลยพอยเด้อทองอ๋อกะศาลาใหญ่ๆศาลาใหญ่ๆศาลาใหม่นี่กะศาลาอเนกประสงค์นะเนาะอ๋อได้ไปกับไปเห็นเนอะหมู่ตึกไหนเราอันเวข่าวเพื่อนอ้วนนี่คือมากเลยอูที่เพื่อนเนี่ยแล้วก็วันที่30เดชทำโต้รุ่งแล้วก็วันที่วันที่1 พฤษภาก็เป็นวันทักษิณานุปทานแก่ครูบาเจ้าศรีวิชัยแล้วก็ทอดผ้าป่าของครูบาเจ้าศรีวิชัยโดยเนสราญาติโยมเฮาโต้รุ่งแล้วก็ลวดใส่บาตรแก่ได้บุญนักบุญหลายเด้อเดือนพฤษภาแห่มก็คือตั้งแต่วันที่9 พฤษภาขึ้น9 ค่ำเปิ้นจะมีการทำบุญเจริญพุทธมนต์เนื่องในวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกนะเป็นวันสำคัญของโลกนะวันวิสาขบูชานี่คือเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะศรัทธาญาติโยมเนอะใครไม่ได้ไปก็ไปเด้อ15 วันก่อนนะ15 วันแต่งานใหญ่ๆคือวันที่14แล้วก็ขึ้น14 ค่ำเดือน8เนาะเดือน8ของทางภาคเหนือนี่กะเนาะไม่ละกะเป็นวันประเพณีเตียวขึ้นดอยเอาถึง 3-4 ปีไปหลังนี่นะคือวันปี62กะหาโอ้คนเตียวขึ้นดอยเป็นเดือน100,000-200,000พวกนะแต่ปีนี้อาจจะบ่ถึง11,000แต่จะมีถึงก็อาจจะถึงหรืออาจจะไม่ถึงเขาก็ว่าบ่ได้เนาะของเจนี่เนาะมันอนาคตมันกดไปกดมาอนาคตมันกดไปกดมาบางทีอาจจะเกิดโควิดเปิ้นบ่กลัวกันละกะมันบ่ไล่แรงมันบ่ถึงตายเปิ้นบ่กลัวกันเนอะเปิ้นไปกันแต่ส่วนมากพี่น้องไตเขานี่โอ้สุดยอดเนี่ยทุกวันพระนี่เพิ่นจะไปเต็มอย่างตะว่าอาตมาว่าช่วงประมาณ6 โมง 7 โมงเพิ่นไปเต็มรอบพระสวนเจดีย์เพิ่นเวียนเทียนกันนะแต่เนาะเพิ่นไปวิหารเพิ่นบอกว่าโอ้พระอาจารย์ใครคือมันถึงขนาดใครเดินน่ะหมู่พี่น้องไตนะมาเป็นเบาสาวมาเตียวขึ้นดอยกันเต็มถนนศรัทธาญาติโยมเนอะวันที่14ขึ้น14 ค่ำเดือน8เหนือนี่นะวันที่15ก็เป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันส่งนามพระราชทานขององค์สมเด็จพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยรัชกาลที่10ในศรัทธาญาติโยมเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็มีต่อไปแหมไปถึงปุ้นประมาณวันที่22-23ประมาณเนี้ยนะแล้วก็แรม8 ค่ำเดือน8เนี่ยที่แรกมันเกิดตรงกันจะดีวันที่9ก็คือ9 ค่ำแต่มันไปละกันช่วงวันที่15กับ15 ค่ำ
วันที่16มัน76ค่ำสกรรมมันเป็น1ค่ำไปอ่ะเป็นแรม1ค่ำมันเลยละกันไปเลยจำยากเนาะก็ประมาณวันที่23เนื้อสลาญาติโยมเนื้อก็เจอเนื้อให้มันเคยไปก็ไปอ่ะเนี่ยวันเดือนพฤษภาเป็นช่วงของวันวิสาขบูชาสลาญาติโยมเนอะก็เจอเนอะใครจะไปเอวก็ไปเอวไปชมพระธาตุทองคำมันจะสีทองนะเป็นทองคำแต้ๆทองคำแต้ๆทองคำล้วนๆทองคำ100%นี่นะเปิ้นบอกละอันต้องอูติ๊กเพราะมันเปิดอันสถานีทั้งคืนทั้งวันคืน104นี่นะแต่96นะเป็นจะปิดประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวนี้ก็อันนี้อยู่นะอันเปิดอยู่96นะแต่ตั้งเพศทำได้ยินก็หา96นั่นนะแต่ช่วงนี้มันจะเป็นของห้องหอพวกครูวัดนามงแต่ลืมไปฮะลืมไปได้ลืมวันที่20เหมือนกันเนอะหลังจากอันจบนี่วันนี้กับวันที่20เหมือนกันเป็นอันของพระศรีสองเมืองกะเพิ่นมีอันหัวตาลตัวต่างๆประมาณ250หัววัดเพื่อจะเห็นเต้นเข้ามานะมาแต่ที่ของวัดอันเจ้าวัดอันก็เดี๋ยวพอก่อนเนาะพญามังรายนี่เหรอขอเชิญร่วมงานฉลองศาลาเตือนพญาเวียงแก้วเอกะและสนงแปลว่าอย่างฮะภายใดของสนงนี่สำนักงานประสานศูนย์ประสานงานสถานีวิทยุคลื่น FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ณห่วงวัฒนธรรมหอคำพญามังรายหลังอนุสาวรีย์3 กษัตริย์วันอาทิตย์ที่20หรือวันที่20มีนาคม2565เริ่มเวลา 9:09.00 น.เป็นต้นไปศรัทธาญาติโยมท่านใดจะร่วมทำบุญก็ตามเจตนาเนอะที่ห่วงวัฒนธรรมหอคำพญามังรายวันที่20เนี่ยอาตมาคงปตันแล้วเนาะออกจากนี้ไปกับปุ๊บนะ10 โมงปลายบ่เนาะกว่าอันรถจะมาฮับแฮมแล้วเนาะขึ้นไปต้องไปทำงานต่อแฮมก็เตะประชาสัมพันธ์ถึงศรัทธาญาติโยมไปกันเนอะที่มันได้มาม่อนพระศรีสองเมืองนี่นะก็เชิญศรัทธาญาติโยมในกันในมูจะอู้อย่างเนาะ เขาก็อันนี้ศรัทธาญาติโยมที่ได้ฟังทางบ้านก็ขอเชิญร่วมพิธีและร่วมงานบุญงานยกยอดชัดฉลองสมโภชเจดีย์42 เมืองเจดีย์โดยตุงจำลองเจดีย์โดยสุเทพจำลองและถวายทานศาลาพระเจ้า42 เมืองตลอดจนสิ่งก่อสร้างทุกอย่างณม่อนพระเจ้า42 เมืองโดยนางแก้วเขตรอยต่อจังหวัดเชียงรายและก็เชียงใหม่ระหว่างวันที่18ก็คือวันนี้18ถึงวันที่20หรือวันที่20มีนาคม2565เจ้าภาพการก่อสร้างโดยคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานบริษัทเพชรอินทรีย์ซานสปอร์ตจำกัดบริษัทเขมรัตน์ซานสปอร์ตจำกัดและคณะศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล
หรือว่าหลวงปู่ทองสิริมังคโลอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารพร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วทุกสารทิศที่ได้ร่วมจิตร่วมใจเป็นกุศลพร้อมใจกันทุกคนสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆไว้เป็นสมบัติของชาวพุทธทั้งประเทศไทยเดะม่อนที่ม่อนพระเจ้าสีสองเมืองดอยนางแก้วสมแล้วดังเจตนาของเทราจารย์ในอดีตสืบสานแนวคิดครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมทรัพย์นรินโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าและพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณกุศลคันตวโรอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่กำหนดการวันอาทิตย์ที่13คือเรียบร้อยไปแล้วเนาะ13คือเพิ่นปักตุงปักจ่อเต็มถนนว่าตั้งซ้ายมือนี่นะ ตั้งพูดมันได้ติดเนอะตั้งไปถึงตั้งจังไห้กาจังใหม่กาเพิ่นปักตุงปักจ่อเรียบร้อยงามแล้วก็วันที่18ก็คือวันนี้วันศุกร์วันที่18มีนาคม2565แรม1ค่ำเดือน6เหนือตะกี้ประกาศเดือนพุทธมนต์สวดมนต์ตันไป1รอบแล้วแสดงพระธรรมปฏิเสนาแห่ง3ผูกจบไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็รอพระภิกษุสงฆ์ที่เพื่อนจะมาสวดเบิกพุทธาภิเษกเหรียญก็เดี๋ยวนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะพุทธาภิเษกเหรียญแม่นางแก้วและเหรียญพระเจ้าสีสองเมืองตลอดทั้งคืนเดี๋ยวนี้ก็บรับบนอนกันละมูที่ใส่เข้าพระทุพยักก็ใส่เข้าไปตู้เจ้าอู้ก็อู้ไปจะย่างก็บ่ฮื้อย่างหมอ ห้ามย่างนะวิทยุมันจะดับ มูจะเอาอย่างมาว่ากันเลยซะ พอหาตู้เจ้าไหนก็ดึงมีสักคนไปกะเฮาแอบนี่ เอาเรื่องคือมันไม่ขาวว่าของบ่คือ96.0 960งวดหน้านี่นะ ว่าเล่นในข่าวได้ผมจะว่าตู้เจ้าถ่ายนักหวยบองก้าใบใจเด้อว่าเล่นกันบัดใดก็ไม่ข่าวอันนี้มาคืน96.0ตะกี้ตึกไหนล่ะนี่สวดเบิกตอนนั้นคือพร้อมเบิกเนตรพระเจ้าสีสองเมืองกวนเขาทิพย์2ตำรา2หม้อกวนไปเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ก็มากอกก็ใส่ถุงใส่อย่างเพื่อจะเซตนะการเหลือไปเซตอย่างเดียวหม้อที่2ก็ได้น้อยเดียวฮะแล้ววันที่19คือวันพรุ่งนี้สนาญาติโยมพรุ่งนี้เนอะวันที่19มีนาคม2565แรม2ค่ำเดือน6เหนือเป็นวันประกอบพิธียกยอดฉัตรประดิษฐานเหนือยอดเจดีย์42เมืองเจดีย์ดอยตุงจำลองเจดีย์ดอยสุเทพจำลองเริ่มตั้งแต่เวลา 8 โมงเป็นต้นไป 8.00 ถึง 14.00 น.เปิดโอกาสให้ประชาชนบูชาผ้าแพรบูชาเหรียญพระเจ้าสีสองเมืองเหรียญแม่นางแก้วเวลา 14.39 น.ประกอบพิธียกยอดฉัตร42เมืองนี่มีพระสงฆ์เถรานุเถระมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีพวกก็จะมาตัวเนื้อสาญาติโยมใครยังไม่ได้หันมาชมบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีก็มาเนอะได้ยินแต่เสียงพระเดชพระคุณหลวงพ่อประกาศทุกวันพระสาญาติโยมอาตมาก็ไลฟ์สดใครอยากจะฟังธรรมโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ไปดูที่ไลฟ์สดพระครูปริกาประเสริฐปัสสโนเนอะจะมีกุเจ้านะเ
7 โมงเป็นต้นไปวันทุกวันพระวันพระแล้วมาก็พอดีคุณพ่อก็ได้อยู่แล้วเพิ่นก็จะไปกรุงเทพวันพรุ่งนี้เพิ่นก็ประมาณสักบ่ายโมงเดียวประมาณนี้เนาะเป็นว่านะบ่ายโมงเพราะงานจะมีวัน2 โมงก็แล้ว2 โมงครึ่ง2 โมง 39ก็มีก็เจ้าคณะแล้วก็วนเกียพระเทพรัตนายกอีกอะเพิ่นก็จะมามีพระมหาเถระหลายรูปมาเหมือนกันเพื่อนจะมายกยอดชัดเจดีย์โดยตุงจำลองเจดีย์โดยสุเทพจำลองพร้อมเจ้าภาพกล่าวถวายเจดีย์42 เมืองและสิ่งก่อสร้างไว้ในพระพุทธศาสนาแล้วก็เวลา 18:39 น.หรือว่า 6 โมงแรงเหมือนกันคือวันพรุ่งนี้นะพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์อบรมสมโภชเจดีย์และเสนาสนะจนถึงเวลา 4 ทุ่มหรือว่า22:00 น.ประกอบพิธีสวดเบิกเหมือนกันพวกก็มีเบิกกันนะวันนี้ก็มีเบิกนะ2 คืนแล้วก็วันอาทิตย์ที่ 20 หรือวันที่20 มีนาคม 2565 แรมสำค่ำเดือน 6 เหนืองานแห่ขวัญตาลหัววัดต่างๆจำนวน250 หัววัดในเขตอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอเวียงป่าเป้า และใกล้เคียงพร้อมขบวนแห่ผ้าห่มพระธาตุเจดีย์42 เมืองของ2 จังหวัดมีจังหวัดทางพ้องจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเชียงรายพวกจังหวัดลำปางเหรอฮะเพื่อห่มเจดีย์42 เมืองในงานนี้มีการแสดงซอเนี่ยพวกนี้ใครอยากได้ยินซอก็มาเด้อซอเล่าขานตำนานโดยนางแก้วประวัติการก่อสร้างม่อนพระเจ้า42 เมืองและยกยอครูบาอาจารย์ในอดีตที่ร่วมกันกึดกันสร้างจนถึงปัจจุบันจากศิลปินล้านนามากมายไก่กองกิจกรรมการแสดงทางด้านวัฒนธรรมล้านนาสมโพธิตลอดทั้งคืนในโอกาสนี้จึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชะตาประชาชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมพิธีดังกล่าวเพื่อเป็นการบันทึกไว้เป็นครั้งประวัติศาสตร์เป็นตำนานสืบสานเจตนาครูบาอาจารย์สืบต่อไปเนี่ยศรัทธาญาติโยมนี่คือประชาสามัญของม่อนพระ42 เมืองผู้นี้เป็นการยกยอดชัดผู้นี้ก็ประมาณ2 โมงไปเนาะศรัทธาญาติโยมเนาะตุปี้ยองไม่ไหนตุปี้ยอง เมื่อเจอกันนี่แล้วเปลี่ยนกันกำลัง มูจะอย่างเขาอุ้มไปจ้างมันเปื้อนนะเดี๋ยวอาจจะมาเอาอย่างสลายญาติโยมฟังดีนี่นะเดี๋ยวก่อนเนาะออกอากาศนะกะย่ำได้เพื่อห้ามย่ำนะเนี่ยจะได้เอามุมย่ำได้เอาโซ่อย่างสลายญาติโยมฟังคลายเครียดไปก่อนบอกเขาเอารอสวดเบิกเนาะเอาเรื่องอันนี้บอกของอันพระเอกนักบุญบอกเนาะพระเอกนักบุญอาตมาได้บันทึกไว้นะข้าพี่น้องเอาสรพงษ์ชาตรีเปิ้นก็ได้อันไปจากเฮามีวันกลับไปสู่สวรรค์ไปสู่สวรรค์แล้วนำเดนะเป็นนักบุญเนาะ
เอาฟังเนอะจนกว่าอันนี้พจะมาคือเสียเก่าบัดได้ยินแน่นอนนะเพราะว่าอาตมาเปิดเฉพาะ96เนาะเต็มแน่ที่เพิ่นมีลายมีอย่างเพิ่นจะได้ฟังอยู่ฟังเนอะสวัสดีครับผมสรพงษ์ชาตรีครับจำความได้ก็เห็นภาพลางๆก็คือน่าจะตอนอายุ8 ขวบมั้ง8 ขวบเนี่ยเข้าไปเรียนหนังสือนั่งเรียนกับพื้นแล้วก็ใช้กระดานดำใช้ดินสอหินไปเริ่มหัดเรียนกอไก่เนี่ยน่าจะ8 ขวบไปเลยกอไก่ขอไข่วัวอะไรกับขอคนขอควายก็ละครังงองูพอเขียนไม่สวยเราก็ใช้น้ำลายลบไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับถ้ารุ่น68เนี่ยจะเจอนะครับใช้น้ำลายลบแล้วก็ดินกระดานดำดินสอหินชีวิตประจำวันเด็กก็จะไม่นิยมใส่เสื้อเด็กบ้านนอกจะมีกางเกง1 ตัวถ้าไม่ไปโรงเรียนก็จะไปเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่งอยุธยาก็จะมีหนองน้ำเยอะสิ่งที่ประทับใจก็คืออยู่ที่ฤดูกาลถ้าหน้าหนาวเนี่ยก็จะมีความสุขต้นข้าวมันยาวมากอยุธยาเพราะน้ำมันท่วมข้าวมันก็ต้องยาวตามน้ำก็จะอากาศเย็นก็จะหนาวพอน้ำอยุธยาเป็นน้ำท่วมจึงมีเพลงย่างเดือน11น้ำเนิ่มไหลนองพอเดือน12น้ำในคลองก็เริ่มจะทรงอยุธยาต้องน้ำท่วมเราเวลาไปวัดไปทำบุญก็ลงเรือไปทอดผ้าป่ากฐินก็ลงเรือไปตักบาตรก็ลงเรือไปพระมาบิณฑบาตก็เอาเรือมาเราก็มีความประทับใจไปเรียนหนังสือก็เอาเรือไปนั้นเรื่องน้ำท่วมเนี่ยจึงเป็นชีวิตของคนอยุธยาไม่ได้เดือดร้อนไปถอนไส้บัวกลางทุ่งไปอะไรเงี้ยไปจับปลากลางทุ่งปลามันจะให้จับอยู่ใต้ถุนบ้านอันนี้เป็นความประทับใจตอนเด็กพอหน้าน้ำลดมันก็จะมีดินเหนียวเป็นโคลนป.1 ถึงป.4ไม่มีรองเท้าเราก็เด็กๆก็จะปั้นดินกระสุนและยิงนกแล้วก็เรียนหนังสือสิ่งที่ชอบอีกอย่างชอบมาจนโตก็คือพ่อเป็นคนทำตาลขึ้นตาลมันมีพระองค์ขึ้นไปพอกลับมาจากเรียนหนังสือก็จะขึ้นไปบนยอดตาลไปหาพ่อไปกินน้ำตาลสดเปล่าก็บอกพึ่งมันจะเยอะอยู่นั้นก็ดื่มพอตื่นตี 4ก็จะไปหาลูกตาลสุกหน้าเดือนกันยาตุลาเนี่ยหาลูกตาลสุกหน้าแล้งจะไปหาพึ่งในป่ากอไผ่ลึกๆพึ่งมันจะไปอยู่แล้วก็เอาบุหรี่ใส่ก้านมะละกอแล้วก็เป่าไปหาพึ่งมันจะเมาไปกอดกันอยู่เราก็จะเอาไม้พาดแล้วค่อยๆถางไปแล้วก็ไปตัดเอาพึ่งมาเอามากินปาดตัวพึ่งออกนี่คืออายุ8 ขวบ9 ขวบ10 ขวบ11 ขวบช่วงนี้นะครับก็จะอยู่พฤติกรรมอย่างเงี้ยเรียนไปเรียนหนังสือเช้าก็ไม่มีรองเท้าสมัยนั้นไม่ใส่รองเท้าเพราะว่าต้องเดินไปเรียนมันหน้าน้ำก็พายเรือไปเรียนพอน้ำลดก็บุกโคลนไปเรียนพอหน้าแล้งไม่ต้องมีอะไรไปจับปลามันฝังตัวอยู่ในรูก็บอกตามแพหน้าวัดตามกอไม้ปลาเยอะเรื่องความลำบากไม่อดแต่สมัยนั้นมันไม่มีเซเว่นไม่มีพิซซ่ามันไม่มีไงมีแต่ข้าวปลาผักแล้วทุกบ้านมันเป็นอย่างนี้หมดไฟฟ้าไม่มีทีวีดูวิทยุก็อาจจะมีบ้างแต่บ้านเราไม่มีนะครับแต่ก็ได้ยินเพลงจำเพลงได้หมดตั้งแต่ตอนเด็กๆมาเพลงอะไรจำได้หมดก็มีความสุขก็ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่กับท้องนาใช่ไหมอยู่กับท้องนาอย่างเงี้ยพอจบป .4 ปุ๊บเพื่อนๆก็ไปเรียนมัธยมกันเราก็ได้มีโอกาสไปเรียนมัธยมอยู่7 วันหรือไงเนี่ยเราก็รู้สึกไม่ค่อยชอบพอดีพี่ชายบวชพระอยู่ที่วัดที่เขามีโรงเรียนมัธยมแล้วเราก็กลับมาใช้วิถีเดิมกลับมาอยู่กับต้นตาลชอบขึ้นต้นตาลชอบขึ้นมะขามเทศชอบกว้างมะม่วง
อะไรเงี้ยชอบหาของป่ากินเอง เป็นเด็กที่ช่วยตัวเองตั้งแต่เกิดมา อยากกินฝรั่งก็ไปปีน อยากกินลูกจันทร์ตามวัดก็ไปขโมยผ้าตามวัด กินได้หมดฝักขโมงขปูอะไรที่วัวควายมีเราก็กินได้หมดผู้ชายยุยาเยอะแยะกลางทุ่งนาเราก็ชอบ แต่ว่าตอนหลังพอเพื่อนไปเรียนเราไม่มีเพื่อนแล้วอะแต่บางเพื่อนเขาไปเรียนในเมืองเขาก็บอกว่าเราบวชเนรมาบวชเนรบอกว่าดีชอบก็เลยบวชเนรอายุ11 12 13อยู่ที่อยุธยาก็เรียนหนังสือตามเนรเลยก็อยู่ได้ชอบมีความสุขมาทางเจ้าวาดที่โน่นก็เลยส่งมาอยู่วัดดาวดึงส์กรุงเทพบางยี่ขันธ์จนถึงอายุ19ก็เรียนทางพระทางอะไรเนี่ยเราก็มีความสุขไปแต่ก็คงจะเริ่มเป็นหนุ่มคนอื่นเขาก็มีช่องทางเพื่อนๆเขาจะไปเริ่มเรียนสอบครูอะไรแต่เรามาอยู่แค่มันเริ่มมีทีวีก็เริ่มเห็นดาราฝรั่งเริ่มเห็นมิตรชัยบัญชาเริ่มเห็นสมบัติเมธานีในจอทีวีแต่มาเวลาหนังเขาโฆษณาเนี่ยเขาก็มีหลวงพ่อท่านให้7 วันให้เนรดูทีวีได้วันเราก็มีความรู้สึกว่าอยากดูเขาถ่ายหนังอยากรู้ชีวิตพวกดาราหนังเขาทำอะไรกันก็มาปรึกษาเนรรุ่นพี่อยู่วัดมหาธาตุเนี่ยบอกว่าเราตรงหน้าวัดมหาธาตุมันจะมีกุหลาบทิพย์ภาพยนตร์ก็มีดารามาเยอะเลยกุหลาบทิพย์ภาพยนตร์อยู่ตรงเนี้ยคณะ10วัดมหาธาตุเนี่ยบอกรู้จักดาราเยอะเลยรู้จักผู้สร้างเยอะเลยรู้จักพี่อยู่ในวงการเยอะเลยไปคุยดูมั้ยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปคุยบอกเน้นอายุเท่าไหร่19อยากอยู่วงการหนังเหรอก็อยากดูนะครับอยากดูอยากรู้อยากเห็น19จะเล่นอะไรได้ไม่ได้เราก็เลยพาไปพี่ชายเขาอยู่เนี่ย4 แยกคอกวัวทดทพี่ชายของเนรปรากฏว่าเขาบอกถ้าเนรสนใจก็เดี๋ยวเขียนจดหมายให้ไปฝากไปบ้านพันคำภูมิกับใหญ่ไปทั้งเป็นเนรห่มจีวรไปเลยครับเขียนคุณพันคำครับน้องเนรเขาสนใจทางการแสดงวงการภาพยนตร์ถ้ามีอะไรช่วยแนะนำด้วยไปเป็นเนรนะพันคำเขาเห็นโอ้เนรอายุเท่าไหร่19ตอนนี้พอดีผมยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่งปิดหนังไปอะไรเงี้ยถ้ายังไงเดี๋ยวคราวหน้าเนรมาใหม่นะก็กลับมาบอกชื่อพี่รุ่งเรืองธรรมรักษ์ที่เขายังไม่ได้ทำอะไรตอนนี้เขาเพิ่งปิดหนังไปงั้นไปอีกคนนึงผมมีเพื่อนมันอยู่ช่อง7ชื่อปานเทพกุยกมุตเป็นถ่ายข่าวช่อง7มันทำหนังเรื่องนางพายตานีทำละครทีวีช่อง7สมัยนั้นพี่ก้องโบแลกถ่ายเธอรู้จักไหมก้องโบแลกคนนี้ที่ถ่ายข่าวพระราชสำนักนี่ไงก้องโบแลก400 ฟิตฟิล์มโกดักทนนานน้ำท่วม2485ยังอยู่เลยนี่ต้องใช้เพราะมันจะทนเขาถ่ายนางพายตานีเขาอ่านปานเทพเนรเขาสนใจวงการช่วยแนะนำด้วยบอกก็ได้อะไรเงี้ยท่านเนรสะดวกเมื่อไหร่ก็มาเราศึกแล้วมาก็ได้เราก็เลยศึกเลยศึกก็มาวันแรกเขาบอกทำอะไรดีอะเอางี้เดี๋ยวช่วยกางร่มหน่อยกางร่มก่อนมาครั้งแรกกางร่มให้ตากล้องอย่างพวกคุณเนี่ยมีอยู่จังหวะหนึ่งตากล้องเขาไปฉี่แล้วก็ตามไว้ในป่าบอกเฮ้ยทำไมอย่าทิ้งกล้องแล้วกล้องเนี่ยไม่ได้ร่มเนี่ยไม่ได้ให้คนถ่ายแล้วบอกไม่ใช่ก็ร่มนี้คือต้องกางให้ฟิล์มถ้าฟิล์มร้อนแล้วไม่ได้ฟิล์มโกดักร้อนไม่ได้กางให้กล้องอย่างเดียววันไหนไม่กางกล้องออกมาเสิร์ฟน้ำมันมีรีเฟกสมัยก่อนรีเฟกส่องให้ดาราหน้าขาวมันจะวางกับพื้นพอวันไหนเขาไปเอาผู้ร้ายมาเตะต่อยผู้ร้ายเตะต่อยไม่ได้ไอเราเป็นเด็กซนไงเตะต่อยได้ไหมได้เราก็เตะต่อยพอหนังเรื่องนั้นจบเรื่องแรกในชีวิตนางพายตานีจบก็มีอีกหลายเรื่องที่เขาชวนไปเล่นกันไปเป็นตัวประงกอบเดินผ่านกล้องไปสตันแมนตกตึกอะไรแล้วก็ไปเล่นก็กลับไปที่เดิมอีกไปเจอพี่อีกคนเขาทำงานอยู่อัศวินภาพยนตร์บริษัทใหญ่ที่สุดในประเทศไทยบริษัทละโวบริษัทพ่อท่านมุ้ยเจ้าของโรงหนังเฉลิมเขตใหญ่ที่สุดในประเทศไทยบอกว่าท่านมุ้ยกลับมาจากเมืองนอก
สนใจจะไปสมัครกับท่านมุ้ยไหมเราก็ไม่รู้จักท่านมุ้ยเป็นใครเข้าใจไหมพาไปก็ไปก็พาไปก็ไปเราอยู่วัดดาวศึกแล้วกินนอนที่วัดก็ไปซื้อเสื้อตัวนึงเสื้อใหม่ผูกไทยไป25 บาทร้านสมใจนึกบางลำพูรู้จักไหมดังมากสมใจนึกบางลำพูชุดนักเรียนสมใจนึกเคยได้ยินไหมนั่นแหละอยู่บางลำพูประมาณ2511-12ไปสมัครกับท่านมุ้ยนั่งรถเมล์กับมีเพื่อนพาไปท่านมุ้ยกำลังถ่ายหนังเรื่องหญิงก็มีหัวใจว่าสวัสดีครับท่านผมชื่ออะไรวะเราก็ทำชื่อเอกมึงมาทำไมก็ท่านมีอะไรให้ผมทำบ้างเดี๋ยวมีเด็กตกน้ำมึงว่ายน้ำเป็นไหมเป็นผมเด็กอยุธยาเดี๋ยวมึงโดดไปช่วยนะกูสั่งให้โดดเลยนะเห็นหน้ากันมาปุ๊บก็บอกกล้องแอคชั่นเอกโดดไปเอาเด็กขึ้นมาแค่นี้ที่จะอยู่กับท่านมุ้ยให้ทำแค่นี้ไม่ได้พูดเลยแล้วจากนั้นก็ท่านมุ้ยมีหนังอีก3 ตอนให้ไปเล่นเป็นผู้ร้ายอะไรเงี้ยหยิบฟันพวงวันดาเป็นเฟซแบกเรื่องห้องสีชมพูแล้วท่านมุ้ยก็โทรให้คนโทรมาตามที่วัดเลยยังกินวัดนอนวัดเราบอกว่าเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันกลัวมันดำมันขึ้นกล้องดีวะเห็นเราผิวดำขึ้นกล้องฟิล์มโกดักเราจะขึ้นมาให้มาดูหน้าตามึงดีถ้าขึ้นกล้องดีแล้วเราก็กลับไปอยู่วัดแล้วมีอยู่คืนหนึ่งพระมาตามบอกว่ามีคนขับรถเจ้ามาเรียกขับรถเจ้าเนี่ยขับรถเจ้าตี 3 ตี 2เขาก็มาที่หน้ากุฏิที่เรานอนบอกอ้าววันดีลุงท่านมุ้ยมารับท่านมุ้ยจอดรถอยู่ที่โรงพักมันที่ขันเดินมาต้องเป็นกิโลเลยให้เก็บเสื้อผ้าจะไปฝึกดำน้ำพัทยาจะเปิดละครเรื่องใหม่เกี่ยวกับละครใต้ทะเลเกี่ยวกับหนังใต้ทะเลไปฝึกดำน้ำกับท่านมุ้ยพัทยาไปถึงแล้วฟังต่อก่อน เป็นลับจีแต่ก็ฟังด้วยเลยกันสวัสดีท่านก็ไปอยู่ท่านมุ้ยไปฝึกดำน้ำกล้องดำน้ำท่านได้ดำน้ำเราก็ยิ้วกล้องตามท่านมุ้ยอยู่อะไรเงี้ยกลับมาจากพัทยา7 วันท่านมุ้ยถามมึงอยู่ไหนอยู่วัดมึงไปเก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับกูเลยกูจะได้ใช้มึงง่าย2512จนบัดนี้ผ่านมา45 ปีเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานท่านมุ้ยเข้ามาก็อยู่กับท่านมุ้ยมาตลอดถามว่าก้าวมาเป็นพระเอกได้ไงบางคนอาจจะเดินอยู่ข้างถนนเจอแมวมองเฮ้ยกำลังหาพระเอกหน้าตาแบบนี้อยู่เลยแต่คนนี้ไม่ใช่มาอยู่ท่านมุ้ยทำหนังเรื่องหมอผีถนอมนวลนันท์เป็นพระเอกฉายช่อง 7เราเป็นผู้ช่วยผูกไทยใส่สูตรเหมือนในบริษัทกำจัดผีใครบ้านไหนมีผีก็เรียกเราก็ไปเป็นผู้ช่วยอะไรเงี้ยไปปราบผีตามบ้านเรื่องหมอผีทีวีดูไหมฮะหนูน้องๆได้ดูไหมช่อง 7 2513 อาจารย์ก็เป็นหมอผีเราเป็นลูกศิษย์แล้วตอนนี้อะไรเงี้ยเรื่องหมอผีทั้งหมดถ่ายอยู่ปีเรื่องแรก2512ทีวีเป็นหนังก็เรียกหนังหรือเปล่าแล้วมันไม่ใช่เทปเนี่ยฟิล์มใช้ฟิล์มก็เรียกเป็นหนัง16ฉายโรงก็ฟิล์มตัวนี้ที่ว่าหนังดอกดินล้านแล้วจะอะไรเงี้ยหนังสมบัตินิดก็ฟิล์มตัวนี้แต่เราเอามาฉายทีวีใช่ไหมฮะเขาเล่นอยู่ประมาณปีพอ2513พระเอกดังที่สุดในประเทศไทยตอนนั้นใครรู้ไหมมิตรชัยบัญชาตกเครื่องบินเรื่องอินทรีทองเสียชีวิตประเทศไทยก็เหลือสมบัติเมธานีชัยยาสุริยันคันชิตขวัญวิชาเหลือ3 คนทั้งประเทศทางวงการทั้งนักข่าวว่าชุมเลยจะทำยังไงดีไม่มีพระเอกเล่นหนังแล้วเอางี้ให้บริษัทละโวสร้างพระเอกขึ้นมา1 คนนางเอก1 คู่
เปียกโปสเตอร์สร้างขึ้นมา1 คู่เปียกโปสเตอร์เขาเอาไปเข้าใจสินขึ้นมาวันนี้ดามาตยกูล2514ใช่ไหมเพราะไม่มีพระเอกทางละโวก็เอาสรพงษ์นางเอกนายนาแต่มีชัยยาพระเอก3 ตุ๊กตาทองมาเล่นผมเป็นแค่พระรองทางบริษัทพามินจะรู้จะเรียกเอากรุงศรีวิไลมาทางครูรังสีเอา ชัดชัยบัญชาน้องมิตรชัยบัญชาที่ตกเครื่องบินทางคาประยูนก็เอาสันติคาประยูนทางครูนาวุฒิเศรษฐีตุ๊กตาทองก็เอานาฏบัวในมา7 คนแล้วอีกบริษัทอัมพรปฏิประเสริฐเอายอดชายเมฆสุวรรณ7 คนมาพร้อมกันเราเป็นพระรองเรายังไม่เข้าขั้นพระเอกแต่ก็เวลาไปเปิดตัวเนี่ยเราจะไปออกทีวีก็ราตรีมงกุฎดาว7 พระเอก7 นางเอกสรพงษ์ชาตรีแต่ส่วนชายาเขา3 ลูกตาทองเขาเล่นเหมือนกับคาแรคเตอร์ที่หมอผีเป็นอาจารย์เราเรื่องมันมาความมืดมีอุกกาบาตตกมากลางทะเลมีสัตว์ประหลาดฆ่าคนเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนถนอมนวลอนันต์ในหมอผีเป็นอาจารย์เราแล้ววันหนึ่งเขาถ่ายกันอยู่ท่านมุ้ยชัยยาเขามีปัญหากับพุ่งกับท่านมุ้ยผมออกไปข้างนอกพอกลับมาท่านบอกมึงไปไหนมาวะผมไปกินข้าวปากซอยท่านถ่ายเสร็จแล้วเหรอกูไม่ถ่ายละทำไมกูไม่ถ่ายละบอกทำไมอ่ะบอกว่าเดี๋ยวจะเล่าฟังอะไรเงี้ยทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรเลยกูจะเอามึงแทนชัยยากูจะเอามึงแทนชัยยาบอกท่านผมเล่นไม่ได้หรอกท่านเห็นว่าผมเล่นกับชัยยาผมก็ยังสั่นอยู่เลยผมเล่นไม่ได้หรอกท่านผมเล่นตัวเนี้ยดีแล้วเล่นเป็นพระรองช่วยเข้าไปวิ่งตามเข้าไปอะไรเงี้ยท่านบอกกูเขียนบทใหม่เอาถนอมนวลนันท์ดาราตลกมาเป็นอาจารย์มึงเหมือนเดิมมึงก็ครูนายนาไปเป็นพระเอกเพราะพระเอก3 ตุ๊กตาทองเขาถอนตัวพอเราปฏิเสธนายเขาก็บอกว่ามึงไอเอกมึงจำไว้นะกูจะทำให้มึงได้ตุ๊กตาทองมากกว่าชัยยาสุริยันพระเอกที่ตุ๊กตาทองเยอะที่สุดในประเทศไทยเราก็เห็นว่านายเขาคงโกรธพระเอกใหญ่แล้วใช่ไหมเขาก็เลยพูดไปอย่างนั้นก็เล่นมันมาความมืดมาเล่น2515เป็นพระเอก2516เล่นหมอการก็มีชื่อเสียงขึ้นมาพอ2517เล่นเทพยาโรงแรมก็ไปเป็นเมงดาศรัทธาญาติโยมพระอาจารย์เปิดมาสวดเบิกเปิดมาแล้วเนอพระครูพิวัตรเปิดมาแล้วเนอตื่นสวดเบิกมาแล้วท่านพระครูพิวัตรเปิดมาสวดเบิกมาแล้วเนอนิมนต์ครับทุกท่านตื่นหมู่ทั้งบ้านก็เตรียมตัวเด้อล้างหน้าล้างตาดีๆเดี๋ยวฟังเสียงนกห้อง นกห้องเสียงไก่เสียงหยังก็ต้องม่วนเด้อมาแล้วเด้อศรัทธาญาติโยมพระครูพิวัตร มาแล้วเด้อเปิดมารอเจ้าแล้วนะ โอ้ตายละเปิดมาแล้วค่ะ พระอาจารย์เปิดมาแล้วเนอะเนี่ยอาตมาจะถ้าอาจารย์พระครูชลธรเปิดมาแล้วเนอะก็เดี๋ยวผมจะเตรียมกล้องถ่ายทอดอันนี้ก่อนถ่ายทอดไลฟ์สดนึงเพื่อนอันนี้มูลครับผมศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายอยู่ตั้งบ้านตั้งจองเขาจะได้ฟังสูตรเบิกกันนะเนอท่านพระอาจารย์ดนัยนันทธรรมิโกตะกี้ก็ไปสูตรเบิกกันที่วัดเมตตอนแล้วก็ลวดสดขึ้นมาเพ่
แม่ตอนก็บนดอยเทพเสด็จเพื่อนพุทธาพิเศษกหลายอย่างหลายเพลงเจ้าหน้าที่ถ่ายทอดสดกล้องตั้งตะใดอย่างตั้งตะใดมาพอกับเนอมันลังรับให้หมดกะต้องนำเรียนคณะสวดก่อนว่าวันนี้วันค่ำเอาถ่ายทอดสดตั้งสถานีวิทยุ8จังหวัดภาคเหนือแล้วก็ถ่ายทอดสด YouTube ถึงวันค่ำคำเดียวเขาจะได้สวดเบิกออก YouTube ถึงหมู่ถึงมวลคุณพันนิตาคุณพันนิตาพรหมินทร์ขอเชิญมาจุดเตียนสวดเบิกตังบนกำนอเจอเนอร์ขึ้นมาตังบนกำจะได้เฮือตามเตียนมาช่วยกันกูวันกูคืนแต่เจ้าก็เป็นเจ้าภาพแห่เป็นเจ้าภาพแห่วังเหนือของปีอ้ายนาทีวังเหนือปีอ้ายนาทีวังเหนือมิไหนโยมพันนิตาพรหมินทร์เจอเนอร์มาจุดเตียนสวดเบิกกำนอใส่เข้าเหรอมาละวายไปต้องพุ้นงายไปต้องพุ้นไปตามเตียนกำนอแป่งห้อมกำเนาะยกเตียนออกก็ได้ยกเตียนออกก็ได้ตุ๊ปีมาละกันน้ำขอน้ำกำนอเอาน้ำห้อนมากำเนอตุ๊ปีกอดขอน้ำห้อนกำนอเดี๋ยวเราจะได้ฟังสวดเบิกอำเภอดอยสะเก็ดเหลือคณะเดียวท่านทั้งหลายนอกนั้นก็ซึกขาลาเปตไปวงล้มเป็นลายๆไปเหลือวงเดียวเหลือวงเดียวเขาจะได้ฟังการสวดเบิกตะกี้เพิ่นก็ไปสวดที่วัดแม่ตอนมาตอนนี้ก็จะมาสวดสมโพธินำเรียนครูบาก่อนว่าวันนี้จะสมโพธิพระเจ้าสี่สองเมืองแล้วก็สมโพธิเหรียญพระเจ้าสี่สองเมืองเหรียญแม่นางแก้วในโอกาสเดียวกันขอนิมนต์ครับสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิท่านธรรมยังพุทธสสะปะคะวะโตบุพภาคณมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัทธาตถากาโตโลกาภาหุปัตตายาปณิตาตโตปัตตายาสัมมาทิสัพพะลามิโยปุเรตวากาโตจาวิตวาตุสิตาภาวานินานิปัสสิตวาสันนิปัตติเตหิทัสสะสะหัสสะจักกวาลาวาสิหิเตเวหิกาโรยันเตมหาวิลา
สมาหิเตจิเตละปะริโสเทปาลิโยปาลิโยตาเตตุปกิเลเสมุตโตละมุตโตปุเตกัมมานิเยละนิเยเดเตอะเนจาปะเตสัตตานังละจุโตปาปาตัญญาลานังยาจิตังละเปตินานานินานินานิโตโอเปตินานานินานินานิโตโอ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 สุจาริเตสามนากาตาวาจิสุจาริเตสมณกาตามโนสุจาริเตสมณกาตานิญญาวิจาติติกาปัสสามนาลาลาลานังเตกายาสะเปละสะเปเปละตาปาลามาลาลาลานังพายาทุกขติเวนิลปาตานิริยาอุปาปานา
ตาปฏิปาลัญญาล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 านาตาตานันตานันตานันตาลานิ
สิเอสัพพะเตปาสุขะภะกะกะหะกะกุกะกุกุลหังหะละอะวิสังขตาวิสังขารักตังจิตตังตาหานาพยามัชกามัชกาชกติเอขอสื่อเสียงเสียงละละสื่อหอกองนะกองนะกองนะกองกองแสกองเลี้ยวนะเลี้ยวเลี้ยวโอนะเลี้ยวเลี้ยวโอเลี้ยวละละเลี้ยวเลี้ยวแสเสียงกองแน่ตาละกองนะกองสื่อเสียงเอละนะเสียงกองนะกองเสียงสื่อเสียงนะเสียงนะเสียงนะเสียงเสียงแสกองเลี้ยวนะเลี้ยวเลี้ยวโอนะเลี้ยวเลี้ยวโอเลี้ยวละละเลี้ยวเลี้ยวแสเสียงกองแน่ตาละกองละกองสื่อเสียงเอละนาให้น้องสายนาให้น้องกองตาละกองเสียงแสกองตาละกองเสียงแสกองหน้ากองสื่อมาสื่อกองเสียงสื่อมาสื่อกองเสียงน่ะเสียงน้ำไปบนละโอละเมไปบนกาละโผนกาละเมไปบนดุยละดุยละดุยเอ้ยอีละอีเอ้ยอีมาคิงเลยดังนี้ละมากะจีงดงามเลี้ยวฟังละมาเหี่ยวหูฟังเลี้ยวฟังละมาเหี่ยวหูฟังละมันนะคุณป้านี่ย่ำละคุณป้านี่ย่ำละคุณป้านี่นะทะเลวังกาเชิญฟังสวดเบิกว่าสุวรรณคีรีมงคลละไปเนแรกแต่เริ่มเดิมที
ที่องค์พระมุนีอยู่ในประเทศอินเดียคุณป้านี่ยำละคุณป้านี่ยำละคุณป้านี่นาฮัลเลวังกาพุทธศาสนาได้เข้าสู่เมืองไทยแรกแต่เริ่มเดิมที่มีพระโสนเถระพระอุตรเถระอรหันตะนำพุทธศาสนาเข้าสู่เมืองไทยพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยพี่น้องต่างหลายขอให้พ่อแม่พี่น้องเจียงไฮ้เจียงใหม่ตั้งหลายช่วยรักษาพุทธศาสนาพ่อแม่พี่น้องต่างหลายขอให้พ่อแม่พี่น้องเจียงใหม่เจียงไฮ้ตั้งหลายจุงอยู่สุขสบายจูคู่จูคนสุตัวนัญญานวาหมานีมาเหสีมาเอมาเอลาสีจัตตินันนิจัตตินินระดังโต
ข้าภูมิปาโลโซปาละละโลปะละละโลละโซโอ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 ละโอโอจัตตินันนิจัตตินันนินันลาตังสัตตาวะลังวะอนุโมจานันโตจานันจัตตันลันโตโอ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 ละโอโอหามาลาภามาลาอันว่าแม่เพิ่นและแม่ผู้บิดพาผู้ลาจมดวงจงไกลสอนดอกบุญพวงบินสอดใสตอมดอกไม้ผ้าโพดินบินวนเสียงหิ่งออกเขาเมื่อสิทธาเจ้านั่งภาวนาผ้ามาลาพระมาลีนามาปิว่าปาจิไปเสียงสำเนียงดังมีกองบินล่ำลองส่งเสียงใหญ่ตอบดวงว่าโอสาไรสนสอดเสียวบิ
มิตอันนี้นามีมาแต่เก่าเมื่อพระพุทธเจ้าทารัตพยาสัพพัญญูอวิชชาสิศัตรูตัดขาดแล้วสถิตนั่งเหนือแท่นแก้วบาลานกันยามนั้นนายามนั้นนามาลาทีลาหัวใจหันเกียรติกาเจียนจากฟ้ายั่วอยู่วัดโลมาคำลาพระสัทธาต้นผ่านแพ้วว่าเป็นแก้วแห่งกุณนาเป็นของเรามาละแต่เดิมมาละแต่เก่าว่าท่านเจ้าอยู่นี้ไปว่าเป็นแก้วเป็นของแห่งมันอยู่แต่ใจลวดติดพระเงาไทยใจพอรอว่าเจ้าสิทธาอาจนี้นอว่าเจ้าสิทธานี้นอท่านกะตำบ่จอบบ่พระกอบตามพาลาว่าเป็นแก้วอันนี้นาเป็นของเรามันเตี้ยท่านใครรู้เสียงถามดูยันนาลีโคนมาเสียงกองต่างคนละต่างลองว่าเป็นละเต้นแก้วพยามมันเป็นสักขีและดียาลองสาสู่ฝูงหมู่อินตาพรหมบ่อยู่ลวดไปปานีลาแต่สมเด็จพระมุนีต้นผาเสดอาคาวาลาเลิศอยู่องค์เดียวพาแต่แลเลี้ยวก็บ่หันไผอยู่ไกลเที่ยวอกพระที่ไววินวอนใจแลนาในขณะบัดนั้นบ่มีการและสักคุณนาทางเถื่อนทองบินล่ำลองเที่ยวไปมาว่าอดก่อนเตินนาว่าอดก่อนเตินนาเจ้าสับเบิดหนึ่งพาเที่ยงเงาจากพาจนบารมีเป็นมงคลดังแก้วจะละแป้แล้วหมู่มาละ
กต่างเวลาก็มารอเสียงสนั่นก็ทั่วดงไร นกต่างเวลาก็มารอมีต่างนกผู้ตนและก็เฮยก็มารอเสียงสนั่นก็ทั่วดงไพร บัดนี้นะบัดนี้นะไก่ผู้แจกแก้วก็มาขานเสียงสนั่นกองทั่วดงไร ขันเดินหน้าขันเลยมาเจอใจไก่ไก่ผู้จงตัวใหญ่ก็มาขานเสียงสนั่นกองตัวดงไร บัดนี้นะบัดนี้นะพระจนละแป้แล้วพระผ่านแพ้วข้ามาลาได้ชื่อว่าสัทธาเป็นผู้ในโลก นำสักคำพ้นจากโอคาสงสารเข้าสู่ละนิพพานเสียงโสดก็อาลัยสัตตโลกอานิกาจิงตั้งศาสนาอาบังภาวาสานิไว้เพื่อเป็นละไม่ตายสองทางไปก็ยังรุ่งเรืองไรสายพอเศร้าเรื่องเงาเรื่องเจียงเจียบวันเราตานรักษาศีลเมตตาภาวนาตั้งใจก็เตรียมว่าจะไปได้รอดเวียงแก้วยอดมหาเนลา ปานแลดี
อิตังตันนะกัมมังศีลากัมมังนิพพานาปัจจโยนตุโนนิจังภูมิมาตาอันละวะภูมิตั้งหลายก็ดีเทวะอันว่าเทวดาตั้งหลายก็ดีอากาศธาจาอันละอยู่ในอากาศตั้งหาวก็ดีนะคะลาจาอันละว่าพญานาคตั้งหลายก็ดีไมติกาอันมีฤทธิอานุภาวาอนุโมทันตุจุงอนุโมทนาบุญยังโนยังบุญแห่งผู้ข้าตั้งหลายละขันตุจุงรักษาศาสนังยังศาสนาอนุรักขันตุจุงตามรักษาศาสนังยังศาสนาเสียงจีละการอันนานักเติบโสติอันว่าความสัตย์สดีพระวันตุจุงจักมีเทวตาแก่เทวดาตั้งหลายเติบโสติอันว่าความสัตย์สดีพระวันตุจุงจักมีญาติกาแก่ญาติและพี่น้องตั้งหลายเติบโสติอันว่าความสัตย์สดีพระวันตุจุงจักมีญาติกาอันละบ่ใจญาติละพี่น้องตั้งหลายเติบโสติอันว่าความสัตย์สดีพระวันตุจุงจักมีปายิโนแก่สัตว์ตั้งหลายเติบโสติอันว่าความสัตย์สดีพระวันตุจุงจักมีโนแก่เราสัตตาตั้งหลายทุกเมื่อเติบปุญญาอันละว่าบุญตานาอันข้าได้ไว้และปูจาทานมาหลายสิ่งขอนาบุญละนิยิ่งแผ่ภายลอดจอดพิตามารดายาติกามวลมาพี่น้องแสนาจักไปตั้งหลายมวลหมู่อันอยู่ใต้น้ำและเนื้อดินนรสัตว์บินบนอากาศแม่ละผู้ฆ่าละได้ฆ่าใจขาดเอาตายขอได้บุญตั้งหลายนี่พายแผ่หลอดขอได้ตอดจำเวรพายบนสู่ยิ่งโยดพบจัตฟ้าหลอดถึงพรหมละล่วงกว้างกลมอนันตาจักรวาลแสนโกฏพายไตหลอดอเวจีเสียที่สาทุกสิ่งเต้าตั้งสี่อาทาทอละนิจุตนขอมารับเอากุศลแห่งผู้ฆ่าในกาลวันนี้จิมเตอสัพเพสัตตาสัตตั้งหลายตั้งมวลเวลาโหนตุจงเป็นผู้บ่มีเว้นเตออภัยยาประชาโหนตุจงเป็นผู้บ่เบียดเบียนกันเตออานิคาโหนตุจงเป็นผู้บ่มีทุกข์กายทุกข์ใจเตอสุขีอัตตานังปาริหารันตุจงเป็นผู้มีสุขรักษาตนเตอสัพเพสัตตาสัตตั้งหลายตั้งมวลทุกขาปมุนจันโตจงหือพ้นจากทุกเตอสัพเพสัตตาสัตตั้งหลายตั้งมวลมาลทะสัมปติโตวิขาสันตุอย่าได้ปราศจากสมบัติบุญอันตนได้แล้วนั้นเตอกาเยนะวาจายาวาเจตัสสวาพุท
เตกุกัมมัง ปะกะตังมายายังอันละวกรรมอันใดอันบ่ดีอันผู้ฆ่าได้กระทำแล้วในละพระพุทธเจ้าด้วยตนก็ดีด้วยปากก็ดีด้วยใจก็ดีพุทโธปาติกันหาตุอาจายันตังขอพระพุทธเจ้าจงยกโทษอันเป็นไปล่วงแล้วนานกาลันตะเลสังวาลิตุงว่าพุทเตเพื่อจักได้สำรวมละวังในละพระพุทธเจ้าต่อไปนั่นแลกายเย นวาจายาวาเจตสวา ธรรมเมกุกัมมัง ปะกะตัมมายา ยังอันละวกรรมอันใดอันบ่ดีอันผู้ฆ่าได้กระทำแล้วในละพระสัทธรรมเจ้าด้วยตนก็ดีด้วยปากก็ดีด้วยใจก็ดีธัมโมปาติกันหาตุอาจายันตังขอพระสัทธรรมเจ้าจงยกโทษอันเป็นไปล่วงแล้วนานกาลันตะลิสังวาลิตุงว่าธรรมเมเพื่อจักได้สำรวมละวังในพระสัทธรรมเจ้าต่อไปนั่นแลกายเยนะวาจายาวาเจตัสสวาสังเคกุกัมมังปะกะตังมายายังอันละวกรรมอันใดอันบ่ดีอันผู้ฆ่าได้กระทำแล้วในพระสังฆเจ้าด้วยตนก็ดีด้วยปากก็ดีด้วยใจก็ดีสังโฆปาติกานาตุอาจายันตัง ขอพระสังฆเจ้า จงยกโทษอันเป็นไปล่วงแล้วนานกาลันตะเลสังวาลิตุงว่าสังเคเพื่อจักได้สำรวมละวังในละพระสังฆเจ้าต่อไปนั่นแลพันเตข้าเดอาจารย์เจ้ากูอาหังอันว่าคาวันตามีก่อไว้ปาเตยังตีนตั้งสองตุ่มหากังแห่งอาจารย์เจ้ากูตุ่มเหอันว่าอาจารย์เจ้ากูข้ามาทัดจุงโอดสัพพังละปะละทังอย่างสัพปะโตตั้งมวลแก่ข้าแลปุญญางอันว่าบุญมะยังอันว่าข้าตั้งหลายหากได้กระทำแล้วซึ่งการขอข้ามาสามินาอันอาจารย์เจ้ากูอนุโมติตาปังเพิ่งจมจื่นยินดีซึ่งบุญอันนี้ปุญญางอันว่าบุญสามินาอันอาจารย์เจ้ากูกะตั้งหากได้กะทำแล้วตาตาปังเพิ่งมีไม่หังแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแลสาธุสาธุโดยดีอะหังอันว่าข้าอนุโมตามิก็ยินดีซึ่งอาจารย์เจ้ากูลดโทษมีแก่ข้านั่นแล
อันในวันนี้เราท่านทั้งหลายได้ปากันมาเสพซ่อมย่อมยศสารูปเจ้าปิ่นปาองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยพระธาตุเจ้าที่สองเมืองอันมีเมืองเชียงรายและเชียงใหม่มีพระธาตุเจ้าดอยตุงอันเป็นปีเปิ่งปีจ้างและพระธาตุเจ้าดอยสุเทพสุเทวะฤาษีอันเป็นปีเปิ่งปีแปะอันเป็นพระธาตุสำคัญในสองจังหวัดสองบ้านสองเมืองซึ่งจุดนี้เป็นจุดผ่านและเป็นจุดเขตแดนระหว่างจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายในโครงเขตห้องล้านนาได้ปากันมาเฮาท่านทั้งหลายได้ปากันมาแปลงพระธาตุสี่สองเมืองเมืองเชียงใหม่และเชียงรายและได้ปากันเสกซ่อมย่อมยศสารูปเจ้าปิ่นปาเพื่อเป็นสิริมังคละในฐานันตระที่นี่ยอดดอยนางแก้วผีปั่นน้ำที่ไหลลงไปจากยอดดอยม่อนนี้ขึ้นไปทางทิศเหนือก็จะไปหล่อเลี้ยงคนจังหวัดเชียงรายเป็นสายน้ำแม่ลาวไหลขึ้นเหนือดังกำพื้นบ้านเจ้าบ้านเพิ่นว่าน้ำแม่ลาวกินน้ำแม่ปิ้นส่วนไหลล่องใต้ไปนั่นก็จะไปหล่อเลี้ยงคนอำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่สันทรายลงน้ำลงเขื่อนแม่กวงก็ไปหล่อเลี้ยงถึงจังหวัดลำพูนลงน้ำปิงต่อไปอันนี้ก็เป็นความสำคัญของดอยม่อนนี้ดอยนางแก้วเขาได้ปากันมาเสพซ่อมย่อมยศสารูปเจ้าปิ่นปาที่บริเวณเขตแดนรอยต่อเชียงรายเชียงใหม่ซึ่งได้วันนี้ก็ได้นิมนต์เอาคณะสูตรเบิกจากวัดม่อนหรือว่าวัดสุวรรณคีรีมงคลตำบลหลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดมาเป็นต้นสวดหรือใส่เบิกตามโบราณประเพณีซึ่งการสูตรเบิกนั่นก็มีเฉพาะภาคเหนือล้านนาหรือว่าไทยยวนตะวันนะในตระกูลไตถึงมดนั่นก็มีเฉพาะไทยยวนก็คือคนเมืองเราเนี่ยที่มีสวดเบิกคนเมืองที่อพยพไปอยู่เมืองเมียวดีในประเทศพม่าตุเจ้าเมียวดีที่เป็นคนเมืองเขาอพยพไปอยู่ทางปุ่นเมื่อ200-300 ปีละไปอยู่เมืองเมียวดีลายอำเภอแม่สอดแต่เป็นเขตพม่าละคนเมืองอพยพไปอยู่ปุ่นว่าไปก็เป็นหลาย10 หมู่บ้านตุเจ้าตังปุ่นเพิ่นก็มีสวดเบิกอยู่อนุรักษ์ไว้อยู่บ่ฮือหายคนเมืองไปอยู่ที่ไหนก็ตุเจ้าเมืองเนี่ยก็จะช่วยกันสืบสวดเบิกเอาไว้บ่ฮือลบลายหายสูญคนเมืองหรือไทยยวนที่หนีไปอยู่ไกลที่สุดไปอยู่ที่หนองน้ำใหญ่ชื่อว่าหนองฮินเลอยู่ในประเทศพม่าลุ่มเมืองตองกีหรือต้นตีเขาห้องเก่าวัดไตลายซึ่งความจริงแล้วเขาอพยพไปจากจังหวัดเชียงรายเนี่ยอพยพไปอยู่ในรัชฉานก็เป็นไทยยวนหรือว่าคนเมืองนะคนเมืองบางส่วนก็ได้อพยพไปอยู่จังหวัดสระบุรีก็เป็นหมู่บ้านไทยยวนเต้าบะเดียวอู้เมืองอยู่อพยพไปจากตังเจียงแสนนี่ไปอยู่ตังสระบุรีดังนั้นเชื้อสายเมืองหรือว่าคนไตยวนนั่นก็เป็นไตเผ่าหนึ่งใน32 ไตนับตั้งแต่
ไทยใหญ่ลงมาไทยใหญ่แต่เดิมชื่อไตหลงคืนนี้คืนหูเนาะไปกู้กันเนี่ยนะเขาก็อู้ไปเนอะได้เนาะท่านอาจารย์เนาะคันเวลาไปนะต่างทวงเวลาหืดตะวันขึ้นนะเนาะอู้จนตีนฟ้ายกก็ได้อยู่ว่าเราเป็นความรู้กันฟังไทยทั้งหมดนั้นไตทั้งหมดนั้นมีอยู่32ไตหนึ่งในนั้นคนเมืองก็คือไตยวนทั้งหมดมันก็จะมีไตไทยไตลาวไตลื้อไตเขินไตหลงไตเมาไตจ้วงไตที่หนีไปอยู่ไกลที่สุดลืมไปปุ้นไตอสสัมหนีไปอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอินเดียตบทุกวันนี้เป็นรัฐหนึ่งในประเทศอินเดียไตเทือกเขาหิมาลัยเรียกว่าไตอสสัมเขายังลกต้นเมี่ยงไปตัวอยู่ตอนเอาไปตัวเนี่ยเอาเมี่ยงไปตัวเอาไปปลูกกลายเป็นชาอสสัมถ้าใครเคยได้ยินชื่อนี้ความจริงก็มาจากเมี่ยงของคนชาติพันธุ์ไตเนี่ยคนเมืองคนไตเขาเนี่ยชอบกินเมี่ยงหรือว่าชาเนาะไทยใหญ่นี่เพิ่นกินน้ำคนเมืองเขาชอบกินใบมันคือเอามาดองก็คืออันเดียวกันนะน้ำชาใบชาใบเมี่ยงก็อันเดียวกันนะเป็นวัฒนธรรมการกินใบชาแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละเผ่าทีนี้โยมทั้งหลายเล่าให้ฟังก่อนจากกันฮับปอนวันนี้เป็นความรู้นิดหน่อยไตตัวมด32ไตนั้นเมื่อก่อนเฮาก็เคยอยู่ร่วมกันเมื่อ10,000 ปีที่แล้วล่ะมหัวแล้วก็มาแตกแยกกันในภายหลังโดนมองโกโดนจีนลุกลานมาพ่องก็หนีไปอยู่คนตีคนต่างแล้วก็เฮาคนเมืองก็ไทยยวนก็ได้อพยพมาอยู่ที่นี่นะชาติพันธุ์ไตนั้นมีสระไออยู่2ตัวแม่เคยเรียนภาษาไทยใช่ไหมแม่อยู่บ้านไหนอ๋อแม่จ้องไปไก่บ้านทุเจ้าที่ไหนทุเจ้าคนหมู่โตนอะอยู่ลายโต้งงากะสระไอคนไทยชาติพันธุ์ไทยนั้นมีสระไออยู่2ตัว1ก็คือสระไอไม่มาลัย2ก็คือสระไอไม่ม้วนใช่ไหมแต่ทุกวันนี้คนไทยเฮานี้เอาเสียงสระไอไม่ม้วนหายไปละเหลือแต่งเสียงสระไอไม่มาลัยสังเกตว่าสระไอไม่ม้วนเฮาก็ออกเสียงเหมือนสระไอไม่มาลัยซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ออกเหมือนกันสระไอไม่มาลัยนั้นประกอบไปด้วย2สระมารวมกันก็คือสระอะบวกกับสระอีอะนี่เป็นสั้นเสียงสั้นเนาะอะอีนี่ยาวอะกับอีมารวมกันก็กลายเป็นไอเป็นสระไอสระไอไม่ม้วนนั้นชาติพันธุ์ไตทั้งหมดเดิมทีออกเสียงแถมเสียงหนึ่งซึ่งไทยใหญ่หรือไตหลงนะไทยใหญ่หรือคนเมืองห้องเขาว่าเงี้ยวนะที่บรรยากาศบ้านเฮานะไทยใหญ่นั้นยังออกเสียงสระไอไม่ม้วนได้อยู่เพราะเสียงสระไอไม่ม้วนนั้นเดิมทีออกเสียงเป็นสระอะบวกกับสระอือกลายเป็นมันจะไอนะไทยใหญ่ยังออกเสียงนี้ได้อยู่เช่นคำว่าใจเนาะไทยใหญ่จะออกเสียงว่าเจ๋อไผคนไทยใหญ่จะออกเสียงว่าเผาเป็นอะกับเผาเอาให้ไทยใหญ่ออกเสียงว่าเอาเฮอให้นี่นะเป็นเฮอเป็นสระไอไม่ม้วนเฮอพออะเนี่ยเฮอเหลือคนเมืองเหลือก็คำว่าฮือกับเมืองเนี่ยเหลือก็เอามาฮือเนี่ยเดิมแต่ออกเสียงเฮอแล้วสุดท้ายคนเมืองอู้ไปอู้มาเหลือก็ฮือเนี่ยสระไอไม่ม้วนเนี่ยนะแสดงว่ามันมีประวัติศาสตร์ของภาษาที่มันเชื่อมโยงกันอยู่สุดยอดอาตมาก็ได้ความรู้มูนี้มาจากฝรั่งโอ้เขาทำวิจัยมาสุดยอดขนาด
ทำให้เราได้รู้ว่าโอ้ไทยใหญ่ออกเสียงว่าเฮอคนเมืองหรือฮือนะก็กล้ามาฮู้เนี่ย ก็เลยเล่าให้ทุกท่านได้ฟังต่างค่าเวลาได้ความรู้นิดๆหน่อยๆอันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชาติพันธุ์ไตทั้งหมด32ไตซึ่งไทยยวนก็เป็นหนึ่งใน32ไตนั้นคือคนเมืองเขาเนี่ยไตทั้งหมดนั้นมีหลากภาษาคล้ายกันตาอู้เหมือนกันหมดอ่ะมะม่วงนี่อู้เหมือนกันหมดหูก็อู้เหมือนกันตาหูอย่างเงี้ยอู้เหมือนกันหมดศอกบ่ามือนิ้วเล็บเนี่ยอู้เหมือนกันเพราะว่ามันติดตัวเขาเนาะเลขก็นับเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7แต่เพี้ยนแค่สำเนียงเนาะอย่างบ้านเขาก็ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ภาคกลางก็1 2 3เนี่ยพอมาหาตำบลลงเหนือนี่ไปทำอย่างเนี่ยหมู่เมืองหลวงเนี่ย1 2 3 4 5เนี่ย6 7 8 9 8 8 9 10เปิดไปลื้อเนาะไปลื้อไทยใหญ่ที่อพยพมาอยู่ดอยสะเก็ดหรือเงี้ยวหรือว่าไทยใหญ่ไต้หลงเนี่ยได้อพยพมาอยู่ดอยสะเก็ดนี่ก็คือบ้านเมกะเฮาก็ฮ้องว่าวัดเงี้ยวเต้าบ่เดียวเป็นไตที่อพยพมาแล้วก็ลวดสร้างวัดไว้วัดหนึ่งก็คือวัดศรีดอนดูคนเมื่อก่อนนั้นเปิ้นไปมาหากันเปิ้นบ่มีดินแดนประเทศไทยประเทศพม่าบ่มีดินแดนคือเปิ้นไปมาหากันแบบธรรมชาตินะเมืองไตเมืองยวนเมืองอะไรอย่างก็ไปมาหาสู่กันลาวไทยก็ไปมาหาสู่กันบ่ได้มีดินแดนชัดเจนนะก็เลยเป็นพี่เป็นน้องกันไปโดยปริยายค้าขายลายล่องไปมาหากันนะก็ประมาณนั้นคนเมื่อก่อนมันไม่ได้อยู่กับที่ในอุดมสมบูรณ์เพื่อก็อพยพไปอยู่เนาะเนี่ยเสาะหาที่อยู่ที่กินเสาะหาดินเสาะหาน้ำที่ดีเหมือนคนดอยสะเก็ดเฮาเนี่ยอพยพไปอยู่ตั้งเวียงปะเป้าตั้งไม่สวยวะจะนักอ่ะหลายบ้านในอำเภอไม่สวยฮะเป็นคนดอยสะเก็ดเขาเนี่ยแม่ขจารนี่ตั้งเนี่ยลงดอยนางแก้วนี่ไปอ่ะข้ามดอยนี่ไปก็คนดอยสะเก็ดมาอยู่จัดนักเนาะอย่างตั้งไม่สวยนี่ตั้งไม่ให้เงินนี่นักนี่ไปอยู่ตั้งอำเภอไม่สวยทุกเจ้าเคยไปเตะอำเภอไม่สวยถามเปิ้นโอ้เก้าเงาก็ไปคนไม่ให้เงินเนี่ยตั้งล่องขี้เล็กเนี่ยไปอยู่กันทั้งพุ่นน่ะนักเนาะหลายบ้านนะจื่อบ้านเฮาตั้งเพก็ไปมีตั้งพุ่นก็มีอยู่หลายบ้านก็ตั้งชื่อเหมือนชื่อเก่าชื่อเดิมชื่อหลังมันคนลงใต้อพยพมาอยู่ปงกุมนะลงใต้อพยพมาอยู่ปงกุมเพิ่นก็ยังอู้ลืออยู่นะคนเฒ่าคนแก่ทั้งปงกุมเนี่ยนะเป็นต้นก็หาที่อยู่ที่กินนะอพยพไปเรื่อยๆหาที่อยู่ที่กินที่ไหนน้ำดีดินดีเพิ่นก็จองกันไปอยู่กันไปเพราะเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้มีโฉนดที่ดินไม่ได้มีอย่างชัดเจนเนาะไปมันก็เพี้ยวเอาศรัทธาตั้งบ้านเฮาเมื่อก่อนคนเฒ่าคนแก่ยุคก่อนโอ้พยพไปอยู่เมืองฝางก็จะนักเนาะไปอยู่ตั้งเมืองฝางตั้งใจประการมุ่นน่ะจัดหลายครอบครัวนะตระกูลทุกเจ้าก็มีเมืองฝางบุก็มีที่อพยพไปอยู่ปุ่นเพราะตระกูลทุกเจ้าก็ส่วนหนึ่งก็เป็นคนไม่คือเนาะตระกูลตั้งแม่นี่เป็นคนไม่คือตระกูลตั้งพ่อนี่เป็นคนมุงโตนก็เปิ้นก็อพยพไปอยู่กันตั้งเมืองฝางก็จะนักเหมือนคนโบราณเพิ่นว่าบางคนไปเสาะตีในเมืองฝางบ่ได้ตีปิกมาก็เพิ่นว่าก็ไปเมืองฝางต่างอย่างปิกมาบ่ได้สักอย่างก็มีต่างอย่างปิกมาก็มีตามคนเฒ่าเพิ่นเล่าให้ฟังอันนี้ก็เล่าให้ทุกท่านได้ฟังแก้ง่อมแก้เหงาไปกู้ไปกีมกันเนาะตะกี้ก็ไปสวดเบิกที่วัดเมตตอนประเมียงเมตตอนมาฟังมาขนาดนะตะเกียคนขับรถขึ้นดอยนางแก้วตะกี้ล้อหน้าแซงล้อหลังมาสุดตังถ้าล้อหลังแซงล้อหน้านี่มาถึงเนาะนี่ล้อหน้าแซงล้อหลังมาสุดตังก็ได้มาถึงที่นี่ก็มาเคยมากำเตือนนะก็ได้มาหันมาเดียวนี่หรอกก็อยู่ดอยสะเก็ดนี่มาได้
ถึงวันนี้ทุเจ้าก็อยู่วัดม่อนเนาะแม่ฮู้จักว่าวัดม่อนพอจะฮู้ดาวมาอยู่เนาะวัดม่อนเข้าเขื่อนแม่กวงอ่ะเมื่อก่อนป้อนานสังฮู้จักเนาะแม่ฮู้จักว่าป้อนานมหาสังป้อนานสมอ่ะสุทธคำอ่ะเปิดไปค้นหมู่โตนประสักยาวน่ะลายไม่จ่องนั่นเก่ามีมิมกันฮะเมื่อก่อนเป็นเจ้าคณะอำเภอด้วยเกตด้วยเนาะเปิดสิขาลาเป็ดออกมาก็มาอยู่กันวังทานแม่มาเพียวตีเพียวตังอยู่ตั้งเพศกับมาปะวัดม่อนเนี่ยเจิญจวนกันตึงเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอด้วยสเก็ตเก่า วัดบุปาช่วยกึ่งหลวงพ่อช่วยกันกึดลำตามสร้างวัดม่อนเนี่ยขึ้นมาจากวัดล้างเมื่อก่อนเป็นวัดห่างแล้วก็ช่วยกันบูรณะมาได้30กว่าปีละอันนี้ก็เป็นที่วัดม่อนไม่จ้องนิสทาพ้นนักกันเนาะมีกี่หลังก็แม่โด400ปลายถือว่านักนะมุงโตนก็มีเป็น500-600ปุโรนักเหมือนกันเนาะนะวัดม่อนนี่ถึงวันนี้มาอยู่วัดม่อนนี่ศรัทธาตึงบนวัดลุ่มวัดปอกกลางปอกลุ่มปอกใต้ปอกเหนือรวมทั้งหมด4หลังคา นักไปหน่อย อยู่วัดม่อนศรัทธามี4หลังเนนมี26อ่ะเนน26ลูกเจ้า2ขโยม5แล้วกันประเดี๋ยวนี้เนาะหลายแล้วลูกรวมโยมต้อมนะ4-5 คนขโยมก็มีโอกาสก็ไปแวะไปเอี่ยวถามอัธยาศัยเอาละวันนี้ก็มารบกวนเวลาทุกท่านเลยเล่าอันยังเป็นกู้เป็นกีมกันนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมของไทยยวนเขาหรือว่าคนเมืองเขาเนี่ยเกี่ยวกับการสูตรเบิกมีเฉพาะไทยยวนหรือคนเมืองเท่านั้นภาคอื่นที่อื่นบ่มีนะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปแล้วแหมน้อยหนึ่งก่อนจะเมื่อละหูคิงอยู่เนอะมันน่ากลัวเนอะถึงอู้หมู่เมินนะหูคิงอยู่นะลืมไปเหรอแม่ใครหัวลืมไปเหรอ ใครหัวใส่ทุกเจ้าลืมไปเหรออย่าอู้อย่างงูแกว่าชาวพุทธแบบล้านนาเนาะชาวพุทธแบบล้านนานี้อาจจะบ่เหมือนกับชาวพุทธแบบภาคกลางอันนี้ความต่างมันมีนี่อู้เป็นความรู้นิดหน่อยว่าชาวพุทธแบบล้านนาเฮานี้ถ้าเราดูตามวิธีการปฏิบัตินั้นมันจะเป็นพุทธเถรวาทผสมกึ่งมหายานศาสนาพุทธมันมี2นิกายมีเถรวาทกับมหายานความจริงมีวชิรยานแต่ว่าบูถึงแต่ว่าเจ้าพุทธแบบคนเมืองเขาเนี่ยเขานับถือกันมาแบบมีมหายานเข้ามาผสมด้วยนะเช่นเขาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยยังไม่ได้นิพพานไปแต่เตื้อก็คือว่านิพพานก็จริงแต่ว่าอยู่แห่งที่หนึ่งยังมีจิตวิญญาณอยู่ยังมีชีวิตอยู่บ่ได้เหมือนกับเถรวาทเสียเลยทีเดียวว่าปรินิพพานไปแล้วดับศูนย์ไปละก็บ่ได้ถึงขนาดนั้นเจ้าคนเมืองเขานี่ยังเชื่อว่าพระพุทธเจ้านี่เหมือนมีชีวิตอยู่เมืองหนึ่งเมืองนิพพานนั่นเนี่ยสังเกตว่าพระเจ้าตั้งเหนือเขานี่บ่เหมือนกับภาคอื่นพระเจ้าเมืองเหนือเขานี่ปากแดงผมดำแม่ไปหัวพระเจ้าเก่าๆนะผมดำปากแดงหมายถึงอะไรหมายถึงว่าพระพุทธเจ้ายังบ่ตายเตื้อมีเลือดอยู่ยังอยู่สอนหมู่เฮาอยู่ยังช่วยสอนสัตว์โลกได้อยู่ปากยังแดงมีเลือดอยู่ผมดำก็คือบ่ตายเตื้อและสังเกตว่าพระเจ้าตั้งเหนือนั้นควรในมีมดเนอะแม่ก็แม่ตับไตไส้พุงมีมดโลกตับไส้ใหญ่ไส้น้อยหัวใจมีมดนี่บ่เหมือนพระเจ้าที่อื่นพระเจ้าเมืองเหนือเขาบ่เหมือนที่อื่นมีหัวใจด้วยนะแต่เหมือนมีชีวิตอยู่เหมือนบ่ตายด้วยได้กินข้าวกูเจ้าแจ้งมาคนเท่าตั้งเหนือเขานี่ใส่ข้าวพระเจ้าล่ะไม่ก็นึ่งข้าวเรียบร้อยบิดเห็นหน่อยไปใส่ข้าวพระเจ้าก่อนเฮาจะกินก่อนด้วยนะพระเจ้ากินก่อน
ในเฮือนนะพระพุทธเจ้าก็อยากกินข้าวอยู่เนี่ยเขาคนเมืองยังเชื่อว่าพระพุทธเจ้ายังอยากกินข้าวยังเขาอยู่เดือน4เพ็งก็ยังหิงหนาวให้พระเจ้าอยู่อันนี้ประเพณีตั้งเหนือเขาลองสังเกตเถอะมันเป็นกึ่งมหายานแล้วคนตาลข้าวใหม่วันตาลข้าวใหม่สมัยก่อนเพื่อจะมีหิงหนาวพระเจ้าด้วยนะก็คือพระเจ้าก็หนาวเหมือนเขาเนี่ยอยากคนเมืองเขาคิดกันเนี้ยนะเหมือนพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ นะหนาวก็ตุ้มผ้าคือพระเจ้ากลัวเพื่อนหนาวมันก็ออกภาษาแล้วตุ้มผ้าพระเจ้าใหม่นะมดหน้าฝนแล้วก็เข้าหนาวตุ้มผ้าพระเจ้านะเป็นต้นแล้วก็สังเกตว่าคนตั้งเหนือเขานั้นนับถือประเพณีจารีตของครูบาคนที่จะเป็นครูบาเนี่ยลองสังเกตเถอะมากินจีนเหมือนมหายานเลยมหายานเนี่ยสายพระจังจีนเนี่ยเพื่อจะกินเจหรอไม่ก็แม่จังหันนมูกินเจนะมาจากมหายานนั้นคนตั้งเหนือจะนิยมชมชอบโพธิสัตว์มากกว่าพระอรหันต์อันนี้เป็นคนค่านิยมของตั้งเหนือเขานิยมคนนิยมตู้เจ้าที่เป็นโพธิสัตว์บัดนี้บ่ค่อยนับถือนี่นับถืออยู่แต่บัดนิยมนี่บ่ได้พระอรหันต์เนี่ยนะที่หลุดพ้นไปเลยเนี่ยบ่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่จะมาเน้นที่โพธิสัตว์เนี่ยตู้เจ้าที่เป็นโพธิสัตว์จะนับถือมากคนเมืองเขาเหมือนครูบาศรีวิจัยเหมือนอย่างเงี้ยช่วยเหลือมวลมนุษย์แปลงหงยาแปลงสะพานช่วยเหลือมวลมนุษย์เป็นโพธิสัตว์หรอเหมือนครูบาเจ้าศรีวิจัยนะอันนี้เป็นแบบตั้งเหนือเขาอาจจะบ่เหมือนที่อื่นคนตั้งเหนือเขานี้บ่อยากให้ตุเจ้าเข้านิพพานเชื่อก็แม่ถ้าตุเจ้าเข้านิพพานเป็นพระอรหันต์แล้วนะตุเจ้ามันจะปิกมาสอนเขาบ่ได้เพราะเพิ่นเข้านิพพานไปละเพิ่นจะบ่ยุ่งกับเขาบ่มาสั่งมาสอนเขาละเนี่ยแล้วจะเนี่ยใดบ่ให้ตุเจ้าเข้านิพพานให้เป็นโพธิสัตว์มากกว่าเพื่อให้ตุเจ้านั้นได้ช่วยเหลือเจ้าบ้านหันธรรมะแล้วปิกมาช่วยเจ้าบ้านเหมือนโพธิสัตว์นะแล้วเนี่ยใดให้ตุเจ้าบ่เข้านิพพานให้ปิกมาช่วยเจ้าบ้านแล้วเนี่ยใดทวงศีลตุเจ้าทวงไว้บ่ให้มีศีลเต็มถ้าศีลมันเต็มนะเดี๋ยวเข้านิพพานละเนี่ยใดทวงแม่ส่งเขาแรงให้ตุเจ้าอันนี้เป็นประเพณีตั้งเหนือเขานะเราสังเกตดูนะแม่บ้านเขาบ่ผิดหรอบ้านศพมีต้มข้าวต้มหรอกเนาะเอาไปให้วัดก่อนดึงหูกันนะแล้วนั้นอันนี้คือการทวงศีลเพื่อที่จะมาให้พระได้เป็นพระอรหันต์ต้องการให้ตุเจ้าตั้งเหนือเนี่ยเป็นโพธิสัตว์นะแล้วกลับมาช่วยมวลมนุษย์นะอันนี้เป็นมันแฝงอยู่แบบเนี้ยบ่ค่อยมีไผเอามาอู้หรอกวันนี้ตุเจ้าก็เลยมีโอกาสก็เลยแสดงความคิดเห็นว่ามันประมาณเนี้ยเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะดังนั้นอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพุทธศาสนาแบบล้านนาโดยคร่าวๆมีโอกาสวันหน้าก็จะเล่าให้ฟังแถมเดี๋ยวเปิ่นจะมีพิธีอย่างต่ออยู่กันเนาะหลายอย่างอยู่กันวันนี้ท่านอาจารย์เนาะขืนหูกันเนาะมีเทศอยู่กันจบละเร็วกว่ารับกันใกล้แจ้งมั้งเนาะตีสี่เนาะไข่ตาพระเจ้าไข่ตาพระเจ้าวันหน้ามีโอกาสก็จะมาเล่าฟังมีหลายอย่างผ้าที่เปิ่นเอาปกหัวพระเจ้าหมายถึงยังขี้เพิงเปิดปิดตามาจากอันยังเนี่ยฮะหรือไปรับแล้วก็เน้นใครรับน้อยเดียวเนาะหลายน้อยแล้วเนี่ยหลายน้อยละมันเหมือนได้ปะกันเนาะประเพณีตั้งเหนือเวลาเปิ้นไข่ตาพระเจ้านั้นจะมีของอยู่3 อย่าง1ก็คือขี้ผึ้งเนาะเพื่อมาปิดตาพระเจ้าแม่ตันหันอยู่ขี้ผึ้งเพื่อปิดตาพระเจ้า2จะมีขนนกยุงเนี้ยขนนกยุงบัดเกียมมาละมันผูกมาเจ้าวันเนี้ยกะมาเจ้าบุตรเนี่ยสกรรมเนี่ยเพื่อจะเอามาปัดตาพระเจ้าตอนเปิดตาพอเอาขี้เพิงออกแล้วเปิ้นก็จะเอา
ขนนกยุงมีฮะน่ะบืดแม่พอเนอะสกรรมเมื่อเจ้ามาไงเปิ้นเปิดตาพระเจ้าอีแม่ท่าพอเตอะเปิ้นจะเอาขนนกยุงมาปาดหน้าปาดตาพระเจ้าขนนกยุง1ขี้เพิ่ง2ขนนกยุง3จะมีหญ้าคามีนะอาจารย์เนาะหญ้าคา8 กำอ่ะเปิ้นดึงมัดไว้ให้หรอเอาไว้ให้พระเจ้านั่งในวันตรัสรู้ในก่อนจะตรัสรู้ทีนี้มันมีที่มาของเป็นมันอาจจะไม่ได้มีในพระไตรปิฎกชัดเจนแต่ว่าเป็นตำนานที่เปิ้นคนล้านนาเฮาได้เชื่อกันมาไอ้เนาะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเถอะหลายชาติโป้นมาละสมัยนั้นนี่มีแม่ตาบอดอยู่คนหนึ่งนะมีลูกอยู่4 คนทุกคนก็ช่วยกันเลี้ยงแม่ตาบอดมาวันหนึ่งปรากฏว่าน้ำจะท่วมหมู่บ้านลูกถึง4 คนก็มาปรึกษากันว่าเฮาปล่อยอีแม่ไว้เนี่ยบ่เท่าก็เท่าละตาบอดแถมต่างหากไปไหนก็ลำบากละคือเพิ่นตายไปแบบนี่ทิ้งเพิ่นไว้เนี่ย4 คนเฮาป้ากันหนีเถอะน้องคนล่าก็บอกว่าอ้ายถึง3ถ้าใครไปก็ไปเถอะน้องจะอยู่ดูแลอีแม่คนเดียวก็ได้โดยบุญบารมีที่น้องได้กตัญญูต่อแม่ในชาติเนี่ยน้องปรารถนาว่าชาติสุดท้ายขอให้ได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าแกบอกให้อ้ายนะอ้ายมันก็เหมือนกับว่าโคตรน้องมันนะเนาะปากันสาบแจ้งคนแรกก็สาบแจ้งว่าถ้าสูได้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายแต่นะอ้ายเนี่ยสุมาเนอะจะเอาขี้มาขว้างหน้าคิงคือเหมือนโคตรจวนแล้วบอกไปคนที่2ก็บอกว่าถ้าสูได้เป็นพระพุทธเจ้าจริงเนี่ยนะชาติสุดท้ายนี่นะอ้ายแห่งคนเนี้ยจะเอาหนามมาปูให้สูนั่งของมีคมมาปูให้นั่งคนที่3ก็บอกว่าถ้าสูได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ชาติสุดท้ายสูมาเนี่ยข้าจะทกเอาขนในที่ลับมาขว้างหน้าเหมือนดูถูกตายกันไปในชาตินั้นหลายภพหลายชาติจนชาติสุดท้ายลูกที่กตัญญูต่อแม่ตาบอดนั้นก็ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าที่เขาไหวกันนะแล้วไอ้คนที่บอกว่าจะเอาขี้มาขว้างหน้านั้นได้ตายไปเกิดเป็นเพิง เข้าใจแล้วเนาะอันนี้เข้าใจที่มานะได้เกิดไปเป็นเพิงเลยได้เอาขี้มาใส่หน้าพระเจ้าแต่นะกลายเป็นเพิงขี้เพิงเพิ่นปูจากันนะแล้วคนที่2ที่บอกว่าจะเอาขนในที่ลับมาขว้างหน้านั้นได้เกิดไปเป็นนกยุงนะพอเปิ้นเสกซ่อมย้อมยศเปิดตาพระเจ้าก็เลยต้องเอาขนนกยุงนะมาปัดหน้าพระเจ้าอันนี้ที่มาแล้วคนที่บอกว่าจะเอาของมีคมมาให้นั่งนั้นได้เกิดเป็นหญ้าคาแล้วก็ได้มาปูเป็นเต้นแก้วให้พระเจ้าหญ้าคามันก็คมเหมือนลูกเนาะบาดมือเขาได้นู่นน่ะออกแต่ได้กลายเป็นหญ้าคามาปูให้พระเจ้านั่งได้ตัดสรู้อยู่นะอันนี้ก็คือที่มาที่ไปที่เขาเวลาเปิดตาพระเจ้าเขาก็ปากันเอาขี้เพิงมาปิดตาก็ดีเอาขนนกยุงมาก็ดีแล้วมันมีครัวบวชพระเจ้าให้เนี่ยจะหลายอย่างนะความหมายมันมีหมดหรอนี่เด็กลำไปเนาะมันหลายอย่างวันหน้ามีโอกาสมันเล่าให้กันฟังนะเรื่องพระเจ้า5 พระองค์มันมีในฮันโมโลมีในครัวเตียงพระเจ้าสัตพันธ์ต่างๆนานาเครื่องสักการะล้านนาก็เล่าตามที่ครูบาอาจารย์คนเฒ่าคนแก่ที่เพิ่นเล่าสืบกันมาเขาก็ฟังมาก็เล่าให้พี่น้องศรัทธาได้ฟังปอตีจะฮู้อันใดก็เล่าฮู้ฟังสืบไว้หั่นน่ะเนาะมันลบลายหายสูญพระเนนเถรน้อยประเดียวก็หายากแล้วเนี่ยต่อมาก็บวชพระบวชเนนแล้วเขเขาเฮียนสดเบิกสดยังเฮียนได้เฮียนหลายอย่างมันหายช่วยกันสืบเนี่ยนะ
นั้นวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาก็ดีอกดีใจมาได้มากับเตือขึ้นมาบนนี่เย็นนะอยู่ทั้งหลุมบุญมาเย็นลบมาให้บดีเนี่ยมานี่เย็นหูลา ช่วงก่อนวัดม่อนก็เย็นเหมือนกันนะหน้าหนาวนะโอ้เย็นเนอะวัดม่อนนั่นนะมันตีนดอยเนาะวันที่หนาวเหลือแก่นะเน้นวัดม่อนบางตนตุ้มพระตัวอาบน้ำมันเย็นเกินวันนี้ก็มีโอกาสได้มาก็อนุโมทนาทุกท่านทุกคนเนอะบัดนี้พระเจ้าประสงค์สามเณรจุตนจุองค์วัดม่อนก็จะได้อนุโมทนาฮือพรเป็นลำดับต่อไปยัตถาวาลิวหาปูราปาริปูเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมนสันตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามานิโจติละโสยะถาสปิติโยวิวาสันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยยุโกภาวะอภิวาทานสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัมภวตุสัพพมังกัลังลังขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัทธาโสทิงภวันตุเตภวตุสัพพมังกัลังลังขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมะสัทธาโสทิงภวันตุเตภวตุสัพพมังกัลังลังขันตุสัพพเทวตานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตญาติโยมศรัทธาทั้งหลายอยู่ทั้งบ้านทั้งจองให้บรรลับบานอนก็พักผ่อนกันแถมสักบึดสักกำเนาะประมาณสักตีสี่ทุเจ้าส่วนหนึ่งตีจำวัดอยู่ม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองนี่ก็จะได้มาสูตรมนต์ไข่ตาพระเจ้าแถมยกหนึ่งเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงว่าอะไรอย่าพักก่อนพักเครื่องสักกัมบ่การถ่ายทอดสดเจ้าหน้าที่ก็จะตัดสัญญาณไปทางอื่นก่อนก็ได้เนอะเพราะ8 จังหวัดภาคเหนือเขานี่ฟังมาตั้งแต่ตะวาเมื่อค่ำมาละตีสี่ก็ว่ากันในคำเนาะเพราะขอบคุณศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ตรงวิทยุครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางยังบรรลับกัน โทรมาหากันตลอดอยู่อย่างนั้นก็อนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาของเจ้าข้าทั้งหลายตัวเนอศรัทธาเฮาบนม่อนดอยนี่ก็จะพักผ่อนหาที่นั่งที่นอนที่เจ้ากันสักกัมก็ได้น้องสบุตรกรรมจะปรับสถานที่แห่งรอบหนึ่ง